ท่านก็อธิษฐานแล้วอิมังกายปัฏนังอธิษฐามิทุติยมปิอิมังกายปัฏนังอธิษฐามิตาติยมปิอิมังกายปัฏนังอธิษฐามิผูกมือเดียวนะกั้นใจผูกเสร็จแล้วท่านก็จะห่มผ้าห่มผ่อนไฟหลอดนั้นไม่ติดแล้วนะทั้งหลอดนั้นไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเยอะเลยท่านก็จะไปนะนั่นสว่างโล่งเลยไม่รู้สวิตช์มันอยู่ไหนไม่รู้เราก็ไม่รู้จักเราก็เลยไม่กล้าเปิดกลัวมันช็อตเอาลำโพงข้างหลังไม่ดังทำยังไงจะให้มันดังดีเนาะผมเองผมก็ไม่สามารถทำให้มันดังได้นี่คนทำให้ดังอยู่ตรงนี้ ช่วยดูด้วยลำโพงข้างหลังไม่ดังสำคัญนะอันนี้ผมก็เหมือนกัน ผมก็ไม่มีตังค์ผมก็จะยืมท่านเหมือนเนี่ย ทำไมมีอาการเหมือนกันเนาะแปลกอ่ะโรคซับจางนี่มีเหมือนกันหมดเลยเหรอ หลวงปู่เอ๋ยเวลาไปที่บ้านคนผีเข้าอ่ะหลวงปู่เอ๋ยไม่ไล่ผีหรอกเพราะให้พวกเราทั้งหลายไปสังเกตดูเลยในมนต์วิธีทั้งเล่มมันไม่มีบทไหนเลยไล่ผีครับทั้งเล่มเลยนะไม่มีบทไหนไล่ผีเลยหลวงปู่เอ๋ยก็ไม่ไล่หลวงปู่เอ๋ยทำไงรู้ไหมนั่งคุยกับผีชวนถามนู่นถามนี่ถามแล้วถามอีกถามซ้ำไปซ้ำมาอย่างนั้นนะเหมือนคนเบอพูดแล้วพูดอีกกันนะถามจนผีเบื่อ ผีเบื่อแล้วมันไปเองผีไปเองอ่ะมันเบื่อ พอผีเบื่อผีก็ไปพอจะไปไม่ได้อีกหลวงปู่เอ๋ยผูกไว้นั่นพอจะไปไม่ได้ร้องไห้หลวงปู่เอ๋ยก็ถามว่าทำไมไม่ไปแล้วอยากจะไปก็ไปที่ไปไม่ได้หลวงปู่ผูกเอาไว้นี่ว่ะไปแน่นะถ้าไปก็จะขายให้นั่นหลอกล่อกันไปอีกพักหนึ่งจนกระทั่งยอมพอยอมเพราะขายก็ไปนั่นไม่มีบทไหนแล้วครับในมนต์วิธีมีแต่สรรเสริญให้กับบุคคลคนนั้นบุคคลคนนี้อยู่ดีมีสุขขอให้สำเร็จนั่นนิมนต์นะครับเอาฝาบาทมาด้วยถ้าใครไม่อยากจะเอาฝาบาทมามันน้อยไปก็เอาบาทมาด้วยมาพิจารณาอาหารใช้โภชเนมตันยุตุงเอาพุงเป็นประมาณผมนึกถึงพระรูปหนึ่งตอนที่ผมไปเข้าปริวาสที่เพชรบูรณ์ไปช่วยกันนะเพราะว่าเขาเป็นป่าใหม่ก็เลยไปช่วยกันมีพระรูปหนึ่งท่านรูปร่างใหญ่โตมากสูงตั้ง190อ่ะแล้วตัวใหญ่เกือบ200ผมไปยืนเทียบเลยแหมยังกับไอ้นั่นเลยยังกับเด็กเลยยืนเทียบท่านตัวใหญ่เวลารับบาตรเนี่ยท่านเดินข้างหน้าผมเดินอยู่ข้างหน้าผมท่านหยิบข้าวเหนียวไปก้อนหนึ่งขนาดเนี้ยใส่ลงไปในบาตรท่านก็บาตร9 นิ้วในบาตรท่านก็มีข้าวอยู่ครึ่งบาตรข้าวสุกเราก็สงสัยเกิดความสงสัยที่แล้วก็ห้ามไปดูบาตรใครนะห้ามไปชะโงกดูบาตรของเพื่อนพระภิกษุด้วยกันห้ามเราก็สงสัยมันเห็น ไม่ได้ชะโงกดูเราตัวเตี้ยพอมองข้ามไปหน่อยก็เห็นละสงสัยว่าท่านจะฉันหมดไหม
พอเราตักอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปวางไว้ที่ปลอกของเราเรียบกดของเราเรียบร้อยแล้วเราก็ฝาบาตรปิดไว้พอฝาบาตรเราใส่ขนมมาแล้วก็เอาผ้าอาบเนี่ยพับแล้วก็ปิดไว้สงสัยเดินไปดูว่าท่านอยู่ที่ไหนท่านพักอยู่ที่ไหนเราเดินไปดูก่อนว่าท่านอยู่ที่ไหนพอรู้ว่าท่านอยู่ที่นั่นตรงนั้นแล้วเราก็กลับมาฉันอาหารนะฉันอาหารเสร็จแล้วก็กะพอประมาณว่าสัก11:30แล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่งท่านฉันไม่หมดหรอกข้าวเหนียวก็เหลือตั้งครึ่งก้อนก้อนขนาดนี้ไม่ใช่ข้าวสวยก็ยังเหลือตั้งเยอะตอนตักทีแรกอะชูชกเข้าครอบงำไอ้นุ่นก็อร่อยไอ้นี่ก็อร่อยตากใหญ่พอฉันไปแล้วพอเวสสันดรเกิดอันนี้อร่อยนะท่านเอาไหมแจกแจกเวลาเราตักอาหารเนี่ยเรานึกถึงอีหมวยกระบวยนั่นแหละอันกลมๆอันเท่านี้เราตักข้าวเต็มนั้นอ่ะโอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับแล้วอาหารกับข้าวอีกรวมแล้วไม่ใช่น้อยนะแล้วยังขนมอีกนั่นผลหมากลากไม้อีกถ้าเราคิดว่ามันจะเหลือมันเหลือแน่นอนอ่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วเราคิดว่ามันจะไม่พอผมจะพิจารณาอย่างเนี้ยไม่พอจะเหลือทุกครั้งอะแล้วแต่ผมก็พยายามฉันนะตักไปเท่าไหร่ฉันให้หมดขืนเอาให้หมดไม่ได้เคยไม่งั้นมันเคยตัวฉันให้หมดทุกครั้งไม่ให้เหลือนิมนต์นะครับนิมนต์เจ้าค่ะแล้วเช้านี้มีรอบสามัคคีไม่ทราบว่าวันนี้มีอาคันตุกะเข้ามาไหมถ้าจะไม่มีเนาะปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีหรอกนิมนต์เจ้าค่ะปลุกเพื่อนด้วยนะปลุกเพื่อนด้วยชายคานี้อย่าเข้ามานะชายคาเนี้ยข้างล่างนี้ไม่รู้ว่าค่ะปลุกเพื่อนด้วยนะปลุกเพื่อนด้วยชายคานี้อย่าเข้ามานะชายคาเนี้ยข้างล่างนี้ไม่รู้ว่ามีพระนอนอยู่หรือเปล่าแต่ท่านพระครูโพธินอนอยู่ข้างล่างนี้แน่นอนนอนอยู่ตรงเนี้ยห้องท่านนอนอยู่ตรงนี้ประจำตั้งแต่สร้างตรงนี้เสร็จมาเลยครับเมื่อก่อนผมก็นอนตรงนี้เนี่ยนอนห้องมันมีห้องอยู่2-3ห้องอยู่เมื่อก่อนผมก็นอนตรงนี้เดิมจริงๆตรงนี้ไม่มีครับเป็นประหลำเตี้ยๆเนี่ยเลี่ยราดไปกับพื้นนั่นแหละตอนหลังก็มาสร้างใหม่เพิ่มขึ้นถมดินตรงนี้ขึ้นมาเมื่อก่อนเป็นลาดเอียงไปนั่งกรรมฐานดีครับลาดเอียงไปเหมือนในโรงหนังอะแล้วนั่งข้างหลังนี่มองเห็นข้างหน้าชัดเจนตอนหลังก็ต้นมะขามเปลี่ยนแปลงเอาต้นมะขามออกเอาดินถมแล้วต้นมะขามมันตายดินถมสะดือมันเขาบอกถมสะดือมันตายก็เหลือต้นไม้มาปลูกใหม่ที่แรกก็เอาไอ้ต้นนั้นน่ะต้นตะกูยักษ์มาปลูกตะกูยักษ์มันก็ไม่ล่มเท่ากับต้นไทรครับต้นไทรนี่ล่มกว่าต้นตะกูยักษ์มันเป็นไม้โตไวเขาบอกว่าเอาไม้ไว้ใช้ประโยชน์มันเนื้อมันคล้ายๆไม้สักเขาว่างั้นเมื่อปีที่แล้วนี่ยังร้อนอยู่เนี่ยแถวๆเนี้ยยังร้อนอยู่เพราะว่าต้นไทรมันเล็กปีนี้มาร่มรื่นขึ้นเยอะเลยเราก็สบายแล้วคันนี้ไม่ต้องนั่งตากแดดแต่ยุงก็เยอะขึ้นอีกหน่อยถ้ามันไม่หนาวถ้ามันไม่หนาวแล้วยุงมันจะมากยุงมันอาศัยอยู่ในนั้นแหละในฟางนั่นแหละแล้วยุงตัวใหญ่กว่าขาด้วยโอ้โห
นิมนต์เจ้าค่ะรอบสามัคคีปลุกองค์ข้างๆด้วยบัดดี้กันเนี่ยต้องปลุกกันด้วยเมื่อคืนนอนเกือบ5 ทุ่มมันไม่หลับไปนั่งคุยกันกลับไปแล้วไปนั่งคุยกันอยู่มีท่านพระอาจารย์วีระมีผมมีท่านอาจารย์เสน่ห์นั่งคุยกันอยู่คุยกันเรื่องเก่าๆอะแก่แล้วเองว่าแหละอาจารย์วีระก็จะ60แล้วหรือ60แล้วก็ไม่รู้ปีนี้ไม่ได้ถามอายุกันสักทีนะก็มีหลวงพี่เสน่ห์ก็70 กว่าแล้วผมก็ย่าง70แล้วคุยเรื่องเก่ากันแล้วคุยเรื่องเก่าๆคุยกันอยู่พอสมควรนะจนกระทั่งต้องตัดบทเปลี่ยนแล้วหลวงพี่แฝดเอาไปเปลี่ยนเมื่อกี้นี้ผมชงกาแฟมันยังไม่ได้ฉันนะยังไม่ได้ฉันกาแฟเมื่อวานนี้เจ็บใจเมื่อวานนี้มาชงกาแฟเมื่อวานนี้น้ำมันสีเขียวไอ้ไฟมันขึ้นสีเขียวอยู่เขาบิดไว้ตรงเลข0ไอ้เราก็นึกว่าน้ำมันร้อนเต็มที่แล้วมันเลขไอ้ตุ่มแดงมันไม่ทำงานแล้วมันเขียวแล้วใส่กาแฟเสร็จอะไรเสร็จปั๊บก็กดปั๊บแล้วก็ตาก็มองที่อื่นเพราะว่ามันไม่เต็มไม่ง่ายหรอกพอหันแล้วมาดูอีกทีกาแฟลอยฟ้องแล้วเอานี่มันน้ำเย็นนี่ตายเลยผลที่สุดก็เลยคนจนมันละลายแล้วก็ฉันมันทั้งอุ่นๆหน่อยๆงั้นนะสมน้ำหน้ามัน เสร็จแล้วเราก็บิดไปที่90 องศาแม่เจ็บใจฉันกาแฟด้วยน้ำอุ่นก็ดีเหมือนกันนะไม่ร้อนปากนิมนต์ครับนิมนต์สำรวจแถวที่ 1หมายเลข18มาแล้วได้ยินเสียงแล้วแถวที่ 2แถวที่ 3แถวที่ 4แถวที่ 5 148 149หมายเลข123มาแล้วเนาะกำลังมาที่เบญพาดนึกถึงที่เบญพาดพอถึงเวลาปั๊บระฆังตีเป้งสุดท้ายนะถ้ายังเดินอยู่โดนหมดเลยเป้งสุดท้ายนี่ถ้าเราเข้าไปยืนอยู่ในที่นั่งของเราแล้วนั่นไม่โดนแต่ถ้ายังเดินอยู่โดนหมดเลยเขาเอาเป้งสุดท้ายเป็นเกณฑ์เขาตี3 ลา 3 ครั้ง 3 ทีเป้งสุดท้ายนี่ถือว่ามาไม่ทันนิมนต์เอาไม้ให้ได้แล้วเนาะผมก็มีไม้ส่วนตัวมาเหมือนกันแต่ยังไม่เอามาใช้หมายเลขเท่าไหร่เนี่ย18นะโดนละ อ้าวมาไม่รู้นิมนต์นะ
กราบโยโสภะคะวะอะระหะสัมมาสัมพุทโธสวะคาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมังยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสักการเรหิยัตถารังอโรปิเตหิอภิปุชยามะสาธุโนหันเตภะคะวะสุจิระปรินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปะมาสาอิเมสการะทุกตาปันนะอาระโปเตปฏิคันหาโตอัมมะกังทีกรตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังยัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
ธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะคะนะมะการังกะโรมาเสยนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมยังพุทธาภิตุติงกะโรมาเสยโย โยโส อะตะกะโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัพ ปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโร ปุริสธรรมสัพพะติ ทิ สั สั ท น ธา อาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาโยอิมังโลสเทวกังสมารกังสัพพมกัง อาสมณะปัมมณิ ปัจจังสเทวมนุษย์สยังอภิญญาสัจจิกัต ตวะ ปะเวเทสิโยนัมมังเท เสติอา อาทิกัลยานังมัจเจกัลยา นังป ริ ริ โยสานกัลยานัง อาตาอัปมยัญชนะ เกวละปาริปุนังปาริสุทธลัมมจาริยังปะกาเสสิตามัง ภะคะวันตาอภิปุ โอชยามิตามังภะคะวัน ติรสานะมามิธรรมยังธรรมาภิตุติงกะโรมาเสยโย โยโส ภะวะภะ โตภะคะวะตาธัมโม ตันติปิโกอะกะ อลิโกเอหิปัสสิโก โอ โอปันญิโก ปัจจาตัง เวทิตาโพวินโยเห ตะมั มังงธัมมังอ อ ภิ ภิปุชยา มิตามังธัมมังศิรสานะมัง ธรรมยังสังฆาภิตุติงกะโรมาเสยโย โส สุปฏิปันโน โนภะคะวะโตสาวก สังโฆโอ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามิ จิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติทางจัตตาริปุริสัย ยุคา นิอัตถาปุริสปุคคลาเอสะ ภะ ภะ คะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยตา กินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง ปุญญเข เกตังโลกัสสา ตะมังสังฆัง อภิปูชยามิตมังสัง ทังศิรสานะมามิ ตยังรัตนัตยปนมคาทายโยเจวาสังเวคาปาริกิตนปาทันตปนมาเสยพุทโธสุตุโต
กรุณามหันนะโอโยตันตสุ สุ ตา ตา ป ปะ ล ละยาย า นะโลจโน โลกาตปะโมปะกิเรสคาตะโกวันตามิพุทธังอะหะมาตะเรนตังธัมโมปฏิโพวิยตัสสะสัตตุโนโยมะปะปะปะมะตะเปตะปินนะโกโลกุตโรโยตปะทัปปะติปะโนวันตามิธัมมังอะหะมาตะเรนตังสังโฆ โอ สุ สุ เก เก ตา ตา ป ป ย ย ติ ติ เก เก ตา ตา สั สั ญ ญ ญิ ญิ โต โต โย โย ติ ติ ตา ตา สั สั น น โต โต สุ สุ ข ข ตา ตา นุ นุ โป โอ ทะ ทะ โก โก โยระปะหิโน โนอริโยสุเม ทัสโส วันทามิ สังฆังอะหะมาตะเรนตัง อิเจวะเมกันตาปิโป ชนัยยกังวัตตุ ตุตยังวันตยตาปิสังกตัง ปุญญังมะยายั ยังมะมะสะอุปัตตวามาโอนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยา อิทาตาตาคาโตโร โลเกอุปันโนอะระหังสัมมา สัมพุทโธธัม โมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโก ปรินิพพานิโก สัมโพธกามิสุขตัปปเวทิโตมายันตังธรรมังสุตวาเอวังจานามะ ตาติ ปิปิทุกาจาราปิทุกามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัส อุปายาสัพพิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโก ทุกข ปิเยหิวิปโยโกทุโก ยัมปิสังนาราปฏิตัม ปิทุกขังสังกิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยติทัง รูปปาทานขันโท เวทนุปาทานขันโต สัญโยปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโต วิญญาณุปาทาน ขันโต เยสังปริญญายะทารมา โนโสภะคะวะ เอวังปะหุลังสาวะเกวิเนติ เอ ปะคาจาปนัสสะภะคะวะโตสาวะเกตุอนุสาสานิ ปะหุลาปวัตตติรูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณัง อนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขารา อนัตตา วิญญาณัง อนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพ ธัมมาอนั นั ต ต ตา ตาติเตมะยังโอตินนาม หาสติยาจาราม มรณเอนะโสเกหิปริเทเว ทุเก เกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกขตินาทุกขบาเรตา อัปเปวนามิมัน อเกวร สตุกขกันตัสสะอันตกิริยา ปัญญา เยธาติจิระปรินิพุตัมปิตัง ภะคะวันตังอุติ สะระหันตังสัมมาสัมพุทธัง อัตตาอาคารัสสะมหาอนาคาริยัง ปัปปจิตาตัสสมิงปะกวันติพรัม มจาริยังจารามะ เภิกขุนังสิกาสาสิวะสัมมา ปนา
ตังโนพรหมจริยังอิมัต สเทวราส ตุกขคันตัสสะอันตกิริยาย าสังวัต ตตุติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ อะ ระ ระ หะ หะ โต โต สั สั ม ม มา มา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ31เอวเมสุตังเอ เอกังสัมมายังภะคะวะ สาวั วั ต ต ติ ติ ยั ยัง ง วิ วิ หา หาร ร ติ ติเจตวันเนอนาต ตาบินติกาสาอาระเมตราตระโคภะคะวะภิกขุอามันเตสิปิกะโหติปะตันเตติเตภิกขุภะคะวะโต โสสุงภะคะวะเอตตะโวจา เมตตายาภิกขเว เจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะปาวิตายะปะหุลี กตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริติตายะสุสัมมาละตายะเออาทัสสานิสัตตาปาติกะอากาตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุนตตินะปะ ตังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวะ ตารั รักขันตินาสอาคิวาวิสัง วะอาทังวะ กรรมติตุวะตังจิตตังสมาติยติมุขวันโนวิปัสสิตติอาสัมมุลโล อาระกโร ติอุตตริงอัปปติวิชันโตปรัมมโลโกปะโกติเมต ตายามิอเว เวเจโตวิมุต ติยะ อาเสวิตา ตาย ยปาวิตายา ปะ ปะ อุลิกตัง ยาวัตถุ ตุกตายะอนุตติตายะปริต ติตายะสุ สมารัตตายะเมเอ กาตัสสานิ สังสาปาติกังคาติอิธรรมโวจะปะคะวะอัตตมนา เอปิ โกปะคะวะโต อาสิ สิตังอภินันทุนติ อาสิตามิตังเตนะ ปะคะวะตาจานตาปัสสตาอะระหะตาสัมมา ตัง ปุณเทนะสัมปันนาสีลาปิกเววิหารตสัมปันนาปาติโมกขปาติโมกขสังวรสังโวตาวิหารตอาจารโคจารสัม วะ อนุมัตเตสุวัจเจ
สุภยทัสสาวิสัมมาทายสิกขาสิกขาปะเทตุติตัสสมาติหัมเมหิสิกขิตาปังสัมปันนสีวิหาริสามาสัมปันนปาติโมกขาปาติโมกขัสสะวรสังอุตตาวิหาริสามอาจารโคจรสัมปัตนาอนุมัตเตสุวะเจสุปยทัสสาวิสัมมาทายสิกขิสัมมาสิกปะเทสุติเอวันนิโนสิกขิตาพังชินตาโสตังปรกัมมกาเมปนุทพรหมนนัปปหายมุนิกาเนกัตตปมุตปัตติการิยาเจการิยาเทนังหันหาเมนังปรักกเมสิติโลอิปริภาโชปิโยอากิรเตราชังอากตังทุกขตังไสยโยปัจจตปฏิทุกขตังกตัญจะสุขตังไสยังกัตตวานานุตตปฏิกุโสยถาอาหิโตตเมวานุกันตติสามัญยังตุปารามะตังนิระโยปกัสสติยังกินจิสิติลังกัมมังสังกิกิริทันจะยังวตังสังกัสสรังปรัมมจารินาตังโหติมหาปะละอันติอติอุณนะหิสวิจจโยธัมโมโลอนุตตโรสัพพสัตตหิตัตตายตังตวังอันหาหิเทวะเทวาริวัตเอระจตันเตอมนุษเสหิปาวะเกอายักเกนาเควิเศปุเตอากาลมลเนนวาสัพพสมามลนาโมโตตะเปตวากาลมาลิตังตัสเสวะอานุบะเวนโหนตุเทโวสุกิสัทธาสุตตสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุอาเวนะโหนตุเทโวสุกิสัทธาลิกิตังกินติตังปุจนารนังวาจานังกรุงอเรสนังสุตวัตตัสสะอายุปวัตตติติยะถาปิเสราวิปุลานาปังอาหัจจปัปปตาสมันตาอนุปลยยุงนิโปเทนตาจะโทติเอวังจราจมัจจุจะอติวัตตันติปานิโนขัตติเยรัมมเนเวเสสุนเตจันดาลปุกุเสนกินจิปาริวัตเจสิสัพพเมวะปิมัตตตินาทัสสหตินางภูมินรหานังนปัตติยานปะปิมันตโยนเจนะสักกาเจตุงตะเนนวาตัสสมาหิปันติโตโปโสสัมปัสสังอัตตมัตตโนโอเทธรรมเมจะสังเคจะทุยโรสัตถังนิเวเยโยธรรมจาริกาเยนวาจายอุตเตตัสสะอิเทวนังปะสังสันติเพจะสักเกปโมตติยะสะสะตาตถาคเตอจลาสุปฏิติตาทิรัญจยัสสะกัลยาณังอริยกันตังปัสสังสิตังสังเคปัสสะโทยัสสติอุชุโปตันจะทัสสนังอัตเลตโตติตังหุอโมกันตัจจะชีวิตังตัสสมาสัตตันจะสีลันจะปัสสะธรรมตัสสนังอนุยุนเชตเมทาวิสารโก
พุท ทานาสาสนันติ เอวเมสุตังเอ เอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหารติเจตวันเนอนาตปิน ติกา สอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตติเต ภิกขุ ภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตตะโวจา อุปาทาวะ ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิทาวาสาธาตุธัมมาทิตถา อัมมานิ ยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมโพนจติอภิสัมเมติอภิสัมโพนจิตตวา อภิสัมเม ตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพ เมสัง ขาร าอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมาทิตถาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตัง ตถาคโตอภิสัมโพนจติอภิสัมเมติอภิ สัมปุจ จิตตวาอภิสัมเมตวาอาจิ คติเตเสติ ปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโร ติสัพเพ เอ สั สั ง ง ฆา ขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเว ตถานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมาทิตถา อัมมานิย ยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถา ตากาโตอภิสัม สัมโพนจติอภิสัมเมติอภิสัมโพนจิตตวาอภิสัมเมตวา อาจิค ติ ติ เทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพ ธัมมา อนัตตาติธรรมโวจะภะคะวาอัตตมนา เปปิคุ ภะคะวะโตอาสิตังอภินันโทนติ สัพเพสังขารา อนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพพินดติทุกเขเอสมัค โอ วิสุนติยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพพินดติทุก เขเอ สมัคโกวิสุนติยาสัพเพธัมมาอนัต ตา ติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพพินดติทุกเขเอสมัค โอ วิสุทธิยาอัปปกาเตมนุสเสสุเยชนาปารคามิโนอัตถายังอิตราปัจจติระเม นุตาวติเยจะโคสัมมาทักขาเตธรรมเมธรรมานุวัต ติโน เตชะนาปารเมตสันติมัจจุทัยยังสุตุตตะลังกันหังธัมมังวิปปายสุขังปาเวตปันติโตโอกาอโน ธัมมา ธัมมวิเวเกยัตตทุระมังตรัตตราปิรติมิจฉัยยอิตวากาเมอปิน จโน ปริโยตปัยยะอัตตานังจิตตะกะเลเสหิปันติโตเยสังสัมโพธิยัง เอตุ สัมมาจิตตังสุภาวิตังอาทานปฏินิสสักเกอนุปาทายะเยระตาขีนาสาวจุติมันโตเตโลเกปริเนปุตาติ อ
อวิชชาปัจจยา สังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนาม รูปปัจ ปัจจยาสรายตนังสรายตนะปัจจยาปัสโสปัสสะปัจจ เวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจ จยาอุปาทานังอุปาทานปัจ จ ภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาจรามรณัง โอปะ ปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมปวันติเอวเมตัสสะเกวะ ราสะ ทุกขขันตัสสะสมุทัยโยโหติ อวิชชายตะ เววะอาเสสะวิรากานิโรธาสังการนิโรโต สังขา การนิโรธา วิญญาณนิโรธวิญญาณนิโรธาน ามรูปานิโรโทนาม มรูปานิโรธาสารายตนะนิโร โร ธ โตสรายตนะนิโรปัสสะนิโรโทปั ปั ส สสะนิโรธา เวทนานิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโร ตัณ หานิโรธาอุปาทานนิโรโทอุปาทานนิ โรธา ภวนิโรโทภวนิโรธาชาตินิโรโท ชาตินิโรธา ชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิโรธจันติเอวสเกวลัสสะทุกขกันตัสสะนิโรโทโหติ ยะถาหะเว ปาตุปวันติธรรมาตาปิโนชายโตพรมมนัสสะทัสสะกังวะปายันติสัพพายโตปัจจานาติสเหตุธรรมังยะถาหะเวปาตุปวันติธรรมอาตาปิโนชายโตพรมมนัสสะทัสสะกังวะปายันติสัพพายโตกายังปัจจยานังอเวติยถาหะเว ปาตุปวันติธรรม มาอาตาปิโนชายโตพรมมนัสสวิโทปยังติสติมารเสนังโสโรวะโอสยมันตาลิกันติ อติตังนานวะ ขมายนาปฏิกังเขอนาคตังยตติตัมปะเอนันตังอัปปัตตัญจะอนาคต ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตตตัสสวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิตตามนุโพรหะเยอัจเจวกิจจมา ตาปัง โกจัญญามรณังสุเวนะหิโน สังคารัน เตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เอวัง วิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันติตังตังเวอัตเตกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนีติ อเนกาชาติ ติสังสารังสันตาวิสังอนิปปิสังกาการังกเวสันโตทุกขาจาติปุณะปุนังกาการกทิตโทสิปุณเกหังนากา อาสิ สัพพะเทภาสุกาภักขากากูตังวิสังกตังวิสังการกตังจิตตัณหานังกายมัจจกาติ อุเตตยัน จักกุมาเอกราชาริสวรรณโนปัตวิ ปะปะ โสตังตังนมัสสามิอริสวรรณังปัตวิ ปะปะ สังตยัสสกุลอาวิหเรมุติวสังเยปรัมมนาเวสกุสัมปธรรมเมเตเม นะโมเอ จะมังปาลยันตุนามัตตุอุนอานังนามา
ตุโพธิญาณโมวิมุตตา อานังนะโมวิมุตติยาอิมัง โส ปาริตังกัตตวาโมโร จารติ เทศนา อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิไอเว สิกาสัต ป ปะ ฏิอุณนานาวิสรภูโม สิกากาตเม รักขากตาเมปริตตาปฏิกรรมันตุปูตานิโสหังนะโมภะคะวะโต นะโม สัตตันนังสัมมาสัมพุทธา นังอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม ลาติสัตตา เทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตา ธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโก ปัญจตา ตังเวทิตาโพวิญโยเหติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสั สั ง งโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสัง โอสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สัง โอยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโออา อาหุนายโยปาหุนายโย ตากินะโย อัญชลีกะระนิโยอนุตตรังปุญ ญาเก เกตังโลกัสสา ภาวุงสหัส สมปิเนมมิตาสาอุดันตังกลีเมกะลังอุติตะโครสเสนมาทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท อันเต สัสสะภวตุเตจยมังกาลานิมาราติเรกามบิโยสิสสัพปรัตติงโครัมปนารวกรรมกรรมตัตตยักขังขันติสุทันตวิธินา ทิตวา ปุลินโตตันเตสัสสะภวตุเตจยมังกาลานินาราคิริงกัจจวลังอธิมัตตโพทาวักกิจักกรรมสเนวสุทารุนันตังเมตตัมปุเสกวิธินา ทิตวามุริน โตตันเตสัสสะ ภวตุเตยยะมะอารานิโอเค กิตตะกักกรรมติหัสสะสุทารุนันตังอาวันติโย อนาปตังคุริมาละวันเอติปิสังขตมโนจิตวา มุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตจยมังกาลานิ กาตวา นากัตตมุตตะลังเอวะกัปปินิยาจินจายตุตตวัจนังชนะกายมัต เอตันเตนะโส มาวิตินาชิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตจยมังกาลานิ สัจจังวิ วิหายมติสัจจกวาตะเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันตโพธ ตัง ปัญญาปฏิปัจจลิโตชิตวามุนินโท อันเตสัสสะภวตุ ตุเตจยมังกาลานินันโทปนัญชปุจกังวิภูตังมเหติงปุตเตนะเทระพุจเกนะธรรมา ปยัน โตอิทโทปะเทสวิตินาจิตวามุนินโท ตันเตสัสสะ ภวตุเตจยมังกาลานิ ต
คาทิตติปุจจเกนะสุทัตตหัตถังพรัมมังวิสุทธิจุติเมตติปะ กาทิทา นังญาณาคเตนะวิตินาจิตตวามุนินโท ทันเต สัสสะภวตุเตจยมังกาลานิเอตาปิปุนตจยมังกาลาอัตตคา อายุ วาจโนตินาติเนสรเตมตันเตหิตวานเนกวิวิธานิจุปัน ตาวานิโมกะ สุขังอติกมัยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนา นาโตหิตายาสัมปปานินางโปเรตวาปารมี สัพพะปะโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตจยมังกาลัง สยันโต โพธิยาโมเลสักกยา นัง นันติวัตโนเอวังตวัง วิจโยโอหิจยะ สุจยมังกาเลอปาลาจิตตปันลังสีเสปะทวิโปกาเลอภิเสเกสัมภะอุน สาน างอาคาปัตโตปะโมตติสุนักัน โต มังคาลังสุปปปาตังโสโหติตังสุขโนสม โหโต จะสุยิตถังพรหมจาริสุปทักกินังกายกรรม วาจา จากรรมังปาทักกินังปาทักกินัง มโนกะมังปานิ ติเตปาทักกินาปาทัก กินา นิกัตตวานละพันตัดเทปาทัก กิเนอันสมยังสัพพะปฏิทานกาทาโยปานามาเสย ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี อุเปก คะเรโพธิคะเร ตาหิงตาหิงตาธรรมตาเนนะภวะตุปุจิตาโอติงกโรเรตวิหารมันตะเรเทระจามจานวกาจะภิกขโวสารามิกาอานาปติอุปัสสกาอามาตะเตสานิกามะ จะอิสราสัพพานะโพตาสุกิตา ภวันตุเตสาราภูจา จาเยปิจาอันตสัมภวา อังเตตาตาอาหาตโวอปาติกานิยานิกาอัม มวรังปฏิจจเต อาเปปิทุกขัสสะการนตุสังขายัง ธาตุจิรังสตังอัมโม ธรรมัตตราจะปุคาราสัง โก โฆ โอนตุสัมมาโกวะอัตตายะจาอิตายะจา อเมราคาตุสัตตมโมอาเปปิธรรมจา จา ริ ริ โน โน อุติงสัพปะปุนายามะ มะตัมเมอริยปะเวทิเต ปัสสนะโอนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาตาลังปะเวสันโตกาเล เอโวปวัสสโต โอติงปาวายสัตตานังสมิทังเนนตุเม ตานิงมาตา อาปิตาจะอัตตรัชชัง นิจังลาคันติปุตตะกังเอวะ ธัมเมนะราชาโน อาจัง รักขันตุสัพพะ ทา นิมนต์ท่านอาจารย์ขึ้นธรรมาครับท่านอาจารย์บอกพูดให้ฟังก็มี พูดให้คิดก็มี พูดให้ปฏิบัติกันท่านแนะนำเคล็ดวิธีต่างๆ ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ศึกษามาเขานิมนต์ท่านอาจารย์ไปทำพิธีปลุกเสกนั่นที่นี่นั่งเป็นชั่วโมงเมื่อวานท่านก็แง้มทีหนึ่งนั่งทั้งคืนเดินทั้งคืน เราทำนิดๆหน่อยๆไปธนากวน ท่
ท่านอาจารย์ท่านฝึกมาอย่างไรบุญมาแล้วขอไว้เคล็ด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอความสวัสดีจงมีแก่เราผู้เปลี่ยนเพลงในการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับนั่งตามสมัยนะครับ วันนี้เราก็มาต่อเรื่องอูชุงหรือว่าทรงตัวทรงกายทรงจิตทรงใจทรงศีลทรงสมาธิทรงปัญญาทรงแต่ไม่ใช่ทรงอย่างเบสไม่ได้ทรงอย่างเบสการทรงก็หมายถึงสำรวมอินทรีย์การสำรวมอินทรีย์ก็ไม่ใช่ไม่เพ่งไม่จดไม่จ้อง แต่เป็นการประคับประคองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเหมือนกับเราขับรถยนต์ขับมอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์ก็ตามเราจะไม่ให้ ไปเฉี่ยวซ้ายเฉี่ยวขวาแล้วก็ต้องดูแลรถไม่ให้โชคเสียไม่ให้ยางแบนไม่ให้เครื่องเสียน้ำมันน้ำพร้อมหมดเราต้องดูแลสาดสายสรีระยนต์คือร่างกายของเรานี่ก็เหมือนกับรถยนต์สรีระยนต์เราต้องประคับประคองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไอ้ไหนที่มันหนัก ไอ้ไหนที่มันอ่อนเกินไปก็ไอ้ไหนที่มันเบาเกินไปก็ทำให้มันหนักขึ้นมานิดที่มันร้อนเกินไปก็ต้องปรับลงที่มันเย็นเกินไปก็ต้องปรับขึ้นตึงเกินไปก็ต้องปรับย่อนเกินไปก็ต้องปรับว่างมากไปก็ต้องปรับวุ่นมากไปก็ต้องปรับรู้มากไปก็ไม่ได้รู้น้อยไปก็ไม่ได้มันต้องปรับไอ้การปรับเนี่ยเขาเรียกว่าอินทรีย์สังวรเมื่อก่อนนี้เราไม่เข้าใจนะครับว่าอินทรีย์สังวรเนี่ยหมายถึงไปจดไปจ้างไปเพ่งไปควบคุมเหมือนกับที่เราเคยสวดว่าแล้วแลอยู่ไม่ใช่ละเลยไม่ใช่ไม่ดูก็ไม่ใช่ไปจดไม่ใช่ไปจ้องในการทรงตัวเนี่ยมันจะถ้าเราไม่ทรงตัวสักอย่างมันก็เสียศูนย์หมดเลยพอเสียศูนย์ขาดหุ้นทันทีมานั่งทำกรรมฐานแบบเสียศูนย์อย่างเงี้ยมันจบตั้งแต่พอเริ่มต้นก็จบแล้วเสียศูนย์ในการทรงตัวเนี่ยแล้วมันต้องกลับมาดูโอปัญญิโกน้อมตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้ามาในตัวน้อมธรรมะพระองค์พูดเรื่องตาเราก็น้อมเอาตาที่พระองค์พูดเนี่ยกลับมาดูตัวพระองค์พูดเรื่องหูสอนเรื่องหูก็เอาพระธรรมคำสอนที่พระสอนเรื่องหูให้กลับมาที่หูกลับมาที่จมูกกลับมาที่ลิ้นกลับมาที่กายกลับมาที่ใจแต่นี่เราไม่ได้ทำอย่างนั้นเราเอาตาไปดูธรรมะเอาหูไปฟังธรรมะเอาจมูกไปสูดกลิ่นธรรมะเอาลิ้นไปรับรสธรรมะเอากายไปสัมผัสธรรมะเอาใจไปสัมผัสธรรมะแต่ไม่ได้โอปัญญิโก
ไม่ได้น้อมธรรมะธรรมะมันคือทุกสิ่งทุกอย่างธรรมะที่เป็นตาธรรมะที่เป็นหูเป็นจมูกเป็นลิ้นเป็นกายเป็นใจธรรมะที่เป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณธรรมะที่เป็นอายตนะธรรมะที่เป็นอดีตธรรมะที่เป็นน้อมอดีตเข้ามาน้อมมาแต่ส่วนมากเราเอาตาหูจมูกเนี่ยไปดูอดีตไปดูอนาคตไปดูปัจจุบันไม่ได้น้อมเอาอดีตเข้ามาอดีตเป็นสิ่งที่กำหนดรู้เหตุให้เกิดอดีตเป็นสิ่งที่กำหนดละความดับแห่งอดีตเป็นสิ่งที่กำลังแจ้งไม่ใช่ไปไม่ให้มีอดีตแต่อดีตเป็นสิ่งที่น่าศึกษาเรียนรู้พระพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้อตีตังขยานก็เอาอดีตมากำหนดรู้ว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรเนี่ยนะอนาคตังขยานอนาคตเป็นสิ่งที่กำหนดรู้แต่เวลาตรัสรู้ไม่มีปัจจุบันเป็นอาสวะขยายานไม่มีปัจจุบันนะแต่สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้อดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดสุขุมปราณีตใกล้ไกลเราต้องอดีตเกิดจากอะไรอนาคตเกิดจากอะไรปัจจุบันเกิดจากอะไรภายในเกิดจากอะไรภายนอกเกิดจากอะไรหยาบเกิดจากอะไรละเอียดเกิดจากอะไรสุขุมเกิดจากอะไรปราณีตเกิดจากใกล้เกิดจากอะไรไกลเกิดอะไรเมื่อเรามาทรงกระดูกทรงเส้นเอ็นทรงกล้ามเนื้อทรงเลือดลมทรงหัวใจทรงสมองอันนี้ยังพูดในเรื่องการทรงตัวอยู่นะในการทรงตัวการทรงคือการฝึกการฝืนคือการปฏิบัติแต่ถ้าพอเราปล่อยปละละเลยก็ไม่ได้เจตนาเป็นตัวกรรมการทรงนั่นแหละเหมือนกับเราทรงเจตนาเราทรงศีลไว้ไม่ใช่ว่าเราไปถึงศึกษาศีลแล้วมันต้องควบคุมดูแลปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไอ้ไหนที่มันขาดไปก็เติมไอ้ไหนที่มันเกินไปก็ตัดนั่นแล้วก็ต้องปรับให้มันพอดีปรับให้มันพอดีนี่เรียกว่าอินทรีย์สังวรประคับประคองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่ที่เราศึกษามาเราปฏิบัติเวลาเราเจริญสติหรือเราเจริญสมถะกรรมฐานหรือเจริญวิปัสสนาญาณหรือเรามาเรียนเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างเงี้ยเราเอาสติไปจ้องเอาสติไปจ้องไประลึกคือมันก็ไม่เป็นธรรมชาติส่วนมากเราจะส่งสติไประลึกถึงธรรมแต่เราไม่ได้ระลึกรู้ไม่ได้ตั้งสติไว้ให้ธรรมมากระทบผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกตาชีวะวิตกวิจารอันนี้เรามันไม่ได้ไปแยกแยะไปนะผมได้ฟังนี่กับหลวงพ่อจำเรียนจิต7 ดวงถ้าพูดเอาไปทำจิตสาธารณะ7 อย่างเราต้องเอามาแล้วเราจะรู้เลยว่าสัมปชัญญะธรรมดาที่จริงแล้วเนี่ยสติเนี่ยเกิดหลังสัมปชัญญะแต่เราไม่ได้ใส่ใจเราจะพูดแต่เรื่องสติอย่างเดียว ผัสสะเป็นเกิดให้เวทนาในเนื่องด้วยกาย เนื่องด้วยกายเป็นสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวทั่วพร้อมมันต้องมีนะที่สตินี้เนื่องด้วยจิตเนื่องด้วยสัญญาสัมปชัญญะเนื่องด้วยเวทนาเมื่อภาษากระทบขึ้นมามันก็เกิดความรู้สึกนั้นเป็นปัจจุบันขณะ แต่พอมันเป็นสติที่มันมาเป็นดวงที่3แล้วมันเนื่องด้วยสัญญาแล้วเนื่องด้วยจิตอันนี้ก็ขอสักองค์ ไม่มาก200 กว่าองค์นี้ขอสักองค์ที่จะศึกษาในเรื่องเหล่านี้ไม่งั้นก็นั่งสงบหรือมันก็ต้องให้นิ่งถ้าไม่นิ่งแล้วไม่นิพพานต้องสงบ
ก็มานั่งจดจ่อจ้องสงบสงบแล้วมันจะเกิดอะไรเนี่ยตรงนี้สงบก็มีเนี่ยเสียงความเงียบความสงบในนี้ก็มีอยู่เสียงที่ดังก็มีอยู่เสียงดังกับเสียงสงบเสียงดังกับเสียงเงียบหรือเสียงสงบมันอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยตรงนี้ที่ว่างมันเงียบไอ้ที่ผมพูดเนี่ยดังกับเงียบมันอยู่ในที่เดียวกันน่ะใช่ไหมดูสิให้ดูเองแต่นี่เราเอาส่งสติไปที่ให้สงบพอเสียงดังมามันวุ่นวายแล้วพอสติมันส่งไปกูจะสงบสักหน่อยกูจะเพ่งสงบมันเสียงตั้งอะไรแต่ถ้าพอเอาสติตั้งสติไว้ที่เฉพาะหน้าปริมุขขังรอบเฉพาะหน้าตั้งทำไมที่ตั้งสติไว้ที่เฉพาะหน้าก็เรียกว่าตั้งอยู่ที่ปัญจทวระปัญจทวระก็คือสมองนั่นเองคือทวารทั้งห้าประตูทั้งห้าตั้งสติไว้ที่ประตูทั้งห้าอะไรจะเข้ามาทางประตูตาอะไรที่จะเข้ามาทางประตูหูอะไรที่จะเข้ามาทางประตูจมูกอะไรที่เข้ามาทางประตูลิ้นอะไรที่เข้าทางประตูสติมันรับรู้หมดมันไม่ต้องส่งไปถ้าพอส่งไปที่ตามันจะลืมหูลืมจมูกลืมลิ้นถ้าส่งไปที่หูมันจะลืมตามันระลึกตาไม่ได้ระลึกหูไม่ได้มันระลึกรู้อยู่แต่ที่จมูกมันรู้อยู่ที่ประตูเดียว ก็เหมือนประตูมี5 เมืองในเมืองมี5 ประตูเนี่ยถ้าเราส่งสติไปอยู่ที่ประตูตาเราก็จะเห็นอย่างเดียวอะไรที่เข้ามาทางหูทางจมูกเราระลึกไม่ได้ในคัมภีร์ในตำราพระองค์ก็บอกไว้นั่นนะตั้งสติไว้รอบเฉพาะหน้าในหน้ามีตาในหน้ามีหูในหน้ามีจมูกในหน้ามีลิ้นในหน้ามีกายในหน้ามีใจเมื่อเราถูกก็ว่าตั้งสติไว้ที่ตาตั้งสติไว้ที่หูนั่น2แต่นั้นเป็นเบื้องต้นแล้วพอเราศึกษาไปนานๆปฏิบัติตามไปนานๆโอ้ถ้าเรารู้แต่เรื่องตานี่เราจะไม่รู้เรื่องหูเรื่องจมูกเรื่องลิ้นเรื่องกายเรื่องใจถ้าพอเรารู้เรื่องหูเราจะไม่รู้เรื่องตาไม่รู้เรื่องจมูกอันนี้เป็นข้อคิดที่ผมถวายนะครับเพราะว่าไปฟังทั่วประเทศมันไม่มีที่จะพูดแบบนี้ก็พูดว่าต้องพูดรวมให้เป็นหนึ่งรวมให้เป็นหนึ่งพูด1ให้เป็นพันพูด84,000 พระธรรมขันธ์ให้เป็น1 เดียวพูด1 เดียวก็เท่ากับพูด84,000 พระธรรมขันธ์จึงเรียกให้มาดูนะแต่ว่าผมให้ท่านพิสูจน์เอาเองจะเข้าใจไม่เข้าใจก็เรื่องของท่านเพราะสิทธินั้นเป็นของเราทุกคนที่เราจะเรียนรู้เหมือนกับเราเอากองทราย1 กองกองทราย2 กองกองทราย3 กองของทราย4 กอง5 กอง8 กอง9 กองแล้วก็มารวมกันเป็นกี่กองกองทราย1 กองกองทราย2 กองกองทราย3 กองกองทราย4 กองกองทราย5 กอง6 กอง7 กอง8 กอง9เอามารวมกันเป็นกี่กองแต่ถ้าเราเอา1เอา2เอา3เอา4เอา5เอา6เอา7เอา8เอา9มารวมกันโอ้มันมาก1บวกกับ2เป็น3บวกกับ3เป็น6บวกกับ4เป็นมันเพิ่มขึ้นแล้วแต่ถ้าเราเอากองทราย1 กองกับกองทราย2 กองกองทราย3 กองกองทราย4 กอง5 กองจะ9 กองเอามารวมกันเป็นกองเดียวนะครับเห็นไหมเนี่ยเป็นเรื่องที่บางทีเรายังคิดไปไม่ถึงแต่เราพอติดรูปแบบว่า1 บวก 1เป็น2
เอากองทรายกองหนึ่งเอากองทรายอีกกองหนึ่งมารวมกันอย่างเงี้ยมันเป็นกองเดียวแต่ว่าไอเราไปติดอยู่ที่บัญญัติว่า1+1ต้องเป็น2 2+2ต้องเป็น4เลยเพราะไปติดอยู่ในสมมุติบัญญัติติดไปด้วยแยกแยะไปเชี่ยวชองชำนาญอยู่ในสมองซีกซ้ายซีกซ้ายนี่มันจะแยกเป็นอย่างต้นไม้อย่างหนึ่งต้นไม้อย่างหนึ่งต้นไผ่อย่างหนึ่งกุฏิอย่างหนึ่งพระใส่จีวรสีเหลืองพระหนึ่งใส่สีแก่นขนุนหนึ่งใส่สีดำหนึ่งเป็นพระเป็นแม่ชีแยกกันเป็นชิ้นๆนี่สมองซีกซ้ายส่วนสมองซีกขวาทั้งหมดนั่นแหละรวมกันอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยเหมือนกับต้นไม้ก็อยู่ในม่อนฤาษีกวางก็อยู่ในม่อนเสือศาสตร์พระเถรเดนชีไฟฟ้าหลอดตุ่มน้ำอะไรมันอยู่ในที่เดียวกันหมดแต่มาก่อนว่าอันนี้ต้นไม้ก็อยู่ที่นึงนะต้นนี้ก็อยู่ที่นี้ต้นนี้ก็อยู่ที่นี้ต้นนี้พระแต่ละองค์ก็อยู่คนละที่คนละที่คนละที่พระแต่องค์ก็นั่งคนละองค์คนละองค์คนละที่คนละที่คนที่แต่ทั้งหมดนั่นแหละอยู่ในฝ่ามือของพระยุลายหิ่งเจียที่มันแสดงกระบวนท่าได้72กระบวนท่าแสดงเป็นรูปได้72กระบวนท่าแสดงเวทนาเป็น72กระบวนท่าแสดงเป็นสัญญาได้72กระบวนท่าแสดงเป็นสังขารแสดงวิญญาณทั้งหมดไอ้ที่เนี่ยแต่ว่าทั้งหมดนั่นน่ะที่มันแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารแต่มันแสดงฤทธิ์อยู่ในฝ่ามือของพระยุลายแสดงอยู่ในขันธ์ทั้ง5เนี่ยนั่งพระโพธิสัตว์นั่งมองไอ้หิ่งเจียสนุกจะตายนะเวลาถ้าเราศึกษาเรียนรู้เข้าใจแล้วมันสนุกกับความทุกข์สนุกกับกิเลสสนุกกับเนคขมะสนุกกับความสุขสนุกกับความหลงสนุกกับความโอ้มันโอ้ยเหมือนกับทีนี้เราก็มาปฏิบัติกันเองเรามาฟอกมาฝึกมาหัดมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาทำหน้าที่ให้ถูกต้องให้บริบูรณ์ให้ถึงที่สุดเหมือนต้นไม้มันไม่อยากจะโตแต่มันไม่เคยหยุดโตมันไม่อยากจะเป็นแก่นแต่มันไม่เคยหยุดที่จะเป็นแก่นในการศึกษาปฏิบัติธรรมถ้าเราทำหน้าที่อย่างถูกต้องตามพระธรรมคำสอนตามปกติตามธรรมชาติธรรมดาแต่ส่วนมากเนี่ยเราขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่ดังนั้นเป็นอย่างนี้มีอย่างนั้นอย่างนั้นแต่ถ้าเราทำหน้าที่ให้ถูกต้องงั้นขอให้เราลองกลับมาลองดูนะที่จะใส่ใจสนใจท่านจะตั้งใจที่จะศึกษายกเว้นแต่บางองค์บางท่านขอพักไว้ก่อนมาเพียรเพื่อพักไม่ได้พักในเพียรมาเพียรมานั่งเดินจงกรมเดินพักยืนก็พักนั่งก็พักแต่ว่ามีรูปแบบภายนอกเหมือนกับเพียรแต่ว่าไม่ได้เพียรมันพักเพียรพักแล้วก็พับแต่ถ้าพอเรามาทรงพอมาทรงตัวทรงกายทรงจิตทรงรูปทรงเวทนาทรงสัญญาทรงสังขารทรงวิญญาณทรงตาทรงหูตั้งสติไว้รอบเฉพาะหน้าเอาสติเติมสติให้เต็มแต่ที่ตั้งสติที่แท้จริงพระองค์บอกไว้แล้วตั้งสติไว้รอบปริมุขขังตั้งสติไว้รอบเฉพาะหน้านั้นนั่นคือที่ตั้งสติอยู่ที่ปัญจทวระปัญจทวระก็คือสมองเมื่อเราตั้งสติไว้รอบเฉพาะหน้าอะไรเมื่อตั้งสติไว้ตรงนั้นอะไรที่ผ่านตาก็ระลึกได้อะไรที่ผ่านหูก็ระลึกได้อะไรที่ผ่านจมูกก็ระลึกได้แล้วมันไม่ต้องไปตั้งอยู่ที่ในทวารใดทวารหนึ่งมันตั้งไว้รอบแล้วสติมันเต็มมันบริบูรณ์แล้วพอมันเต็มบริบูรณ์ทีนี้พระองค์ทำไมจึงว่าไม่ในอานาปานสตินี่
ไม่มีกาย ไม่มีเวทนา ไม่มีจิต ไม่มีธรรม มีแต่ลมหายใจ ลมหายใจเบื้องต้นเป็นการศึกษากายลมหายใจศึกษาเรื่องลมที่มันมีเวทนา ลมเรื่องจิต ลมเรื่องธรรมเรานั่งตั้งสติไว้รอบเฉพาะหน้า แล้วทำไมให้มาศึกษาเรื่องลมอย่างเดียวลมเป็นเหตุให้เกิดกาย ลมเป็นเหตุให้เกิดเวทนา ลมเป็นเหตุให้เกิดจิต ลมเป็นเหตุให้เกิดธรรม ลมเป็นเหตุให้เกิดสติเห็นไหมศึกษาลมอย่างเดียวจะรู้เรื่องรูปลมเป็นเหตุให้เกิดรูปลมเป็นเหตุให้เกิดเวทนาลมเป็นเหตุให้เกิดสัญญาลมเป็นเหตุให้เกิดสังขารลมเป็นเหตุให้เกิดวิญญาณถ้าไม่มีลมวิญญาณก็ไม่มีถ้าไม่มีลมสังขารก็ไม่มีไม่รู้เอาที่ไหนมาพูดใช่ไหมอันนั้นกลับมาแล้วทำไมพระองค์จึงให้รวมมาเพราะลมเป็นกายสังขารสังขารคืออะไรก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเวทนาสัญญาเป็นสังขารนะครับอันนี้ผมก็พูดให้พระเก่าๆฟังพระใหม่เขาไม่รู้เรื่องเขาก็นั่งดุยกันไปพูดไปเถอะยังไม่ถึงเวลาที่จะเป็นแก่นมันก็ต้องเวียนไปอยู่ไปเรื่อยๆถ้าออกปริวาสไปแล้วไม่สึกก็อยู่กันไปเรื่อยดุยแล้วองค์เก่าๆที่อยู่มานานแล้วผมกลัวที่สุดคือคิดเอาเองว่าเราเข้าใจธรรมะคิดเอาเองว่าเราปฏิบัติแต่นั้นไม่ได้มองมาดูที่ตัวเองเลยว่าเรายังรักถูกไหมเรายังพยาปะทะเรายังมีกามฉันทะไหมพูดผมไม่ค่อยชอบพูดบาลีชอบพูดเป็นภาษาไทยภาษาใจยังมีความรักอยู่ไหมยังมีความเกลียดอยู่ไหมยังมีความหดหู่ห่อเหี่ยวง่วงเหงาหาวนอนอยู่ยังมีความฟุ้งซ่านรำคาญไหมยังมีความเราปฏิบัติมาตั้ง10 ปี20 ปีแล้วทำไมไหนเรารู้ว่านิวรณ์เป็นเครื่องขีดขั้นขัดขวางความรักเป็นเครื่องขีดขั้นขัดขวางความพยาบาทโกรธเกลียดเครียดแค้นอาฆาตจริงจังเป็นเครื่องขีดขวางความหดหู่ห่อเหี่ยวง่วงเหงาหาวนอนหลงไหลหลับเป็นเครื่องขัดขวางความฟุ้งซ่านรำคาญเป็นเครื่องขีดขั้นขัดขวางความโลเลสัดสายสงสัยเป็นเรื่องขีดขั้นขัดขวางเนี่ยเรารู้อยู่เนี่ยแต่ทำไมอวิชชาความไม่รู้มีนิวรณ์เป็นอาหารอวิชชาความที่ไม่รู้ความหลงความไม่รู้มีนิวรณ์เป็นอาหารนิวรณ์มีอะไรเป็นอาหารมีอโยนิโสมนสิการคือความไม่ใส่ใจความไม่ทำใจไว้ให้แยบคายเป็นอาหารของนิวรณ์เรารู้ไหมรู้แล้วผมผ่านมาแล้วคือไม่ได้อยู่กับมันนะเดินผ่านไปศึกษาแล้วก็ผ่านไป10 ปีผ่านไปแล้ว20 ปีผ่านไปแล้วบวชตั้งแต่ผมดำจนผมงอกคือจนว่าหัวล้านแล้วโกนจนไม่ขึ้นแล้วเนี่ยผมเนี่ยโกนจนเดี๋ยวนี้ตีละครังแล้วยังโกนตีละครังทำวัดเลยปูดยังไปทำวัดทันเลยก็ตีละครังเป้งตะโกนหัวปี๊ดตะโกนด้วยตัวเองไม่ต้องให้คนอื่นช่วยด้วยแต่เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยก็จะกรี๊ดใจปัตตะเลียนกลับมานะอูชุงเนี่ยเอาตรงนี้ให้เอาฝึกถ้าคนไหนตั้งใจที่จะให้เป็นศีลอูชุงก็คือทรงศีลอูชุงก็คือทรงสมาธิอูชุงก็คือทรงปัญญาอูชุงก็คือทรงไว้ส่งนี้ถ้าเราไม่ทรงเรามาปล่อยพอไม่ทรงมันก็สุดว่าเราเนี่ยที่พอเราทรงตัวเนี่ยจมูกกงกระสะดือหูกงอะไรต้องทรงอาการทรงนี่คือปฏิคือการปฏิบัติการทรงการประพฤติปฏิบัติเราจะทรงไว้ยังไงไม่ให้ปวดไม่ให้เข็ดไม่ให้เมื่อยเราจะทรงลมหายใจยังไงไม่ให้เจ็บหัวเข่าการที่จะไม่ให้เจ็บหัวเข่าเนี่ยต้องไป
ต้องไปทรงไว้ที่หัวใจ ต้องไปทรงไว้กับลมหายใจถ้าคนไหนอยากไม่ให้ปวดหัวเข่านะคือท่านหยุดหายใจ หัวใจหยุดเต้นนะจะไม่ปวดหัวเข่าแต่วันนั้นเนี่ยถ้าได้ถ้าเข้าใจเรื่องวิตกวิจารปิติสุขเอกตาหายปวดหัวเข่าไม่ปวดแล้วไม่ปวดหัวเข่าแล้วถ้าได้สมาธิขั้นต้นสมาธิขั้นต้นเนี่ยจะไม่มีปวดหัวเข่าแล้ววิตกวิจารปิติสุขเอกตาเพราะในวิตกวิจารปิติสุขมันไม่มีเจ็บปวดรวดร้าวมันมีแต่วิตกวิจารแล้วก็มีปิติพอปิติแล้วมันจะโปร่งโล่งมันไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆไม่ได้โม้นะดังนั้นเราขอให้เราลองเอาที่องค์สนใจนะผมก็สังเกตดูที่องค์ไหนสนใจบ้างถ้าสักองค์2 องค์ 3 องค์ทีนั้นนะนอกนั้นก็คือขอให้เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะพอได้ฟังเสียงธรรมก็เหมือนเดิมขอให้เหมือนเดิมขอให้เหมือนเดิมดุยเหมือนว่าวที่ติดลมที่มันส่องร้องอยู่มันดุยพุทโธพุทโธดุยยุบหนอปองหนอดุยหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้3 หนเลย7 หน100 หนพอหนอนด้วยความไม่ประมาทนิพพานะปัจจโยโหตุไม่ทันถึง100หลับจะตั้งนานแล้วแล้วคนที่จะให้มาปฏิบัติให้เข้ามาเรียนรู้ตัวเองก็ไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจลูกตาตัวเองไม่ค่อยใส่ใจหูแต่ชอบเอาตาไปอยากดูอยากรู้อยากเห็นอยากดูอยากรู้อยากเห็นเรื่องนั้นนะใจก็เหมือนกันนะไม่ค่อยมาดูใจตัวเองเอาใจไปอยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้100 รู้พันรู้หมื่นรู้แสนรู้เสือกรู้อีกต่างหากเลือกที่เขาไม่อยากให้รู้ก็ยังเสือกไปรู้เรื่องเขากูไม่ได้รู้เรื่องเพื่อนแล้วกูเจ็บใจเจ็บหัวอยู่นั่นปวดหัวเนี่ยเห็นไหมแต่การที่จะกลับมาดูใจกลับมาดูใจตัวเองว่าเป็นไงจิตมันมีราคาใจก็เรามีราคะไม่ใจก็เรามีโทสะไหมใจเรามีโมหะไม่ใจเราฟุ้งซ่านไม่ใจเราขี้เกียจขี้ค้านไหมใจก็เรามีสมาธิไหมใจเรามีมหคตะไหมเมื่อก่อนผมไม่กล้าพูดเรื่องมหคตาจิตมันไปติดอยู่ตั้งหลายปี ใจเราตั้งมั่นไหมใจเราอิสระไหมถ้าเรากลับมาดูใจมาดูที่ตอนนี้ดูที่ใจมีราคาไหมดูใจมีโทสะไหมใจไม่โมหะไหมใจมีฟุ้งซ่านไหมใจขี้เกียจขี้ค้านง่วงเหงาหอนอนไหมใจเรามีสมาธิมีวิตกวิจารไหมหรือไม่มีใจก็เราตั้งมั่นไหมมีมหคตะไหมเราจะเอายังไงก็ได้ถูกดังนั้นแหละศึกษากายล้วนๆก็จะเข้าใจในเรื่องเวทนาจิตธรรมศึกษาแต่เวทนาอย่างเดียวก็จะเข้าใจเรื่องกายเรื่องจิตเรื่องธรรมศึกษาแต่เรื่องจิตอย่างเดียวแต่ขอต้องให้ศึกษาจริงๆที่จะจริงในเรื่องการศึกษาก็ต้องเอาอริยสัจเข้าไปศึกษากำหนดเรียนรู้ถ้าไม่มีกายก็ไม่มีเวทนาไม่มีจิตไม่มีธรรมถ้าไม่มีเวทนากายก็ไม่มีจิตก็ไม่มีธรรมก็ไม่มีสติก็ไม่มีถ้าไม่มีจิตกายก็ไม่มีเวทนาก็ไม่มีธรรมก็ไม่มีสติก็ไม่มีถ้าไม่มีธรรมกายเวทนาจิตธรรมก็ไม่มีถ้าไม่มีสติก็ไม่มีกายไม่มีเวทนาไม่มีจิตไม่มีธรรมมันมีไหมในคัมภีร์ในตำราในพระไตรปิฎกไม่มีเพราะก็ต้องว่าไปตามอักขระทัพพัญญะคำสอนแต่ว่าเราต้องมองให้เห็นภาพรวมศึกษาสติปัฏฐานทั้ง4ให้เข้าใจให้เต็มให้บริบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวได้สติปัฏฐานทั้ง4สติที่ตั้งอยู่บนฐานทั้ง4กายเป็นฐานเวทนาเป็นฐานจิตเป็นฐานธรรมเป็นฐาน
สติมันตั้งอยู่ในฐานทั้งสี่เมื่อเราศึกษาว่ากายเวทนาจิตธรรมตั้งอยู่ในฐานที่ฐานกับสติตั้งอยู่ในที่เดียวกันแปลว่าสตินั้นเต็มบริบูรณ์จึงควรแก่การเจริญสติสัมโพชฌงค์องค์แห่งการสรู้นี่ถ้าเราไปยึดมั่นถือว่าสติต้องอย่างนั้นไปไม่รอดอีกเหมือนกันนี่ต้องพอไปถึงที่สติรวมเป็นหนึ่งแล้วรู้สติธรรมวิจยะธรรมวิริยะธรรมปิติธรรมปัสสติสติวิจัยศึกษาเรื่องสติแล้วทีนี้ศึกษาแต่เรื่องสติไม่ใช่เอาสติไปศึกษากายเวทนาเพราะมันไม่ต้องไปศึกษาเรื่องกายเวทนาศึกษาสติตัวเดียววันนี้ผมพูดให้พระแก่พระเฒ่าพระที่ปฏิบัติมาหลายปีตีดักฟังแต่บางองค์ก็ยังไม่รู้เอาที่ไหนมาพูดว่าก็ไปโดนไม่รู้เอาที่ไหนมาพูดเอาศึกษาสติตัวเดียวสตินั่นแหละเป็นตัวทุกข์ถ้าไม่มีสติทุกข์ไม่มีหรอกเพราะทุกข์เป็นสิ่งที่ระลึกได้ความสงบก็เป็นสิ่งถูกระลึกศีลก็เป็นสิ่งที่ถูกระลึกสมาธิก็เป็นสิ่งที่ถูกระลึกปัญญาก็เป็นสิ่งที่ถูกระลึกแล้วนี่เราจะรวมเข้ามาทั้งหมดเราจะรวมเข้ามาและทีนี้ธรรมวิจยะคำว่าสติธรรมต้องมีสติธรรมวิจยะคือวิจัยวิจารณ์สติหาเหตุหาผลว่าสติเป็นสิ่งเกิดจากอะไรเพื่อจะให้รู้การเกิดขึ้นแห่งสติการดำรงตั้งอยู่สติการเสื่อมจางคลายไปของสติแต่ต้องทำยังไงต้องสำรอกนิวรณ์สำรอกนิวรณ์เป็นยังไงก็ต้องมีโยนิโสมนสิการทำใจไว้แยบคายทำใจไว้ให้แยบคายแล้วคอยสังเกตดูก็ไปดูก็ไปเลยดูก็ไปพิจารณาไปพิจารณามหาพิจารณาเนี่ยถ้าพูดกับโยมทั่วไปสมเด็จพุทธจารย์โตจะพูดพิจารณาให้โยมพิจารณานะพิจารณาดูให้ดีนะพิจารณาแต่ถ้าพูดกับมหามาเรียนเนี่ยท่านจะใช้มหาพิจารณามหาพิจารณามหาพิจารณาต้องใช้โอ้โหต้องพิจารณาให้ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปยิ่งเข้าไปยิ่งไปเรากลับมาอุชุงกายยังตั้งกายให้ตรงกันเริ่มเอาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างอุชุงกายยังตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้รอบเฉพาะหน้าหายใจเข้ารู้ได้เดียวถ้าทำเริ่มนี้ถูกต้องแล้วเดี๋ยวมันไปตามลำดับแล้วอานาปานสติมันจะไปละเอียดอ่อนแล้วมันจะไปตามลำดับแล้วแต่ขอให้มันทะลุทะลวงสี่ขั้นในขั้นตอนแรกฐานกายมันจะมีสี่ขั้นฐานเวทนามันจะมีสี่ขั้นฐานจิตมันจะมีสี่ขั้นฐานธรรมมันจะมีอยู่สี่ขั้นตอนแต่ถ้าพอมันทะลุทะลวงรวมกันเป็นหนึ่งได้เนี่ยมันก็ดูไปแล้วไม่ต้องมันจะเป็นไปโดยตามธรรมชาติตามอัตโนมัติเป็นธรรมดาแล้วมันไม่ห้ามแล้วกิเลสก็เป็นครูอาจารย์กิเลสที่เป็นบาปกิเลสที่เป็นบุญกิเลสที่เป็นคุณกิเลสที่เป็นโทษกิเลสที่เป็นประโยชน์เราบอกนะกิเลสไม่รู้เลยว่ากิเลสที่เป็นบาปเป็นยังไงกิเลสที่เป็นบุญเป็นยังไงกิเลสที่เป็นคุณยังไงกิเลสที่เป็นโทษยังไงกิเลสที่มันเป็นประโยชน์ทำไมกิเลสที่เป็นพระองค์อาศัยกิเลสเพื่อละกิเลสได้ตัณหาที่เป็นบาปตัณหาที่เป็นบุญตัณหาที่เป็นคุณตัณหาที่เป็นคุณตัณหาที่เป็นโทษตัณหาที่เป็นประโยชน์ไม่กิเลสต้องสู้มันต้องฆ่ามันไม่รู้ธรรมชาติของกิเลสนี่ถ้ามันมีกิเลสมันไม่มาเกิดหรอกแต่เพื่อมันมาเกิดแล้วมันมีกิเลสแล้วเราก็ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องนี้กิเลสที่เป็นบาปกิเลสที่เป็นบุญกิเลสที่เป็นคุณกิเลสที่เป็นโทษกิเลสที่เป็นประโยชน์เนี่ยพระองค์อาศัยกิเลสละกิเลสได้อาศัยทิฏฐิละทิฏฐิได้อาศัยมานะละมานะ
อาศัยตัณหาละตัณหาได้แต่อาศัยกามละกามไม่ได้เลยเห็นไหมเราก็เรียนมาแล้วอุชุงกายยังตั้งกายให้ตรงนะครับไม่จมูกกงกับสะดือหูกงกับไหลหายใจเข้ารู้สึกว่าเย็นหายใจออกเบาสบายผ่อนคลายภายนอกวางออกไปหมดในโลกนี้ไม่ติดเราเลย ในโลกนี้ไม่ติดเอาเลยนะถ้าท่านติดแต่ท่านมาเข้าปริวาสที่นี่นะมันติดแก๊กอยู่ที่วัดของท่านนั่นแหละท่านก็เดินตุ๊บป่อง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 แล้วมาอยู่ในม่อนฤาษีท่านก็ไม่ติดที่ตรงไหนเลยนะก็เดินตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องเดี๋ยวไปขี้เดี๋ยวไปเยี่ยวเดี๋ยวไปกินขี้เดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวไปบิณฑบาตเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปนั่งส่องพระเดี๋ยวไปนั่งโม้เดี๋ยวไปนั่งคุยเดี๋ยวไปนั่งเซิร์ชเดี๋ยวไปนั่งไลน์เดี๋ยวไปนั่งไลน์เดี๋ยวไปนั่งฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวไปฟังเพลงเดี๋ยวก็ไปนอนจิตมีดวงเดียวท่องเที่ยวไปได้ไกลเป็นของเกิดดับไม่มีตัวตนอาศัยอยู่ในถ้ำคือร่างกายนี้กายนี้มีกายเดียวนะคนตัวของเราเนี่ยท่องเที่ยวไปได้ไกลเป็นของเกิดดับไม่มีตัวตนอาศัยอยู่ในโลกนี้ร่างกายเนี่ยมาอยู่กันตั้ง200-300 คนเนี่ยตัวเราไม่อยู่คนเดียวตัวเดียวอันเดียวท่องเที่ยวไปได้ไกลเนี่ยอยู่ที่นี่ไปวุ่นไปหมดเลยกว่าจะมาถึงนี่ไปทั่วโลกแล้วประเทศโน้นประเทศนี้ท่านมาอยู่ม่อนฤาษีก็ไม่ใช่อยู่ที่เดียวนี่เมื่อไหร่ไปที่มั่วแล้วเนี่ยผมมาวันแรกเดินรอบแล้ว ไปดูต้นไทรไปดูต้นไม้โอ้ยชื่นใจอนาคตเกิดข้างหน้าจะเกิดในที่ร่มรื่น อยู่เย็นเป็นสุขสบายใจแล้วต่อไปจะได้เป็นปอดเป็นที่หายใจให้อนุชนรุ่นหลังเพราะเดี๋ยวนี้เขามีแต่โค่นมีแต่โค่นมีแต่ทำลายไปดูคนที่จะมาปลูกอย่างนี้ให้กับโลกให้ก็ไม่มีหรอกมีแต่คนโค่นมีทำลายดังนั้นในการศึกษาธรรมในการปฏิบัติผมจึงไม่เอาคัมภีร์ไม่เอาตำรามาพูดอะไรเพราะทุกท่านศึกษามาแล้วอ่านมาแล้วทั้งนั้นเลยอ่านมาแล้วศึกษามาพูดก็เหมือนเดิมไปทั่วประเทศหลวงปู่หลวงพ่อครูบาจะไหนพูดเหมือนกันหมดเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจให้รู้จักชั่วเว้นชั่วให้รู้จักดีทำดีให้รู้จักความเหมือนกันหมดให้เป็นผู้รู้ให้เป็นผู้ตื่นให้เป็นผู้เบิกบานให้เป็นผู้ปฏิบัติดีให้เป็นผู้มันไปหลวงปู่หลวงพ่อหมดให้ในครั้งสองขือตำปีตำลาเหมือนกันหมดแต่ว่าเรารู้ธรรมะแล้วเห็นธรรมะแล้วเอาธรรมะมาปฏิบัติไหมแล้วตัวเราเนี่ยเราทำให้ตาดีหูดีจมูกดีลิ้นดีกายดีใจก็เราดีแล้วหรือยังเราทำให้ตากลงหูตรงจมูกตรงลิ้นตรงกายตรงใจตรงเราทำแล้วเราปฏิบัติเพื่อให้ตาออกจากทุกข์เอาทุกข์ออกจากตาเอาทุกข์ออกจากตาเอาทุกข์ออกจากหูเอาทุกข์ออกจากจมูกเอาทุกข์จากลิ้นก็สวดนั่นแล้วนะรู้ออกจากทุกข์รู้ออกจากทุกข์เมื่อต้องเอาตัวรู้ออกจากทุกข์เอาตัวทุกข์ออกจากรู้ที่รู้ทางตารู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้นรู้ทางกายรู้ทางใจนั่นแหละอย่างนั้นเนี่ยขอให้เราลองกลับมาดูเด็กนะครับเมื่ออุจงกายยังตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้รอบเฉพาะหน้าหายใจเข้ารู้นั่นเดียวตั้งสติไว้รอบเฉพาะหน้านะอย่าเอาสติไปไว้ที่ลมหายใจนะถ้าเอาสติไปไว้ที่ลมหายใจมันจะกายมันจะไม่สบายตามันจะไม่สบายจิตมันก็จะไม่สบายแต่ถ้าคนไหนทำอนามปฏิบัติกายจะสบายตาจะสบายจิตจะสบายลมมันผ่านสติไม่ใช่เอาสติไปลมมันผ่านสติไม่ใช่ส่งสติไปกำหนดรู้ลมอันนี้กว่าที่ผมจะเข้าใจตัวนี้ได้ปฏิบัติ20 ปี30 ปีกว่าที่จะมาพอเราตั้งสติไว้รอบเจ้าตามที่พระพุทธเจ้าตั้งสติไว้รอบเจ้าโอ้โหมันอดีตอนาคตปัจจุบันมันผ่านสติมาทั้งหมดแต่ว่าเราเมื่อก่อนก็ไม่ว่าหรอกเมื่อก่อนเหมือนกันนะ
อยู่ปัจจุบันไปไอ้สติอยู่กับปัจจุบันแล้วจะให้สติไม่ให้สติดำรงอยู่ให้สติเป็นอมตะมันเป็นไปไม่ได้ สติดำรงอยู่ด้วยธรรม8 ประการสติเคลื่อนไปด้วยธรรมประการให้ไปศึกษาภาษาลีบุตรท่านอธิบายเรื่องสติที่มันทรงไว้ด้วยธรรม8 ประการสติที่มันเคลื่อนไปด้วยแต่สติไม่ขาดเหมือนกับปุถุชนคนไหนที่ยังมีกิเลสอยู่คนไหนที่ยังไม่เป็นพระอรหันตสติมันจะตามรู้เรื่องสติอย่างนี้ไม่ได้มันมีสติขาดเราต้องไปศึกษาเรื่องสติอันนี้บอกพูดเป็นตุเป็นตะเราต้องไปดูสติดำรงอยู่ด้วยธรรม8 ประการมีอะไรไหมก็ท่านไปสืบค้นไปดูในเนี่ยธรรมะอยู่ในฝ่ามือแล้วแต่ว่าไม่ค่อยดูกันเราสังเกตดูหนังฟังเพลงอะไรธรรมะอยู่ในฝ่ามือสมัยก่อนนี่กว่าจะได้เรียนรู้จากหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ต้องสืบต้องค้นต้องหากว่าจะได้วิชาในความรู้มันแสนจะยากหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราสมัยก่อนเนี่ยอุ้ยต้องตามรู้นะต้องตามหาครูบาอาจารย์เหมือนภาษาลีบุตรเจ้าแสวงหาไปอยู่นู่นนั่นยังไงเจ้าแสวงหาครูบาอาจารย์ปราชญ์บัณฑิตผู้รู้สมัยก่อนก็แสวงหาครูบาอาจารย์นะตรงไหนพระอรหันต์อยู่ตรงไหนก็ไปตามไปจะหาความรู้เดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์ต้องหาลูกศิษย์ครับครูบาอาจารย์เหมือนหนังจีนพวกเป็นเซียนเป็นพวกมีจอมวิทยุทธแก่กล้าจะบรรลุเป็นเซียนเป็นอะไรแล้วกำลังใกล้จะตายแล้วต้องถ่ายต้องสืบต้องแสวงหาลูกศิษย์นะครับต้องดูโครงกระดูกต้องดูโครงกระดูกดูอะไรหลายเรื่องต้องเช็คดูเพราะนั้นเหมือนพระพุทธเจ้ากว่าจะแสดงธรรมมันต้องนั่งขายพยานนั่งกวดดูก่อนวันนี้จะไปพูดให้ใครฟังไม่ใช่มานั่งพูดเปล่าๆให้ฟังเหมือนอย่างนี้มันต้องเช็คก่อนว่าที่มีใครบ้างก็จะพูดไปให้องค์นั้นฟังอุจุงกายังนะดูดิเรามาดูตัวเองทำความเห็นให้ตรงทำจิตให้ตรงเอาความเห็นกับจิตแล้วก็มาวัดกายมาส่งกายดูที่จมูกเราตรงสะดือไม่ใช่ง่ายนะผมฝึกมา20 กว่าปีแล้วยังไม่ค่อยตรงเลยอุชุงกายังตั้งกายให้ตรงเนี่ยนี่แค่เบื้องต้นนะยังตั้งสติไว้รอบเฉพาะหน้าก็ไม่ใช่รอบง่ายๆอีกเหมือนกันสติมันชอบเล่นไปทางตาบ้างเหมือนเหี้ยที่อยู่วิ่งออกมาที่จอมปลวกพระโปติละพระคัมภีร์เป่าสอนให้คนอื่นเป็นพระอรหันต์กันหมดแล้วแต่ตัวเองยังเต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลงรู้หมด7 พระไตรปิฎกพระพุทธเจ้า7 พระองค์รู้หมดสอนให้จนเนรเป็นพระอรหันต์หลายปีเขาแก่ก็ไปเรื่อยยิ่งรู้มากไปเรื่อยพออายุมากก็เรายังมีกิเลสด้วยนะได้ทำยังไงบ้างต้องเอาเนรขอร้องเนรลูกศิษย์สอนอาจารย์ด้วยลูกศิษย์สอนอาจารย์ด้วยไปขอร้องตั้ง3 ครั้งพอครั้งที่3เอาได้อย่างนั้นก็ให้อาจารย์เดินไปที่ริมสระเนรนี่พอเราขอให้สอนแทนที่จะสอนเลยต้องใช้เราให้ไปมาแล้วอาจารย์มาแล้วอาจารย์ตรงไหนที่เป็นอาจารย์วิปัสสนาจารย์สังเกตดูจะวางมากต้องความรู้ความสามารถอาจารย์มันจะทำให้จะนั่งอะไรต้องโชว์ต้องอะไรต้องเดินไปที่ริมสระนะเรายอมให้เน้นสอนไปพอไปถึงริมสระลงไปในน้ำหลวงพ่ออาจารย์ลงไปในน้ำ
นี่เราทำตามมันมาที่ถ่วงน้ำแล้วยังอะไรวะกูเป็นอาจารย์มึงอ่ะกูเป็นอาจารย์มึงกูสอนมึงให้มึงบรรลุแล้วมึงจะมาเนี่ยมันมาแล้วนะเอ้ายอมแล้วเรายอมให้ในสังเนี่ยลงไปในน้ำไปถึงหัวเขาแล้วขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมมันละเอียดเป็นชั้นไอ้ตัวกูของกูไอ้ความสำคัญมั่นหมายเนี่ยสอนได้แล้วยังนี่ลงมาถึงหัวเขาแล้วยังไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาสอนลงไปอีกขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยขนาดยอมมาถึงหัวเขาแล้วกินเปียกแล้วทั้งนั้นยังไม่ควรแก่การงานยังไม่ควรแก่การสั่งสอนเพราะอะไรยังเต็มไปด้วยทิฏฐิมานะที่มันยังเหลือนอนเนื่องอยู่เหมือนศิษย์หลวงพ่อชาใช้กราบหลวงพ่อจำเนี่ยจะไปกราบหลวงพ่อจำเนี่ยไหนวะลุกลึงหลังไปธรรมดาถือว่าเป็นผู้เข่งครัดศีลวินัยจะไปกราบพระอย่างได้ยังไงแล้วพ่อกราบใช้ทั้งสองข้างพอก้มลงกราบหลวงพ่อท่านนั่นแหละน้ำตาไหลปาดโอ้นี่มันเป็นทิฏฐิมานะมันเป็นทิฏฐิมานะเราถือดีถือบริสุทธิ์ถือเคร่งครัดถือไปเห็นหลวงพ่อเต็มไปด้วยอะไรเลยลุงลังใส่อังสาก็กระเป๋าเต็มไปหมดที่หน้าอกก็จิ้งจกตุ๊กแกมีหมดเลยจะไปกราบลงได้ไงอ่ะแต่หลวงพ่อชาท่านรู้ครับแต่พอค่อมกราบลงรู้เลยว่าโอ้เราแบกไปด้วยทิฏฐิมานะความสำคัญมั่นหมายยิ่งยโสจองหองถือว่าตัวเองดีตัวเองบริสุทธิ์กราบไม่ลงกราบไม่ได้ผมได้ฟังนะผมตอนหลังๆผมกราบได้หมดกราบเหี้ยก็ได้กราบต้นไม้กราบจอมปลวกกราบได้ลดทิฏฐิมานะเหี้ยทำไมจะกราบไม่ได้เหี้ยพระโพธิสัตว์จะอยู่ที่วัดอะไรก็ปลั่นเป็นรูปเหี้ยนะก็เหมือนแต่งตัวมันก็เทวดาถ้าคนไหนเขาด่าว่าเราไอ้เหี้ยก็โอ้สาธุดีแล้วมึงชมกูว่ากูเป็นพระโพธิสัตว์เห็นไหมสัตว์นรกก็กราบได้เปรตก็กราบได้อสุรกายก็กราบได้เดรัจฉานก็กราบได้แต่กราบทางจิตวิญญาณนะครับแต่ที่จริงไม่ใช่เขาเรียกกราบคุณของสัตว์นรกกราบคุณของเปรตกราบคุณของอสุรกายกราบคุณของสัตว์เดรัจฉานกราบคุณเหมือนพ่อแม่ปู่ตายายเราเป็นพระเรากราบไม่ได้แต่เรากราบคุณครูโบราณอาจารย์เห็นไหมไหว้คุณพระพุทธไหว้คุณพระธรรมไม่ใช่ไหว้พระพุทธรูปเนี่ยไหว้คุณของพระพุทธรูปไม่ใช่ไปไหว้พระธรรมอุ้ยนี่ศักดิ์สิทธิ์คัมภีร์ไหว้กราบไหว้คุณของคัมภีร์ใบลานไหว้คุณของพระสงฆ์ไหว้คุณไม่ใช่ไปไหว้หลวงปู่ไม่ไหว้คุณที่หลวงปู่ศึกษาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบรรลุออกจากทุกข์แล้วก็หลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์เป็นคุณไหว้คุณมารดาบิดาไม่ใช่ไปไหว้พ่อไหว้แม่ต้นไม้ก็มีคุณแผ่นดินคนโบราณไหว้คุณดินไหว้คุณน้ำไหว้คุณลมไหว้คุณไฟแม่กรวดน้ำยังให้ดวงจันทร์พระอาทิตย์เลยให้พระอาทิตย์ให้ดวงจันทร์นะเห็นไหมสุริยันจันทราขออุทิศบุญให้กับคุณของดวงอาทิตย์คุณของดวงจันทร์อุจุงกันอย่างนี้กลับมาแล้วนะจะพูดเรื่องแต่ธรรมะอย่างเดียวฟังแล้วมันไม่เข้าใจอุจุงกายังตั้งกองให้ตรงดำรงสติไว้รอบเฉพาะหน้าหายใจเข้ารู้นั่นเดียวหายใจเมื่อคืนผมมานั่งเมื่อคืนนอนไปงิบมันให้เขาเหยียบแล้วพอคลายเส้นแล้วก็เรามาต่อคลายมันก็หลับไปงี้มันตื่นขึ้นมาตอนมันก็นั่งทั้งคืนแล้วก็มามันก็มาเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีคุณมีโทษมีประโยชน์หมดแม้กระทั่งตัวอวิชชาก็มีคุณมีโทษมีประโยชน์หมดว่าองค์จึงบอกให้ยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท
กุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรมเนี่ยมันมีคุณมีโทษมีประโยชน์ทั้งหมดเลยแล้วมันก็อยู่ในที่เดียวกันหมดเลยในตัวก็เราก็มีทั้งบาปมีทั้งบุญมีทั้งคุณมีทั้งโทษมีทั้งประโยชน์ในตัวของเราเนี่ยเราจะเลือกเองแต่ว่านั้นก็บอกว่าให้อาศัยคุณประโยชน์ที่พระองค์ยังประโยชน์ให้ถึงเพราะมันเป็นข้อสรุปที่มันสุดยอดเลยยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมนั่นก็มันประโยชน์จากความชั่วประโยชน์จากความดีประโยชน์จากความสะอาดบริสุทธิ์หลวงพ่อพุทธทาสยังพูดเลยไอ้ประโยชน์นี่แหละเป็นตัวดีที่มันลบราฆ่าฟันกันที่มันเถียงกันมันทะเลาะกันก็เพราะประโยชน์ประโยชน์แม้แต่ตัวประโยชน์เองก็มีคุณมีโทษมีประโยชน์อยู่ในตัวแต่ว่าเราต้องไกร่กรองต้องโยนิโสมนสิการต้องทำใจให้แยบคายเมื่อเราทำใจให้เยียบชายมันจะสำลอกนิวรณ์ออกไปอยู่ข้างนอกเหมือนกันเราจุดแสงสว่างถือแสงสว่างถือแสงสว่างไว้มันก็สำลอกความมืดออกไปอยู่ข้างนอกมันก็จะพิจารณาอะไรได้เห็นได้ชัดได้แจ่มแจ้งแต่ถ้าถูกความมืดมาครอบงำถูกมันพิจารณาอะไรไม่ได้มันมืดมันตื้อมันตึงมันตื้อมันไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนผีแขกที่อยู่ถ้ำเสือปีนั้นแม่ชีตอนนั้นที่ตรงนั้นแม่ชีไปเยี่ยวที่โคนต้นยางเป็นป่ายางแล้วเขาฝังไว้ที่โคนต้นยางแล้วแม่ชีไปเยี่ยวไม่รู้เพราะมันไม่มีแล้วรู้ไหมไปเยี่ยวแล้วผีมันวิ่งเข้ามาทางเยี่ยวชิดจับหัวตรงนั้นแม่ชีผีเข้าพาไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อจำเนียนก็มาจากไหนมาจากโคนต้นไม้แล้วนะทำไมแม่ชีไปเหยียวใส่หัวจานไปฉี่ใส่หัวท่านแล้วทำไมไม่หลบมันมืดไม่ใช่หมดตันเนี่ยมันมืดมันดูไม่เห็นมันไปไม่ได้แต่มันรู้อยู่มันมืดหมดเพราะมันไม่มีแสงของบุญไม่มีแสงของศีลแสงสมาธิมันมืดไปหมดก็ไปไม่ได้ก็เลยเข้าแวบไปทางเยี่ยววิ่งพลาดก็ไปยักษ์เองก็พาไปหาหลวงพ่อนะครับคนที่ไม่ทำบุญให้ทานคนที่ไม่รักษาศีลคนไม่เลยมาไหว้พระสวดมนต์เนี่ยมันมืดมันไม่มีแสงสว่างทำไมที่เวลาเขากรวดน้ำแล้วต้องจุดเทียนจุดธูปเลยเพราะวิญญาณบางตัวตามันบอดมันมืดมันไม่มีบุญพอจุดเทียนแล้วมันจะได้เห็นบุญทำไมต้องจุดธูปบางทีตามันบอดแต่ว่าจมูกมันดีได้กลิ่นธูปก็จุดนั่นแหละมันจะได้นะทำไมต้องพูดต้องเสียงเพราะบางทีตาบอดหูหนวกตาจมูกก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าหูมันดีมันได้ฟังเสียงนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ต้องกรวดน้ำไม่ต้องอะไรอยู่ที่ใจแต่เราดูแล้วขนาดเป็นพระสารีบุตรเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยเป็นผู้มีปัญญามากแล้วนะน่าจะแผ่เมตตาของเราไว้แล้วแผ่เมตตายังต้องไปหาเศษผ้ามาถวายพระอีกองค์แล้วก็กรวดน้ำอธิษฐานให้นางเปรตจึงได้แล้วมันเป็นพระอรหันต์นะไปดูดิเราไปศึกษาแล้วเราไปดูดิว่าเป็นพระอรหันต์นะยังต้องไปเอาผ้ามาได้ผ้ามาแล้วไปถวายกับพระพอถวายกับพระแล้วถึงกรวดน้ำอธิษฐานบุญนั้นจึงไปถึงกับนางเปรตถึงอดีตชาติเคยเป็นแม่ได้รับบุญกุศลพระอรหันต์ขนาดเป็นในหลวงบารมีสูงเท่าไหร่แล้วทำบุญให้ทานก็ยังต้องกรวดน้ำเลยแต่ว่าเราไม่ต้องกลางวันไม่ต้องจุดธูปไม่ต้องจุดเทียนมันมีความหมายที่ลึกซึ้งละเอียดอ่อนแฝงอยู่แต่ว่าเราไม่เข้าใจเพราะจิตของเรามันไม่ละเอียดจิตมันหยาบโดยเฉพาะบางองค์นะไม่ต้องอะไรที่จริงมันมีความละเมียดละไม
มันต้องมีทั้งรูปธรรมนามธรรมแล้วก็มีจิตวิญญาณใส่เข้าไปด้วยนะดังนั้นในการที่เรามาศึกษาธรรมเราการปฏิบัติธรรมมาอยู่มานานแล้วเนี่ยสังเกตดูว่าเราท่องได้เราจำได้เรารู้หมดเป็นมาแต่ถามว่าที่เราศึกษาธรรมะมานานเราเอาธรรมนั้นมาศึกษาในตัวในกายในใจไหมเรานั่งอย่างเงี้ยเราแจ่มแจ้งไหมในเรื่องกระดูกในเรื่องเส้นเอ็นในเรื่องกล้ามเนื้อในเรื่องเลือดลมในเรื่องหัวใจในเรื่องตับเรื่องไตเรื่องปอดเรื่องม้ามในเรื่องสมองนี่เราศึกษาธรรมะตั้งหลายปีปฏิบัติพุทโธยุบหนอของเรารู้เรื่องสมองตัวเองไหมเรารู้เรื่องลูกตาเรื่องหูเรื่องจมูกว่ามันเป็นยังไงมาแล้วแต่ถ้าว่าเราไปศึกษาในพระไตรปิฎกพระองค์สอนไว้ละเอียดมากเลยตาเป็นอย่างนั้นประกอบด้วยอย่างนั้นมีหน้าที่อย่างนั้นละเอียดมากละเอียดจิ๊บเลยแล้วเราจะมานั่งว่าที่เราจะมาเข้าใจธรรมะกราบใดที่เราศึกษาธรรมะยังไม่เห็นตัวไม่เห็นตนยังไม่รู้จักตัวไม่รู้จักตนยังจับตัวจับตนจับจิตจับใจไม่ได้ยังไม่ฝึกตัวฝึกตนฝึกจิตฝึกใจเราจะไม่ได้ประโยชน์จากตัวจากตนนี่หรือที่เราเข้าใจธรรมะนี่หรือที่เรามาพูดธรรมะที่เรามาสอนธรรมะแม้กระทั่งทำให้ตัวเองเนี่ยนั่งทำให้ตัวเองให้กายใจเป็นปกติเรายังทำไม่ได้เราจะทำยังไงไม่ให้เจ็บปวดรวดร้าวทุกข์มันเราทำไม่ได้แต่เวลาทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานเราทำได้เราทำให้ขี้เกียจขี้ค้านทำให้เบื่อทำให้เท็งเราทำได้แล้วเราทำให้ไม่เบื่อไม่เท็งไม่หงุดหงิดไม่รำคาญเราทำไม่ได้เราทำให้สงบทำให้ปลอดโปร่งทำให้โล่งทำให้เบาทำไมเราทำไม่ได้แต่ทำให้วุ่นวายสับสนให้หดหู่ห่อเหี่ยวง่วงเหงาหลงไหลหลับทำไมเราทำได้นี่คือเห็นไหมเราศึกษาธรรมะแล้วแต่ยังไม่ทั่วถึงไม่ทั่วถึงเพราะมันยังเหลือบางสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่เอ๊ะใจไม่สะดุดใจไม่สะดุ้งไม่สะดุดไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจไม่ได้ส่งใจไปเรียนรู้ที่มันละเอียดอ่อนไม่ต้องอะไรมากแค่เขาพูดว่าเหรียญมีแค่สองด้านเราก็เชื่อเขาแล้วว่าเหรียญมันมีสองด้านแต่จริงๆเหรียญมันมีเกิน10 ด้านเรามามองข้างหน้าก็ด้านหนึ่งข้างหลังก็ด้านหนึ่งมามองด้านหน้าเหรียญก็อีกอย่างมามองหลังเหรียญก็อีกอย่างซ้ายเหรียญขวาเหรียญบนเหรียญล่างเหรียญนอกเหรียญในเหรียญเนี่ยในตัวของเราก็เหมือนกันตัวของเราเนี่ยมี10 หน้านะหน้าหลังหน้าซ้ายหน้าขวาหน้าขวางทั้ง4หน้าบนหน้าล่างหน้านอกหน้าในแล้วยังในหน้าอีก โอ้สนุกถ้าเราศึกษาแล้วเนี่ยแล้วดูที่ว่าทั้งหน้าทั้ง10ข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาขวางทั้ง4บนทั้งล่างเราดูเหมือนกับว่ามันอยู่คนละที่แต่ที่จริงมันอยู่ในที่เดียวกันทิศทั้ง10เราดูว่านี่ทิศหน้าทิศหลังทิศซ้ายทิศขวาทิศขวางทั้ง4ทิศบนทิศล่างอยู่ในทิศเดียวกันมองให้เห็นเป็นผู้ชนะ10 ทิศยังเหลืออีก13 นาทีแต่ว่าเขาตีก่อนเมื่อวานนี้เขาตีก่อน10 นาทีเพื่อเตรียมพร้อมพระประกาศนะงั้นเอาที่องค์ที่สนใจนะผมไม่มานั่งเอานี้มีสติกำหนดสงบแล้วก็องค์พิบูลก็นั่งนิ่งสงบเงียบถ้าอย่างนั้นท่านก็ชอบเพลินแล้วสังเกตดูนะหนึ่งเราไม่ใส่ใจในเรื่องศีลกายใจไม่ปกติเราไม่ได้ทำกายให้มีความสุขไม่ได้ทำใจให้มีความสุขไม่ได้ทำกายให้เบาไม่ได้ทำจิตให้เบาไม่ได้มาศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดปฏิบัติให้ทุกข์ในกายมันจางคลายออกไปทุกข์ในจิตจางคลายไปนี่เป็นข้อที่1ในเรื่องของศีลเราไม่ได้ทำให้เกิดสัมมาสมาธิส่วนมากก็มีแต่สมตื้อสมหลับส่วนมาก
สัมมาสมาธิจะเป็นสัมมาสมาธิได้ยังไงคนที่จะเป็นสัมมาสมาธิที่แท้จริงในพุทธศาสนาคือต้องเป็นอย่างน้อยพระอนาคามีจะเป็นสัมมาสมาธิที่แท้จริงนะต้องละสังโยชน์เบื้องต่ำได้จึงเป็นสมาธินี่ผมมาจำได้เลยหลวงพ่อพระบาทตักผ้าผมมากราบท่านพูด2 เรื่องผมจำได้2 เรื่องพูดเรื่องสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิ ต้องมีปริสุทธโธปริสุทธโธก็ต้องบริสุทธิ์จากนิวรณ์ต้องมีสมาหิโตคือตั้งมั่นอยู่ในความไม่หวั่นและไหวมีบริสุทธิ์แต่นิวรณ์อย่างเดียวยังไม่เป็นสัมมาสมาธินะบอกให้ต้องมีสมาหิโตคือตั้งมั่นความไม่หวั่นและไหวก็ยังไม่เป็นสัมมาสมาธิอีกต้องมีกรรมนิโยควรแก่การงานต้อง3 อย่างประกอบกันจึงจะเป็นสัมมาสมาธิเป็นผู้ที่เปลี่ยนเพ่งละเป็นผู้ที่ตื่นมากตื่นมากเป็นผู้ที่เปลี่ยนเพ่งเพื่อที่จะละจากกรรม3 อย่างผมจำได้3 อย่างหลวงพ่อฝังใจติดใจมาตั้งแต่พรรษา 6ตอนนั้นผมขึ้นมากราบท่านพรรษา 6หลวงพ่อพระบาทตักผ้าโอ้ยท่านเข้าไปใกล้ท่านนี่เย็นฉ่ำแต่ว่ามันอยู่ประมาณความเย็นของท่านเนี่ยจะอยู่ประมาณ6-9พอเลยพ้น6-9ไปมันไม่เย็นแต่พอเข้าเขต6-9แล้วจะเย็นชุ่มฉ่ำเลยมันหลวงพ่อพระบาทตักผ้าผมก็เลยเอาพอออกว่าพอเดินเข้าไปมันเย็นมันประมาณเป็นรัศมีอยู่รอบตัวท่านความเย็นความเย็นของกายความเย็นของจิตใจพลังที่เราสัมผัสได้มันพูด2 อย่างผมจำได้ที่ผมมาพูดธรรมะว่าและอีกอย่างก็พูดเรื่องระฆังที่วัดพระบางถ้าลูกใหญ่นะตีดังไป7 หมู่บ้านนะตีอยู่บนยอดบนเนินปุ้ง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 โยมที่อยู่ในหมู่บ้านทั้ง7ที่วันนั้นน่ะลุกขึ้นหุงข้าวต้มแกงถวายพระระฆังโยมได้ยินตีไป7 หมู่บ้านแต่ว่าพระในวัดพระตีนเดนชีนะไม่ค่อยได้ยินแกบอกว่าไอ้ระฆังลูกใหญ่ตีไปดัง7 หมู่บ้านพระเถรเนนชีไม่เคยได้ยินไม่เคยมาทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาเลยมันเป็นระฆังอับปลีไม่เหมือนระฆังที่อยู่โรงครัวเอาเล็บเคาะเบาๆพระเถรเนนชีได้ยินดียิ่งแกจะตีกังสดานแล้วว่าดีเบาๆมากแต่ว่าได้ยินแต่ละครั้งที่ตีวัดนั้นเนี่ยดังไป7 หมู่บ้านนะเขาลุกขึ้นต้มข้าวหาแกมาแล้วแกไม่ได้ผ่าแกไม่ได้ว่าพระว่าชีว่าเถรว่าเนรว่าชีเลยแกว่าระฆังมันไม่ดีตีแล้วพระเถรเนรชีมันไม่ดังไม่ได้ยินเห็นไหมเนี่ยที่เราตีตอนหัวลูกนะปุ้งดังมาแล้วบางองค์ไม่ได้ยินนะแล้วผมก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งผมเพิ่งมาคิดได้เมื่อตอนว่าทำไมเรามาเข้าปริวาสต้องให้เขานิมนต์ด้วยเลยนิมนต์ต้องนิมนต์ด้วยเลยแปลว่ามาเข้าปริวาสมาประพฤติฐานวุฒินี่ต้องรอให้เขานิมนต์ก่อนจึงจะออกมาจากซุ้มจากปกเลยคิดแล้วก็สนุกดีผมเมื่อเช้าผมนั้นอาจารย์บอกนิมนต์มันต้องนิมนต์ด้วยหรือนี่แต่เวลานิมนต์กลับกุดไม่ค่อยนิมนต์ไปพลิบเลยเห็นไหมเวลาเลิกปฏิบัติเลิกไหว้พระสวดมนต์ปุ๊บเดียววัดเดียวไม่ทันถึงว่าไม่ต้องรอเลยหายวับไปกับตาเลยเป็นอนิจ
เป็นอนัตตาว่างเปล่าไม่มีตัวไม่มีตนเลยนะครับ แต่ว่าพอตีละครังให้มาก็แก๊กก็เก๊กก็เก๊กก็เก๊กก็ว่าจะมาว่าจะถึงตื่นขึ้นมาแล้วยังนั่งแช่อยู่ตั้งนานกว่าจะได้แปลงควันบางองค์ก็ นั่งเมากีตาร์ติดๆนะอย่างอีก5 นาทีแล้วอย่างอีก5 นาทีนะอันนี้ก็พูดรวมกันไปนะพูดรวมกันไปเอาทั้งหนักเอาทั้งเบาเอาทั้งละเอียดเอาทั้งหยาบเอาทั้งเล่นเอาทั้งจริงนะเพราะในโลกนี้มันมีทั้งของจริงของเล่นมีทั้งของหลอกลวงสารพัดในการศึกษาธรรมะก็เหมือนกันนะธรรมะที่เป็นเบื้องต้นธรรมะที่เป็นท่ามกลางธรรมะที่เป็นละเอียดสุดมันก็ต้องอยู่ในมีกันอยู่ทั้งหมดในกลุ่มของพวกเราก็มีทุกระดับทุกยี่ห้อเลยก็เลือกเอาเองแต่ละองค์แต่ละท่านก็ต้องศึกษากันเอาเอง ว่าเราจะทำอย่างไงที่จะช่วยตัวเองจะช่วยตัวเองให้ไม่มีความทุกข์อย่างนั้นการที่ได้มาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้การที่เราได้มาศึกษาธรรมมานั่งภาวนาไม่ว่ารักษาศีลฝึกสมาธิเจริญปัญญาหรือเจริญสมถะวิปัสสนาคือเรามาช่วยให้ตัวเองรู้จักช่วยให้ตัวเองมีความสุขไหม ช่วยให้ตัวเองมีความสุขอ่ะเคยไหมเคยช่วยให้ตัวเองมีความสุขไหม งั้นเราต้องนะที่เนี่ยที่เราแผ่เมตตาเนี่ยขอให้รักษาตนขอให้ขอให้ตัวเราเนี่ยรักษาตัวเราให้มีความสุขให้มากที่สุดนั่นคือช่วยให้ตัวเองมีความสุขคนที่ช่วยให้ตัวเองมีความสุขนั้นจะไม่ค่อยทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ขณะนี้เวลา6 นาฬิกาหย่อน5 นาทีในจำนวนบาลี มีพระภิกษุจำนวน500หย่อนหนึ่งยังขาดพระอานนท์ก็เว้นที่ไว้พระอานนท์เข้าประชุมกันเพื่อจะทำสังฆายนา มีพระภิกษุจำนวน500หย่อนหนึ่งนั่นคือ499 องค์499 องค์ยังไม่ถึง500แต่ว่าเขาเรียกว่า500แต่ว่า500หย่อนหนึ่งเพราะว่าท่านหนึ่งนี่มาเติมเต็มก็ได้500รอให้พระอานนท์บรรลุพระอานนท์ก็ปฏิบัติทั้งวันทั้งคืนไม่บรรลุเลยนะตั้งสติไว้กำหนดซ้ายอย่างหนอขวาอย่างหนอนอนหนอกำหนดไปทุกอย่างมันโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินยังไม่บรรลุนอนก่อนดีกว่าพอนอนก่อนดีกว่าเนี่ยมันปล่อยวางธรรมะทั้งหลายทั้งมันหลุดเลยครับ ไอ้พวกเราก็เหมือนกันนะเห็นไหมเรากำหนดเราจดเราต้องเครียดยิ่งองค์ไหนยิ่งกำหนดยิ่งจะให้สงบจะเครียดไปดูองค์ที่เคร่งเครียดทั้งนั้นเลย ไปดูองค์ที่เคร่งแล้วเครียดทั้งนั้นเลยเพราะเคร่งกับเครียดเนี่ยมันคล้ายกันไม่เหมือนผ่อนคลายนะอะไรที่เคร่งไปดูวัดไหนเราเข้าไปถึงเราเข้าไปถึงที่วัดเคร่งนะพอเข้าไปถึงกดจับเขาดูเราอย่างนี้เลยทำอะไร ดูก้อยแต่จะจ้องจับผิดพบเนี่ยก็เอาอีกแล้วโดนแล้วลุมจับกรรมแล้วอย่างนั้นอย่างนี้โดนโอ้ยผมมาไปผ่านมาทุกเรื่องแล้วแหละไปที่เราไปนะพระพุทธอยู่อย่างนี้ดูหมด เหมือนพระเคร่งสมัยก่อน2 องค์องค์หนึ่งเคร่งนึงนะเขาที่ว่าเขาเล่ากันมาผมก็ได้ของโบราณเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ยินนะไปนิมนต์ไปที่บ้านนะโยมก็เอาหนังควายมาครับหนังควายตัวนี้มันหนังควายตัวผู้ตัวเมียนั่งแต่หนังควายตัวเมียนี่วะไม่ได้นั่งไม่ได้เป็นอาบัติหนังควายตัวเมียมันนั่งไม่ได้พวกสึกเกรงเป็นอาบัตินะพระนั่นก็แหมไม่นั่งไม่ได้ไม่ได้ขึ้นต้องเอาผ้าอะไรรองเป็นอาบัติแต่เวลาพอฉันข้าวปลามีไข่อะปลามีไข่ ตักเอาปลาที่มีไข่ปลาเอาบีบคอเลยอยากกินนี่มันปลาตัวเมีย เห็นนี่เป็นเรื่องสนุกเรื่องขำเรื่องขัน
นะเป็นเรื่องสนุกเดี๋ยวบางเนี่ยบางเคร่งไม่รู้เรื่องเคร่งถีน2 บาทมันไม่ได้มันต้องเคร่งในสิ่งที่ควรเคร่งมันคลายในสิ่งที่ควรคลายก็เหมือนที่ว่าลูกอาจารย์กับลูกศิษย์เดินธุดงค์ไปเจอผู้หญิงสาวสวยตกลงไปในน้ำช่วยด้วยไอ้ลูกศิษย์ไม่ได้ผู้หญิงทวงไม่ได้เป็นอาบัติผู้หญิงจะตายอยู่แล้วอาจารย์โดดตุ้มลงไปถึงก็จับมาไหมจับเสร็จเรียบร้อยก็ไปวางทิ้งฝั่งไอ้ลูกศิษย์ทำไมอาจารย์เราเป็นอย่างนี้ทำไมอาจารย์เราเป็นอย่างนี้แต่ไม่พูดนะคิดอยู่ในใจคิดอยู่ทำไมอาจารย์เราเป็นอย่างนี้ทำไมอาจารย์เราไม่ทำไมอาจารย์สอนให้เราแข่งกันทำไมจังเดินจากที่นั่นจะไปถึงที่วัดไปถึงที่พักมันอั้นตันใจแล้วทำไมอาจารย์ถึงไปจับผู้หญิงไปถูกผู้หญิงไปแบกอย่างนั้นไม่เป็นอาบัติเลยมั้งล่ะอาจารย์เลยบอกว่าอะไรอ่ะคุณแบกผู้หญิงนั่นตั้งแต่ในสระน้ำจนมาถึงวัดหรือวะ อาจารย์เอามาแล้วก็จับมาแล้วก็วางมาแล้วก็ไม่ได้ยึดไม่ได้ถืออะไรแต่คุณนี่ยังแบกผู้หญิงนึกได้ทันทีเห็นไหมเรื่องนิดเดียวเองอ่ะมันนิดเดียวเท่านั้นเองแต่หลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์เขาไปทำก็ไม่ได้ยึดถือเขาเจตนาบริสุทธิ์เขาไปช่วยให้อันนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีอาจารย์นะผู้หญิงคนนั้นก็ต้องตายแน่เพราะจะช่วยดิแข่งไม่ได้เป็นอาบัติถูกไม่ได้จับต้องไม่มาแต่หลวงปู่หลวงพ่อไม่ได้โดดต้มลงไปก็ช่วยมาตั้งแล้วก็กลับไปถึงวัดแล้วก็ท่านไม่ได้มีจิตคิดอะไรแล้วอันนี้ยังติดอยู่ในใจยังแบกผู้หญิงคนนั้นมาโดยที่ไม่ได้จับไม่ได้ต้องนะแต่ไปแบกจนมาถึงวัดแล้วมาถามอยู่อ้าวนี่คุณยังแบกมาอีกหรือคุณยังจับต้องผู้หญิงอยู่หรือโดยที่จริงไม่ได้จับไม่ได้ต้องแต่ว่าจิตมันไปจับไปต้องแล้วก็แบกมาเหนื่อยนะ หมดเวลาก็ขออนุโมทนาบุญกับพวกเราทั้งหลายขอพระนิสงส์ผลแห่งทานอันใดที่เราได้เสียสละจาคะทำบุญมาดีแล้วจงดลบันดาลให้พวกเราทั้งหลายจงสมบูรณ์พูนผลด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคมีพลังไมแข็งแรงปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยกายจากอุปเสื่องเข้าหมองจิตใจอันใดที่มันเกิดมีขึ้นมาแล้วก็พลันมาลายหายไปด้วยพลังในสงผลแห่งทานที่เราได้เสียสละจาคะทำบุญมาดีแล้วศีลอันใดที่เราสำรวมระวังจนกายใจเป็นปกติขอพลังในสงผลแห่งศีลจงดลบันดาลให้พวกเราทั้งหลายจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในโภคทรัพย์ปัญหานันนับประการที่มันเกิดมีขึ้นมาแล้วก็พลันมาลายหายไปด้วยพลังในสงผลแห่งศีลแถมยังเป็นผู้ดีงามสมวัยสมฐานะสมหน้าที่สมาธิอันใดที่ท่านทั้งหลายบริกรรมภาวนาฟังธรรมด้วยดีจนจิตใจสงบแน่วแน่นิ่งดิ่งลงไปในขณะหนึ่งจิตนั้นขออำนาจจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอันเกิดจากพลังแห่งสมาธิในขณะหนึ่งจิตนั้นจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะคิดทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สำเร็จความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยอำนาจใจอันตั้งมั่นอันเกิดจากพลังแห่งสมาธิในขณะหนึ่งจิตนั้นธรรมะอันใดได้ยินได้ฟังแล้วในรุ่งอรุณของวันนี้ก็ขอให้เป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจขอให้เกิดดวงปัญญาสว่างไสวขึ้นมาในดวงจิตสามารถพิจารณาตัวเองเห็นตัวเองรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้พ้นภาวะแห่งความเป็นทุกข์อันเกิดจากธรรมะอันเกิดจากปัญญาที่ได้ยินได้ฟังแล้วในรุ่งอรุณของวันนี้ถ้าพวกเราทั้งหลายยังวันว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์ก็ขอให้สมบูรณ์พูนผลด้วยสมบัติทั้ง3ประการถ้าพวกเราทั้งหลายเบื่อหน่ายคิดที่จะคลายจากความทุกข์ทั้งปวงทั้งหมดนั้นจงเพิ่มพูนสร้างสรรค์ศรัทธาศึกษาในพุทธธรรมคำสั่งสอนขององค์พระบรมศาสดาและพระอริยสาวกอริยครูทั้งหลายด้วยการน้อมนำมาขบคิดใคร่ครวญทำความเข้าใจให้รู้จักให้รู้จริงให้รู้แจ้งให้รู้จบให้หมดความกังขาให้หมดความสงสัยแล้วน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยศรัทธาให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยความภาคเพียรให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยสติให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยสมาธิให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยปัญญาจนบังเกิดญาณกำจัดอาสวะกิเลสเหตุที่เป็นทุกข์ให้หมดไปสิ้นไปเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานโดยที่สุดทุกรูปทุกนามทุกท่านเถิด
สัมพุทโธสวากขาโตอะระวะตาสุปฏิปันโนอะระวะโตครับขอบคุณท่านอาจารย์นะครับพระปริวาสิกะกล่าวเอาแถวที่สามแถวที่สามอาจารย์กรรมไปก่อนอาจารย์กรรมไปก่อนเดี๋ยวรออาจารย์กรรมไปแป๊บหนึ่งเพราะอาจารย์กรรมบางรูปก็ตักอาหารพวกเรานี่แหละอาหารที่ฉันด้วยกันนี่แหละอยู่ที่ว่าใครตักมากตักน้อยพระปกติไปก่อนนะปกติไปก่อนรีบเลยฮะเดี๋ยวไปตักทีหลังเดี๋ยวพระลูกกรรมเขาจะกินแหนงเกิดปฏิฆะแต่ที่จริงแล้วมันตักไข่ตักมันอยู่แล้วตักไข่ตักมันกินไข่กินมันรับประทานกินแดกอุจจาระกระทอกเหมือนกัน ง่ายๆนะฟังง่ายๆนะอย่าไปคิดมากไปคิดมากก็เศร้าเปล่าๆฮะจิตเศร้าหมองแถวที่สามแถวที่สี่แถวที่ห้านะครับแถวที่หกแถวที่เจ็ดแถวที่แปดแล้วก็มาเริ่มแถวที่หนึ่งแถวที่สองถัวเฉลี่ยกันไปนะครับถัวเฉลี่ยกันไปตักก่อนมั่งตักหลังมั่งตักก่อนตักหลังก็มีคุณค่าเท่ากันนะเพราะฉันเท่ากันฉันทัพพีเดียวทัพพีใหญ่ๆ บาทเดียวบาท9 นิ้วเงี้ย บาท9 นิ้ว อย่าลืมนะพิจารณาอาหารด้วยนะพิจารณาให้มันเป็นปฏิกูลไปด้วยนะอย่าถาปัจจยังไปด้วยมันมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งอาผมอะเป็นน้องเตี่ยน้องเตี่ยนะผมไม่มีพ่อนะผมมีเตี่ยเพราะพ่อผมเป็นเจ๊กแม่ผมเป็นลาวผมเลยเกิดมาเป็นจปรเจ๊กปนลาว อาผมนี่เขาแท้เดียวกันนะแท้เดียวกันแท้เงาหนีคดีไปอยู่นู่นไปอยู่สะเดา
จะสั่งใส่ตอนเช้าแกก็ไปกินกาแฟทุกวันอิสลามก็ทำยาสั่งใส่ทุกวันแต่แกก็ไม่โดนนะเพราะแกใช้บทอะไรรู้ไหมปฏิสังขายโยกยถาปัจจยังนี่แหละแกก็รอดมาเสร็จแล้วแขกก็เลยอิสลามก็เลยสงสัยว่าใส่มา7 วันแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยก็เลยมาขอคุยด้วยแล้วก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันนี่เพราะนั้นเวลาเรารับประทานฉันอาหารแล้วก็พิจารณายถาปัจจยังไปด้วยนะครับไม่ใช่จะปฏิสังขายโยอย่างเดียวอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยนี่นึกถึงพระพุทธเจ้าสมเด็จพ่อของเราศาสนาอื่นเนี่ยคนศาสนาอื่นเนี่ยผมไปอเมริกาครั้งสุดท้ายเมื่อปีก่อนนู้นนะไม่ใช่ปีที่แล้วไม่ได้ไปปีก่อนนู้นนะมันมีชาวอิสระไม่ใช่ชาวคริสต์ครอบครัวหนึ่งเขามาตักอาหารซื้ออาหารรับประทานนะครับพอตักมาเสร็จแล้วเขาก็มานั่งล้อมวงกันแล้วเขาก็นึกถึงพระเจ้าก่อนเขาสวดอะไรเขาไม่รู้ภาษาของเขาเราไม่ใช่รู้เรื่องแล้วลงท้ายด้วยอาเมนนี่จำได้คำเดียวนั่นแหละคืออาเมนคือขอบคุณพระเจ้าเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายนั้นเป็นศิษย์ตถาคตเราก็ต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าบ้างอิสลามก็นึกถึงพระเจ้าของเขาว่าวันละ5 ครั้งฝรั่งนี่นึกถึงพระเจ้าของเขานี่วันหนึ่งหลายครั้งกันนะขนาดลงเตะฟุตบอลนี่เตะแทบตายยังนึกถึงพระเจ้าเลยยิงเข้าวับถึงพระเจ้าเลยที่ตัวเองเตะเข้าแท้ๆแล้วก็แปลกนะคนตั้ง22 คนไปแย่งลูกบอลลูกเดียวกันทำไมไม่เอาไปคนละลูกแล้วไปเล่นกันเลยเนาะงดนะครับจะงดได้เสียงแล้วทานในศาลาก็นิมนต์ครับเหลือ2โลเจ็ดสิริชัยเรื่องมาหน่อยครับเจ็ด1 2 3 4 5ทดสอบเจ็ด1 2 3 4 5ไม่ดังไม่ดัง
ระเจ้าพระสงฆ์ภิกขุเจ้าสังฆเจ้ามาจากทิศทั้งสี่นะมันเป็นของสงฆ์แล้ววัดวาอารามทุกที่ทุกแห่งมันเป็นของสงฆ์นะสงฆ์สามารถอยู่ได้ใจได้แต่ว่าต้องมีเจ้าอาวาสนะเจ้าอาวาสไว้ดูแลนะดูแลเฉยๆนะไม่ใช่ของตู้หลวงไม่ใช่ของตู้หลวงตู้เจ้าวัดใดวัดหนึ่งนะความจริงมันเป็นของสงฆ์แต่ว่าสงฆ์มาจากทิศทั้งสี่นะมาใจได้แต่ว่าแต่ละที่ละแห่งเราก็ต้องอยู่ในกฎกติกามารยาทเรื่องธรรมวินัยมันมีอยู่แล้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสมอเหมือนกันหมดนะมามีภัยศีลเกินมามีภัยศีลลดนะศีล227เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่ากฎกติกามารยาทแต่ละที่แต่ละแห่งนะต้องมีนะถ้าทุกเจ้าพระเจ้าพระสงฆ์เดินทางมาจากภาคต่างๆก็ต้องพอตัวนะเพิ่นก็พอตัวแล้วเพิ่นว่ามาบ้านไหนเอาไฟบ้านนั้นนะประเพณีวัฒนธรรมแต่ละที่แต่ละแห่งมันเหมือนกันนะมันเหมือนกันนะขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมแต่ละที่แต่ละแห่งมันเหมือนกันภาคเหนือก็ไปแห่งยังฟังพ่อดนตรีเด้อนะตอนดนตรีภาคเหนือมันนั่งตะติ่งน้องตะติ่งน้องนี่หรอเนาะทางอีสานไปแห่งยังนะยินพินเนี่ยว่าติ้ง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 เนี่ยความสนุกสนานมันไปคนละอย่างต่างภาคใต้กับต่างทำนองตะลุงเนาะก็แสดงถึงจิตใจเหมือนกันนะวัฒนธรรมแต่ละอย่างคนละอย่างคนละเพลงไปไผ่เจอครูบาสิริชัยลองเอิ้นมาหน่อยเหรอขอบอกท่านหน่อยเหรอท่านอาจารย์สิริชัยพวกเราจะเย็นเนาะนะจะหลุดพ้นไปแล้วกันหลุดพ้นอย่างว่าเซลกันไปนะนักศรัทธาผู้ฟังนักศรัทธาผู้ฟังทั้งหลายตุลุงยองกำลังรอประชาสัมพันธ์อยู่พุ่นนะนั่งก๊อกงอกอยู่นะเป็นอย่างนั้นตุลุงนะในเวลาเต็มที่นะวันนี้นะเต็มที่เต็มที่นะเวลามันถึง9 โมงแต่ว่าคนน้อยวันนี้ผมกำลังรออาจารย์สิริชัยมาแต่งเครื่องตุลุงอยู่ในวันนี้เนี่ยบรังใดกับหมูวันนี้เนี่ยแกซับเป็นนั้นโรคหัวใจฟังก็บ่ได้เนอะอีทนี่ได้สกัดหัวใจล้มเหลวมั้งเดี๋ยวหัวใจวายใช่ปะแต่กี้ถึงเนี่ยเนาะเพราะว่าไฟเอา มาบ้านไหนเอาไฟบ้านนั้นถึงเฮาเหมือนกันคณะศรัทธาผู้ฟังทั้งหลายก็ดีนะเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยมีเครื่องใบสีเนอะของแม่ที่บนตั้งหน้ากองอำนวยการนะกองหน้าตุลุงนะกองอำนวยการนะที่บนจดอะไรหมายเอาชื่อนะมันมีใบสีเนอะใบสีนี่ปูจาเอาไปไหว้พระเจ้าตันใจหรือว่าจะไปไหว้ปู่ฤาษีดูปู่ฤาษีก็มีตั้งหน้าบุญเนอะปู่ฤาษีชีวกกมารพัฒน์หลายฤาษีด้วยกันนะจำได้นะมีหลายฤาษีกองนะอยู่ในอาสรมเต็มฤาษีสปะพระจะมาปูจาไปไหว้ไปสาปนหือโจกหือลาบเนอะปู่ฤาษีนะปู่ฤาษีนี่เป็นเจ้าธรรมดาปู่ฤาษีของวัดมณฑลฤาษีนี่นะลองอธิษฐานเถอะขอให้ปู่ฤาษีมานะนั่งสมาธิจุดธูปปักไว้สักนั่งอธิษฐานสักเกินชั่วโมงให้บุญมาแล้วนุ่งกระเบนนุ่งทรงกระเบนมัดจุกมาละไปบอกละขออย่างปะก็คือโจกคือใจเนอะเนาะแต่คิดว่าเดี๋ยวก็ขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ละที่เหมือนกันเนาะทางเหนือก็ไปแหมยั่ง
พระเจ้าประสงค์เพื่อก็เดินทางมาเพื่อก็อยากจะมาเอวพอประเพณีวัฒนธรรมบางองค์บางรูปบางท่านที่เดินทางมาเปิ้นก็บ่เคยมาสักเตื้อบ่เคยมาสักเตื้อบ่เคยหันสักเตื้อบางองค์บางรูปบางท่านก็มาทุกปีเวทไปบ้างเป็นบางเวลาเพื่อเพราะว่าอย่างเพราะกิจติดกิจติดกิจธุระแต่ถ้าช่วงไหนช่วงเดือน12ธันวาวันที่12ธันวาว่างก็มาเพราะว่าเพิ่นติดใจติดใจในความการต้อนรับขับสู่ของวัดม่อนฤาษีเฮาแล้วก็สถานที่ก็สัปปายะอย่างที่ตะกี้เนี่ยมันสมบูรณ์มันพร้อมมันพร้อมอาหารเพิ่นก็ชอบเนี่ยคณะสถาเพิ่นมาชอบติดใจอาหารบ้านปักต่างสามัคคีเปิ้นเนี่ยกินอร่อยลำอีรูปว่าจุดเจ้าบางตนว่าอันอาหารเหนือมันเป็นแฮมยังเนาะก็จะผมขออุปก่อนเด้อคณะสดามาถึงแล้วของแก้วอารามเด้อใส่ขันดอกขันศีลยังเรียบร้อยแล้ววันนี้หมอกลงเด้อการเข้าปริวาสวันนี้เป็นวันแรกของที่มันลงเนาะเอาตัวลงมาให้มาอู้ด้วยกันไว้ก่อนมันยืนอู้ให้ก็ได้เอาบนมันบัดดังหมูอยู่ว่าอะไรเอาเสาะแหเอาละขอกราบนิมนต์ตุลุงยองเฮาตุลุงชัยวัฒน์นาคาเสโนนิมนต์ครับ ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถวายความเคารพในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีท่านเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีแห่งนี้เนาะด้วยความเคารพพร้อมด้วยครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์เจริญพรกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมเจ้านี้ก็เป็นเจ้าทวน3ของงานปริวัติกรรมวัดม่อนฤาษีเฮาแต่กี้ก็อู้เอิญไปโดยท่านอาจารย์เชื้อพงศกรธรรมทิโปผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดม่อนฤาษีเฮาเนาะช่วงตอนเช้าก็ฟังอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติได้มาอู้มาจ๋าออกอากาศก่อนที่ครูบาอาจารย์จะได้ทำวัดสวดมนต์ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นประจำนะโยมนะเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองได้ฟังจากสถานีคลื่นบุญต่างๆที่เพิ่นออกอากาศไปก็ต้องขออนุโมทนาเนอะที่เพิ่นรับสัญญาณไปก็หลากหลายเนาะฟังครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเป็นไทยพ่อง ออกอากาศเป็นเมืองพ่องนี่นะก็พร้อมกันนั้นก็จะมีอยู่ถึง12 วันวันที่22เนาะ10 วันก็จะมีอย่างนี้เป็นประจำเนอะศรัทธาก็ตะกี้ตุลุงนั่งอยู่หันไม้มันดังก้อยบ่ได้ตุลุงก็เลยเซเวแอลไปฟังอาจารย์เชื่อไปทั้งเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงเพิ่นยังมาเตื้อเนาะตอนนี้ก็เตียวก่ายมานี่แหละอาจารย์สุริชัยเลยควักห้องก็เตียวแอวไปพอศรัทธาเพื่อกำลังมากันเลอะกรรมการด้วยนึกรรมการขอขึ้นมานั่งโดยตะกี้พระคุณเจ้าจากจังหวัดลพบุรีนะเพิ่นได้มาร่วมบริจาคก็มีพ่อหลวงอุทิศจาใจแต่พร้อมเลยคณะผู้ช่วยพ่อหลวงการนี่ก็ขอให้มาประจำหน้าที่มาประจำหน้าที่โดย
อาจารย์สิริชัยสลืมสลือเหมือนกัน หลายวันอดเอานะอดเอาขันติขันติ ยังไม่รออยู่โน่นนะครับ ผมกล่าวมันไม่ดังผมก็เลยเอาไม้ท่านเอาไปก่อนผมจะไปต่อไปข้างนอกโน่นอาจารย์เชื่อเอา ครูบาสิริชัยก็ถ้าอยากขึ้นรับเนาะมาได้รับได้นอนกับเจ้าหน้าที่เขาเครื่องเสียงเพราะว่าครูบาสิริชัยเพิ่นจ้างคนเดียวเนาะเครื่องเสียงเพิ่นต่อคนเดียวเพิ่นเพิ่นจ้างคนเดียวเพิ่นคนอื่นมาจ้างตัวเนาะอาจจะเป็นได้ห้องเลยครูบาว่าได้ไม่มีใครเรียกเลยอีโรครูบาว่า เสียงไม้ดังมาดังนี่ถ้าอย่างห้องเก็บเสียงห้องเปิดเป็นห้องเก็บเสียงเนาะตัวลงอยู่ทางปุ้นลองไม้พอกัน ล่นใจคนเท่าล่นมังกรพัดถิ่นยังแพ้งูดินเจ้าที่แน่ระวังเนอะเป็นมังกรเจ็ก1 2 3 4 5อีกโอเคเราเทสตัว1 2เร่งมอนิเตอร์หน่อยเนอะมอนิเตอร์ที่หิมเสา ขอบคุณอาจารย์สิริชัยแผนกไฟแสงสีเสียงถ้ามันดังก้อยนี่มันมันบันไหลนะงานทุกงานนี่เครื่องเสียงนี่เป็นปัจจัยสำคัญเนอะญาติโยมถ้าเครื่องเสียงบัดดังไฟฟ้าบัดแจ้งกานี่เป็นอุปสรรคดังนั้นก็ตอนนี้ช่างเทคนิคเพิ่นมาแล้วขอบคุณอาจารย์สิริชัยแผนกคอนโทรลเครื่องเสียงศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็กำลังมากันพี่น้องห้อยทังมาทุกวันแม่แสงวันเขามากันตึงวันมากุดเจ้าถ้าไผ่มาครบ10 วันนี่นะอาจารย์เชื้อจะให้รางวัลโยมจะร่วมทำบุญก็เจิญเนอะจะมาปูจานะอันนี้เป็นขันใบสีงามนี่พี่น้องแม่บ้านกรรมการเพิ่นทำก็มาปูจาไปไหว้ไปสาสักการะปูจาคารวะปูจาหลวงพ่อทันใจอันนี้ก็คณะกรรมการเพิ่นบอกว่าจะเป็นก้านน้ำก้าวไฟก้าวไฟฟ้าอีกเนาะตานไซตานแตนประกาศแหกหมานในก่อนประกาศแหกหมานในก่อนเจ้านี้ก็ขอขอบคุณท่านพระอาจารย์สมชายสุจิตโตวัดทรัพย์ไทยหรือว่าทรัพย์ไซนี่นะวัดทรัพย์ไซก็เนี่ยตำบลศิลาทิพย์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีท่านได้ร่วมทำบุญเป็นจำนวนปัจจัย300 บาทเนอะก็ยินดีนักเนอะท่านอาจารย์ประกาศเนอะญาติโยมเนาะศรัทธาที่มาร่วมงานก็ดีในวัดในวาตอนนี้ครูบาอาจารย์ได้ฉันจังหันเจ้าแล้วเนาะอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีก็มีความเป็นห่วงญาติโยมท่านทั้งหลายไปกินข้าวนะโยมเนอะไปรับประทานอาหารนะกองทัพนั้นก็เดินด้วยท้อง ไปกินข้าวก่อนพี่น้องมากันรวมกันหลายใครจะฮับกาแฟลงทานกาแฟก็มีเนอะในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีลงทานกาแฟนี่ขายดีเนาะไม่ใช่ขายนะกินฟรี เพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมการเข้ากรรมหลวงนี้ดำเนินมาเป็นเจ้าที่3วันนี้ถ้าว่าไผ่จะเป็นเจ้าภาพการเทศการทำติดต่อที่พินันเหลิมมคณายกเฮาเนอแล้วก็องค์กล่าวสัมโมทนิยกถา
วันนี้นี่จะเป็นท่านผู้ใดกำเดียวก็พี่นันเหลิมเพื่อจะส่งซิกมา ก็จะมีอย่างที่เป็นประจำเนาะศรัทธาญาติโยมสาธุชนที่เดินทางมาแล้วก็ดีไหว้พระนพธรรมใส่ขันสินขันสุมมาใส่ขันแก้วทั้งสามหลังจากนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ต้นที่อันนั้นเป็นต้นตาลทรายตาลแตนเนาะเป็นต้นสารทรายตาลแตนพี่น้องศรัทธาจะปักยอดเดี๋ยวจะมาขอซองที่นี่ได้นะโยมเนอะขอซองนี่คือฟรี แต่ในมีสตังใส่เขียนชื่อเดี๋ยวส่งมาให้ตุลุงอ่านตะกี้พี่น้องจากปุ้นเจ้าสมณศรัทธางานปริวัติกรรมนี่เป็นงานของพระคุณเจ้าจำนวนถึง251นะลูกเปิ้นได้มาจากทิศทั้งสี่อย่างตุลุงว่านะบางรูปบางตนบางองค์นั้นเปิ้นเปิดเผยนามเปิ้นซุ่มมาบางครั้งบางทีบางตนบางองค์อาจจะเป็นท่านเจ้าคณะตำบลท่านเจ้าคณะอำเภออีกท่านเป็นพระนักเทศท่านเป็นพระนักปาฐกถาหรือว่าท่านนั้นเป็นพระอุปชานี่เป็นพระปาเรียนเก้าอีน่ะนอมันมาแน่นะศรัทธาเปิ้นมานี่เปิ้นไม่เปิดเผยนามเปิ้นมาลดมานะมาละทิฏฐิมาเป็นเนื่องเดียวคือมาประพฤติวุฒฐานวิธีฉะนั้นก็เปิ้นจะบุ่มมาเปิ้นประเปิดเผยนามนี่ศรัทธาเนาะมาลดมานะมาละทิฏฐินี่นะเนาะฉะนั้นก็เอามาทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เปิ้นมาหลายวัดหลายวาบางทีนี่จากเมืองนอกก็มีนะเอาเลยเจ้าจะบูชาใบสีไปนมัสการหลวงพ่อทันใจก่อนตะกี้คณะของพี่น้องศรัทธาอุบาสิกานะที่มาเป็นภาษาไทย เพิ่นมาบูชาตามแต่เจตนานะโยมนะที่จะได้บูชามาตังขันใบสีอันนี้เป็นนั้นการว่าเป็นการจำละนิสงส์ตันไส้ตันแตนก็ว่าไปเป็นการออกก้าน้ำก้าไฟตั้งวัดตั้งวาอีนะเพราะว่าวัดม่อนฤาษีนี้เป็นวัดที่ใหญ่กว้างใจไฟนักนะใจน้ำหลายโดยเลี้ยงตัวเจ้าตึงประเทศ มากันที่นี่หมดนะเพราะฉะนั้นก็จะร่วมด้วยช่วยกันก็เรียนเจริญเจริญปองได้โอกาสวันนี้ยึดใจได้ไว้ใจตรงโยมมากินข้าวกันนะโยมด้วยกองทัพเดินด้วยท้องด้วยความเป็นห่วงของอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีป่าย่ำได้กินข้าวกินน้ำก็เจิญกันได้เนอะที่โฮงครัวนะอาหารล้ำนะญาติโยมที่ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีก็ขออนุโมทนาในกุศลนาบุญที่ท่านนั้นบริจาคปัจจัยเป็นเงินไทยเท่าใดก็ได้ดีได้ร่วมทำบุญทำกุศลไปโดยเตจะบุญกุศลให้พี่น้องศรัทธาสาธุชนมอนิเตอร์ตัวนี้มันไม่ดังอาจารย์ครับ อ๋อครับแล้วแต่เพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธานักศีลนักบุญสาธุชนเฮาเนาะใส่ขันศีลขันสุมมาใส่ขันแก้วทั้งสามกันไปเป็นที่เรียบร้อยบุญกุศลอันนี้สายมันลุดไอ้วัดทำบุญว่าเดี๋ยวพอกรรมการขึ้นกรรมต้องถอดแล้วเสียบใหม่มอนิเตอร์เลยไม่ดังตอนเป็นยังไม่ก็ได้อยู่ การขึ้นได้กว่านี้เอาเกินเนาะกันเนาะบันได โอ้พี่น้องต่างใดกำลังมาต้องฟังเนอะมาถึง9 โมงเป็นที่หมายแต่กลางค่ำกลางคืนนี้เราก็จะมีการ
ฟังเทศน์ฟังธรรมฟังพระธรรมเทศนาก็จะอบรมกันอบรมกันเองครับผมนั่งอยู่นี่เฉยๆแหละให้เดินออกไปข้างนอกได้เดินออกไปข้างนอกกรรมการนี้ซองมีในอาจารย์เขาบอกว่าตุลุงเดินออกมาข้างนอกก่อนตุลุงก็จำเป็นต้องเตียวออกมาเนี่ยเอาคนว่าเดี๋ยวมันจะกระแทกนะเนี่ยลำโพงมันจะขาดเนี่ยตุลุงมันเสียงดัง ตุลุงก็เดินออกมาข้างนอกนะเอาโต๊ะดังนอกนี่เมยโต๊ะขนาดเฮ้ยเป็นหมอกเป็นเมยนี่ออกไปไหนป้อมพดป้อมผิวสถานที่จะปูจาเนอะปูจานะอันข้าวสารปูจาข้าวสารอาหารแห้งก็เจนกันได้เนอะเพิ่นจะมีถังเหลืองนะเต็มนั่นเต็มนั่นเนอะปูจาใส่บาตรพระคุณเจ้าบาตรแรกนั้นก็จะเป็นบาตรเงินบาตรทองบาตรปัจจัยเรียกว่าเป็นบาตรปัจจัยในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเป็นบาตรนำวันนั้นไปเข้ากรรมที่วัดหนองเงือกหนองเกิดสุมาเด้อบาตรนำนี่ท่านประธานอบต.ท่านพระครูสังฆลักษณ์ตินภพเขมาภิรัตโตเพิ่นประกาศกูเจ้าบอกว่าเจ้านี้บาตรนำหน้าบาตรพระอุปคุตได้5 ปันปลาย4 ปันปลาย7 ปันปลายมันคนเป็นนักเนาะบาทสืบจัตตา4 ปันปลาย5 ปันปลายการเข้ากรรมอันนั้นเป็นเข้ากรรมลูกขมูลนั่นก็คนเป็นหลายแต่อันนี้เฮาอาจารย์พระครูสมเด็จเพราะว่าของมันกุ้มก้าแต่ละวันก็พอนี่นะวันไหนก็20,000 30,000 40,000แต่ปีนี้ยังแควนน้อยทุกเจ้าเพิ่นมาบ่หลาย200 ป่ายปีแล้วยัง500 ป่ายกันนะโยมนะปีนี้ก็ย่อมเยาะไปน้อยเพราะว่ามันเข้ากันหลายที่วัดพระธาตุเจ้าสีจอมทองก็เข้าตัวอีกก็เลยย่อมเยาะไปมอกปอละมั้ยนะมอกปอละเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เราจะได้หันครูบาอาจารย์เป็นร้อยๆเนี่ยหายากเด้อมาที่นี่ได้หลายจังหวัดนะทั่วประเทศกันแล้วกันเนาะมาตั้งแต่หาดใหญ่ยะลาสุไหงโกลกขึ้นมาเนี่ยแม่นโมดนะจังหวัดในก็2 ตน 3 ตนละปูนเชียงใหม่นี่นักน้อยเพราะว่าใกล้เพื่อก็มีรายชื่อรายนามครูบาอาจารย์มาฮื้ออยู่นะจังหวัดนั้นมากี่ตนจังหวัดนั้นมากี่ลูกนี่นะเป็นก็พระเจ้าหน้าที่เอามาฮื้อตุลุง มีหลายรูปหลายตนหลายองค์นะครับเนาะเนี่ยเพิ่นก็มาเนาะด้วยความตั้งใจตั้งอกตั้งใจเข้ามาประพฤติวุฒิฐานวิธีเป็นนั้นโปรแกรมของเพิ่นละจากนี้ไปแล้วเพิ่นก็จะไปพระธาตุเวียงห่อกาเนาะเจียงไฮ้กาไปหลายที่ถ้ำผาจมเจียงไฮ้กานะเวลาวันออกกรรมนี่จะมีรถแดงเนาะรถแดงจะมาถ้ารถแดงมาแล้วก็ไปจะไปวัดนั้นวันนี้ก็จะมาฮับฟรีเลยนะรถสีแดงและตอนนี้คณะอาจารย์ก็กำลังท่านที่จะบูชาขันใบสีก็นิมนต์นะครับนะตามแต่เจตนาท่านพระคุณเจ้าเพิ่งก็บูชาขันใบสีตามเจตนาเป็น100 นี่แรงศรัทธาต่างไปในนี่
แห้งน้อยประกาศอันนี้แม่ติ๊บเนอะขาวอ่อนแม่ติ๊บขาวอ่อนนี่ทำบุญตานขันเข้าไปหาป้อใจแล้วก็อุ้ยปันสุรินวัดก็นี่สุรินรัตน์ก็จำนวนแถม100 บาทนึกขอจิตดวงวิญญาณของป้อใจอุ้ยปันจุงได้มาฮับเอากัปปิยพันธ์ของกินของทานในคราวครั้งนี้โดยเนาะแล้วก็มีแม่ติ๊บขาวอ่อนแม่ติ๊บขาวอ่อนนี่ก็ทำบุญตานไปหาพ่ออูบขาวอ่อนตานไปหานายพรขาวอ่อนตานไปหานายเอกพลขาวอ่อนเป็นจำนวนปัจจัยทำ100 บาทเด้อขอบคุณแม่ติ๊บเด้อแม่ติ๊บขาวอ่อนตระกูลนี่อยู่ทางปุ้นนะอยู่ทางงานเราดูพวกนักนะแล้วก็มีนายทองอัดนางสมรชมพูศรีเขียนชื่อบ้านบุได้กันเนอะเพิ่นจะหุ้นได้พิกัดหรือตะบ้านใดนะถ้าทุกเจ้าก็ถามจังหวัดเพิ่นโดยอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อดีแม่เต็มชมพูศรีแถม100 บาทเด้อสาธุสาธุอันนี้ก็มีพระคุณเจ้านี่สดาญาโยมน้อมเจ้าธรรมดานะท่านพระมหาเด้อนี่นะขออนุโมทนากับท่านพระมหานัทฐานสัมปันโนวัดบัวลอยจังหวัดสระบุรีดูท่านมหาเปิ้นห่วมทำบุญในงานเข้าปริวัติกรรมนี้จำนวน500 บาทเด้อสาธุสาธุอนุโมทนาท่านพระมหานัทโดยเน้อนี้ตั้งไปไหนแล้วก็มีพระธาตุดอยหวกอันนี้ดอยหวกนี่อยู่แม่แจ่มกันเนี่ยอาจารย์ท่านพระปลัดธีระพระอาจารย์ฟุกเพิ่นก็เคยไปสร้างให้เหมือนกันนะพระธาตุดอยหวกวัดพระธาตุดอยหวกร่วมทำบุญมาเนาะจำนวนแถม500 บาทเด้อไว้สาบารมีธรรมพระสงฆ์ไม่ออกนามเนอะชำระนิสงฆ์จำนวนแถม1 ซองเนอะเนี่ยเปิ้นไม่เผยนามนะญาติโยมเปิ้นมาโดยไม่เผยนามก็ครูบาอาจารย์เปิ้นก็ร่วมทำบุญไปนั่นอ่านละแม่ติ๊บยังบ่พอใจแล้วนะแม่ติ๊บขาวอ่อนก็ยังกินตานไปหาป้าอูบขาวอ่อนนายพรขาวอ่อนนายเอกพลขาวอ่อนแถม100 บาทเจ้าสาธุสาธุนะแล้วก็มีเพิ่มเติมไปฮับซองกันเขียนทำน้ำบ่ได้เด้อเอาอันนี้ทำบุญวันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับวันนี้นายสมศักดิ์นางสุวิตราล่าชัยเสนไอ้ศักดิ์เขาเนี่ยวางคำป้อมไอ้ศักดิ์เนี่ยเป็นว่าทำบุญวันเกิดพี่เอาเขียนให้เลยครับเขียนให้เลยแฮปปี้เบิร์ธเดย์นึและป้อนตานไปหาป้อยืนด้วยป้อยืนป้อหรือว่าป้อจุกก็ยืนอันเดียวกันนะป้อจุกป้อยืนแม่เพชรเตมาละเนอะเจ้ากรรมในเวรตัวจำนวนแถม200 บาทเนอะขอบคุณนะไอ้ศักดิ์เนอะไอ้ศักดิ์วิลาชัยเสนนะไอ้ศักดิ์นี่เป็นนักปั่นจักรยานขึ้นบนดอยน้อยมุ่งจากวังคำป้อม200 บาทเนาะวังคำป้อมเพิ่นจะมีงานนึเขากำปีหน้าเมื่อก่อนเหมือนว่า5-10 มกรานะดูพี่น้องกระซิบกระซาบมานะ5-10นะตรงนั้นนะแล้วก็พระ
พระขวัญล่าโอ้วัดดอยกอมหลับปูนโอ้ดอยกอมศรีวิจัยนี่ก็ได้ตุปี้ท่านพระครูเจ้าคณะตำบลนะวัดดอยกอมจำนวน125 บาทเด้อพระขวัญล่าวัดดอยก้อมลำพูนนะต้นห่วมทำบุญมาก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการมาณโอกาสที่นี้โดยเนิ่นตึงเจ้าคือเพิ่นเขียนแล้วก็ได้แล้วเขียนจังหวัดด้วยนะหลวงพี่ครับเขียนจังหวัดด้วยอันนี้อ่านแล้วไปเขียนชื่อนามสกุลพี่น้องศรัทธาญาติโยมเจ้านะเจ้าเน้อญาติโยมพระเจ้าปูจาพระเจ้าปูจาขวัญละมาเจ้าชื่อทุเจ้าพระเจ้าปูจาโอ้พ่อคำตันมาแล้วพี่จดนะฮะถูกก่อนจดแล้วนะเดี๋ยวละเชียงรายเขียนจังหวัดเลยพ่อคำตันสุขใสปีที่ผ่านมานี่เพิ่นไปเป็นประธานทอดกฐินวัดเจ็ดลินพุ่นนะเพิ่นไปวันวัดเจ็ดลินก็วันที่16-17เนี่ยก็จะมีงานตัดไหวลูกนิมิตเนาะพระคำตันจะได้ไปทำแล้วหลวงพี่ท่านอาจารย์วิเชียรวิเชียรฐานนวีโรจากอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายขอบคุณพี่เนี่ยร่วมทำบุญในงานปริวัติกรรมจำนวน300 บาทสาธุเพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้กับบรรพบุรุษทุกท่านทุกดวงวิญญาณนะขอบคุณทุพี่วิเชียรฐานวีโรตัวหนุ่มตัวน้อยอยู่นะทุลุงมาสังเกตนะโยมนะเปิ้นย้ายแถวกันไปปีนี้ตุเจ้าหนุ่มนักเนอะตั้งแต่วัยรุ่นไปตัวเจ้าวัยรุ่นตัวพี่ตัวน้องตัวน้าตัวอาอันอย่างที่ลากแข้งลากขาเนี่ยมันค่อยมีเนอะปีนี้นะจ้ะเพราะนั้นก็ต้องขอบคุณปีหน้ามาแถมเด้อตัวพี่ตัวน้องตัวหลานก็ขอขึ้นมากันมากุปีม่วนนะมาเขากรรมที่ม่อนฤาษีท่านเจ้าวาดเพิ่นใจดีโดยเวลาออกกรรมแล้วไปพอส่งตางส่งการรถด้วยนะโอ้พ่อหลวงมาแล้วพ่อคำตันแม่น้อยสุขใสตันไว้ไปปักหน้า100 บาทกินตาลอุทิศบุญกุศลตาลขันเข้าไปหาพ่ออุ้ยชุ่มแม่อุ้ยทาสุขใสทำ50 บาทพ่อคำตันแม่น้อยสุขใสก็ยังบะปอเตื้อกินตาลอุทิศบุญกุศลไปหาพ่ออุ้ยปันแม่อุ้ยขาปันที่วงทำ50 บาทรวมเป็น200 บาทสาธุอนุโมทนาขออัญเชิญจิตดวงวิญญาณของเขาเจ้าตั้งหลายที่เก่านามนั้นนะได้กินได้บริโภคเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์พระบดิกามานะสุเมธโสท่านพระบดิกามานะสุเมธโสเจ้าคณะตำบลเนสธาไม่ใช่ธรรมดานะจอตอนหมายความว่าเจ้าคณะตำบลหนองชุมพลเจ้าวาดวราชเจ้าวาดวัดคูหาบรรพตตำบลหนองชุมพลอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีทำบุญถวายในงานเข้าปริวัติกรรมวัดม่อนฤาษีจำนวนปัจจัย1,000 บาทสาธุเนอคำว่าพระใบดิกานี่เป็นพระฐานานุกรมนะเป็นเจ้าคณะอำเภอจามอย่าใจนะเป็นพระฐานานุกรมมียศเป็นพระฐานานุกรมเจ้าคณะอำเภอก็ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระบดิกาเสียงดังแล้วนะอาจารย์สิริชัยมอนิเตอร์ดังแล้วหลีหน่อยนะมันจะหอนนะมันจะหอนนะเวลาก็อันดีเจขอลีนั่นมันไม่มันหอนกินเหล้าเสียวแล้วโด
ผมไปว่าไม่มันก็หอนครับผมนึกว่ามีก็หมาเนี่ยหมามันก็หอนนี่ไม่ก็หอนกันขอบคุณเนอะกับท่านเจ้าหน้าที่คอนโทรลพันแหนกเครื่องเสียงท่านอาจารย์สิริชัยไฟไม่ออกบอกสิริชัยนะเนี่ยแต่น้ำไม่ออกบอกอาจารย์เชื้อ เพิ่นแบ่งหน้าที่กันอันนี้พ่อหลวงสมบูรณ์แม่หลวงพันธิราใจอารีนึกพ่อหลวงสมบูรณ์นี้เพิ่นก็อยู่ปุ้นอยู่ที่วังขามป้อมทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาเจ้ากรรมในเวรแถม100 บาทขอบคุณเนอะพ่อหลวงเนอะก็จะมีงานเข้ากรรมนะวัดวังขามป้อมโอ้หลายซองเนอะพ่อหลวงนะพ่อหลวงสมบูรณ์แม่หลวงพันธิราใจอารีร่วมทำบุญทานขันเข้าไปหาพ่อแม่ญาติมิตรพี่น้องบริวารญาติมิตรและครูบาอาจารย์ทุกดวงวิญญาณจำนวนแด่100 บาทขอบคุณพ่อหลวงเนอะแล้วพ่อหลวงก็ยังปอเตื้อพ่อหลวงสมบูรณ์แม่พันธิราใจอารีนะก็ยังร่วมทำบุญทานไว้ภายภาคหน้าแด่100 บาทเจ้าสาธุอนุโมทนากับครอบครัวของพ่อหลวงสมบูรณ์ใจอารีขอให้ท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยคุณธรรมแล้วไซก็จงได้พลันสำเร็จเด้อสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยอันมีอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลของสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสรรเสริญสุขนั้นจงจักมีด้วยเถิดสาต่อไปก็จะมีเพิ่มเติมคุณลุงประยุทธ์ป้าอุไลเนี่ยดนอารมณ์ไหมคะเนาะในงานทำบุญปริวาสแถม200 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาเนาะอันนี้เป็นรายนามรายชื่อของศรัทธาญาติโยมที่เพิ่นมาร่วมกินร่วมทานเนาะร่วมทำบุญทำกุศลแล้วอีแม่โจ๊กทำแล้วมีก็ว่ามีสตางค์มีก็ถ้ามียืมนี่ไปเซา มาแล้วอยู่บ้านใดแม่เห็นแล้วเนาะพี่น้องไตไม่สุงคาพี่น้องไตแน่นายสู้นางอ่อนพี่น้องไตนะพี่น้องไตห่วมทำบุญ40 บาทเนอะไม่สูงค่าพี่น้องไตนี่ถ้าเปิ้นตาเนี่ยเปิ้นมาเป็นหมู่เป็นจุ่มนะเปิ้นมากันหลายฝีมือพี่น้องไตการทำงานเปิ้นคักเปิ้นมันนะเปิ้นจ้างหมดแต่กำก่อนเปิ้นมาในสุ่มปูนว่าย่ำจ้างนะมาศึกษาเอาทางพี่น้องคนไทยเอาเนี่ยเอาเข้าบูชาปูนจับเหลี่ยมเสาแปลงหอแปลงเฮือนได้หมดเอาไปมาเขาเป็นลูกจ้างเปิ้น เขามันนะว่าหลวงอุทิศใจนั้นถึงเชื่อได้ไหนดอกเขาคักเขามันด้วยนะขอบคุณนะพี่น้องไต่พวกมาดำนึงปลาจมูมาหลายห้องถ้าว่าวัดอันนี่นะวัดพระธาตุดอยหล่อนี่นะถ้าว่าเปิ้นมีการมีงานเอาฟ้อนตูมาก่อนเนอะแม่นปีหน้านี่อาจเป็นไปได้เนอะแม่นจะได้ปรึกษาเนาะหลวงเนาะปรึกษาขอบคุณเนอะเพราะว่าพี่น้องไตนี่เปิ้นโฮมกินโฮมตาลแท้ๆเนาะพี่น้องศรัทธาญาติโยมเมืองเขาก็โฮมนั่นเนาะนะที่ไหนกินตาลที่ไหนทางใดก็ไปกันเอานะโยมเนอะตอนนี้พี่นานเหลิมมัคคณายกของวัดม่อนฤาษีเป็นกำลังจดรายชื่อรายนามวันนี้ไผเป็นเจ้าภาพจ้าอีน่ะมาแล้วส่งซิกมาแล้วเจ้าภาพการเทศในเช้านี้คุณโยมน้ำเพชรน้ำหนึ่งนะเจ๊น้ำเพชรธรเทพเจ๊สุทิตาชัยเสนและก็คุณโยมธัญรดีตาบุรีอันนี้เปิ้นเป็นเก่าแล้วเนอะ500 บาทนะใครจะเป็นเจ้าภาพร่วมกอกกระเดียวบืดนี่
วันล่ามพระเจ้าขันห้อนพระเจ้าขันห้อนนะเนาะอันนี้ขอบคุณนะเจนามเพชรธรเทพเจสุธิตาชัยเสนคุณโยมธันรดีตาบุรีนะเป็นเขาไว้แล้ว500 บาทบุตรไปจะร่วมด้วยช่วยกันการเทศการทำกับคนละซาว2 ซาวก็ได้ บุญกุศลปกปักรักษาหลวงพี่เข้ามาได้ฮะไม่เป็นไรขึ้นมาเข้ามาได้นะเพราะว่าปนผงวัดแล้ว มาจดชื่อตอนนี้ต่างพระคุณเจ้าตุเจ้านี่มือนักนะโยมนะมันใช่มัดนักนะเพราะวันหอมกะเป็นปันอ่ะอย่างน้อยก็100 200หรือมันจำ100นะอาจจะหลวงพี่ครับถนนเลยครับที่คณะกรรมการเลยครับเขียนชื่อจังหวัดด้วยนะครับเนตะกี้ตุลุงอ่านนี่ไม่แบบพวกน่ะโดยยะลาสุไหงโกลกนะใต้สุดของประเทศไทยนะพี่น้องดังห้วยทางมาถึงวันด้วยปอนลอนกับพ่อประสิทธิ์กับแม่แสงวันกับมากู้วันนะวันนี้วันนี้ได้รับความเมตตาอันยิ่งใหญ่จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโพธิรัตนโชติจะเป็นองค์ปาฐกถาเทศในเช้าวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมได้ไปจะหอมการเทศการธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโพธิรัตนโชตินะองค์เทศและเพิ่นเป็นประธานสวดมนต์ทุกปีด้วยนะเป็นประธานในการทำวัดสวดมนต์ทุกปีเจ้านี้ก็สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะการสวดธรรมจักรนี้ท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีนี้แม่นยำที่สุดแล้วก็สวดร่วมกับอาจารย์เชื้อนี่โธ่เขาฟังเข้ากันร่องเหมือนกับเปิ้นออกเทปเลยแต่ที่ไหนได้ไปว่าเปิ้นสวดมนต์สดเนี่ยเปิ้นสวดเข้ากันดีสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นธรรมกันแรกของพระพุทธเจ้าแล้วก็เทศได้กึ่งกลางหังมะจบแล้วคนห้วยคนเดียว คืออัญญาโกทัญญะนะได้ลวงตาเห็นธรรมก็ขอเชิญเด้อญาติโยมร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญทำกุศลเตจบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธานักศีลนักบุญสาธุชนเฮาได้ร่วมทำบุญในวันนี้นะได้ร่วมกินร่วมทานในวันนี้ก็ขออนุโมทนาคณะสงฆ์นะครับวันนี้มาจากจังหวัดนครปฐมใหม่มีคณะสงฆ์วัดหอมเกร็ดนะหอมเกร็ดนี้ก็มาจากจังหวัดนครปฐมจังหวัดนครปฐมก็หลวงพี่น้ำฝนนะเนาะ หลวงพี่น้ำฝนอันนี้เป็นห่วมทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟบำรุงค่าน้ำค่าไฟของวัดรวมกันทั้ง3-4 รูปนั้นจำนวนปัจจัย 1,000 กับอีก100 บาทดูสาธุอนุโมทนากับหลวงพี่หลวงพ่อด้วยนะครับนะที่มีน้ำจิตมีน้ำใจ มาร่วมเป็นเจ้าภาพบำรุงค่าน้ำค่าไฟของวัดม่อนฤาษีรวมกันทั้งหมดนะจากวัดหอมเกร็ดนะจังหวัดนครปฐม 1,100 บาทจ้ะสาธุอนุโมทนาตอนนี้ขึ้นสีขาวของเราก็ยังถ่ายทอดเสียงอยู่นะวัดฝายหิน 104.50 ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจนะครับเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณหลวงพี่ตะวันนะฮะแผนกถ่ายทอดนอกสถานที่ก็ได้จำวัดได้นอนที่นี่แหละนะได้เฝ้าในการควบคุมการออกอากาศแล้วก็วัดฝายหินได้ยังมีอีกหลายสถานีวัด
ห้วยตองศักดิ์ด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์ทัศนีนะฮะเตชาวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวบ้านเราดูตำบุญหนองโยงเนอะหอมกันน้ำกาไฟ300 บาทเจ้าสาธุสาธุอนุโมทนาเนอะได้กินตานหยัดน้ำโดยกันพี่น้องตั้งหน้าตั้งในตั้งซ้ายตั้งขวาพี่น้องตั้งหลายที่แหลต่างนะอาตมาภาพพร้อมด้วยอาจารย์เชื้อหรือว่าท่านพระอาจารย์พงศกรธรรมธิโปผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดม่อนฤาษีท่านมหาสมชาติด้วยนะแผนกประชาสัมพันธ์นี่เนาะโอ้ถ้ามานี่มันโตเอาละค่าน้ำค่าไฟนี่หมดหลวงพ่อครับหลวงพ่อเดินทางพร้อมกับปัจจัยอีก20 บาทไม่ใช่เป็นใบแดงนะตรงโน้นเลยครับหลวงพ่อครับที่นั่นเลยครับเขียนชื่อผมมีแผนกอ่านอย่างเดียวโอ้สาธุเจ้านี่เพิ่มเจ้าว่ามาเอานะเพิ่มมาฮื้อนะหลวงพี่มีแต่ให้ ว่าบริจาคปัจจัยตามแต่เจตนาฮะนะตามแต่เจตนามีฮั่นปีนั่นนะโยมนะเพื่อเขากรรมนี่กะสาธุเจ้าเพิ่นมาเขากรรมนะปรากฏว่าเฮือโจกได้รางวัลที่1แล้วจุ๊วัดม่อนฤาษีดังทั่วประเทศตอนนั้นหลายปีแล้วนะแล้วไปแล้วงวดนี้แต่ไผ่มุนเดินเจ้าอาจารย์ปันล่ำปันลอยเนอะไหมเนอะอยู่ดีมีสุขจดเอาลายใหม่อ่อนนามวันนี้พระเจ้าหอมกันที่การทำก็เกียมเนอะกระเดียวป้อนล่ามพระเจ้าขันห้อนนะเจนามเพชรทรเทพเป็นเก้า และก็พร้อมถึงคณะโดยวันนี้หลวงพ่อพระครูโพธิพัฒนโชตินะประธานในการสวดมนต์ทุกปีมาทุกปีจะได้เป็นองค์ปาฐกถาเป็นองค์เทศนะในเช้านี้เนาะระฆังยกที่3ดังขึ้นพี่เลี้ยงลงเป็นอนุสัญญาณว่ากำเดียวเราจะได้ตัดสัญญาณปารีปกอาจารย์กรรมนะอาจารย์เชื้อรออยู่แล้วกระเดียวพ่อน้อยคำตันครับพ่อน้อยคำตันสุขใสพี่นันเลยว่ากระเดียวพ่อน้อยเอาขันห้อนเลยวะ เอาขันห้อนเพื่อจะหอมกันเทศกันนี่ดอกอันนี้ท่านพระคุณเจ้าเปิ้นร่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อสุรศักดิ์ทิพย์ประเสริฐแล้วก็ทำบุญให้กับคุณแม่สมฤทธิ์สำฤทธิ์นะคุณแม่สำฤทธิ์ทิพย์ประเสริฐนะจำนวน100 บาทค่าน้ำค่าไฟแต่แล้วก็เขาไม่เขียนนามของท่านเลยนะ ท่านหลวงพี่ไม่เขียนนามของท่านเลยนะฮะตอนนี้อาจารย์เชื้อพร้อมหรือยังครับจะได้เรียกรวมองค์รวมตัวของพระสงฆ์พระที่มาเข้าปริวาสมาร่วมกันที่หน้าปกอาจารย์กรรมจะได้ฟังเทศด้วย ครับผมตอนนี้เวลา7:15 สัญญาณระฆังดังขึ้นก็เป็นเสียงนัดหมายที่ครูบาอาจารย์จะได้นิมนต์พระปริวัติกรรมได้มาร่วมกันที่ลานธรรมเวลาตอนนี้ก็เป็นที่เข้าใจกันว่าญาติโยมโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมาร่วมบุญใส่บาตรฟังธรรมกันเจ้านี้เป็นเจ้าของวันที่14
เดือนธันวาคม 2566 เป็นเจ้าที่3ของงานเข้าปริวาสกรรม ขออนุญาตได้ประกาศรายชื่อญาติโยมที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ฮือขึ้นมาที่ชั้นบนเตรียมตัวที่จะได้จุดเทียนต่างๆวันนี้มีเจ้าภาพ1 คณะแล้วเฮาท่านทั้งหลายก็ร่วมกันแทมคุณนิวัฒน์คนดารุณีวิสเกตเป็นเจ้าภาพภัตตาหารวันนี้ก็ขออนุโมทนา เมื่อได้ยินรายชื่อแล้วก็ขอเชิญเจริญพรเชิญโยมขึ้นมานั่งชั้นบนนี้เตรียมตัวที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยคนนิวัฒน์คนดารุณีวิสเกตแล้วก็ญาติโยมบ้านเฮาแถมจำนวน6 ท่านบางท่านก็อาจจะเป็นเจ้าภาพที่วันอื่นที่ผ่านมาแล้วหรือญาติโยมที่จะเป็นเจ้าภาพต่อไปแถมวันข้างหน้าก็มาจุดเทียนเตรียมตัวก็มีพ่อครูยุทธศักดิ์เรามาสุวพันธ์พ่อสีเทาวังใหม่นางจันทาธรตันแม่บัวผินใจวงแก้วแม่สุรีมณีโตนางธันรดีตาบุรีและนางนำเพชรธรเทพเมื่อได้ยินรายชื่อดังต่อไปนี้แล้วก็ขอเจริญพรเชิญขึ้นมานั่งชั้นบนนี้ประกาศอีกครั้งหนึ่งคนนิวัฒน์คนดารุณีวิสเกตพ่อโคยุทธศักดิ์เรามาสุวพันธ์พ่อสีเทาวังใหม่นางจันทาธรตันแม่บัวผินใจวงแก้วแม่สุรีมณีโตและนางธันรดีตาบุรีนางน้ำเพชรธรเทพขอเจริญพรเชิญแล้วก็มีคุณสุจิตวิตราชัยเสนนะก็ขึ้นมาตั้งบนนี้เนอะได้ยินรายชื่อแล้ววันนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพระครูโพธิรัตนโชติหลวงพ่อจะได้เป็นองค์เทศบรรยายแล้วก็ให้ศีลกับศรัทธาญาติโยมปกอาจารย์กรรมพร้อมแล้วก็นิมนต์เลยนะครับท่านอาจารย์วิระที่ปกอาจารย์กรรมก็ขอนิมนต์เลยนะครับท่านอาจารย์สอยอยู่ทางนั้นขอบพระคุณท่านพระครูมากๆที่ประเคนใหม่ให้บัดนี้ได้เวลาแล้วคณะพระนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายให้มาพร้อมกันที่ลานธรรมได้แล้วเจ้าค่ะเอาบาตรมาด้วยหรือรูปไหนจะไม่ใช้บาตรจะใช้ฝาบาตรก็ได้ตามกำลังนั่นก็นิมนต์นะครับยิ่งเรามาไวเท่าไหร่พร้อมเร็วเมื่อไหร่ทางด้านศาลาหลวงก็จะได้ทำพิธีเร็วขึ้นถ้าเรามาช้าทางด้านศาลาหลวงก็ช้าอยู่ที่พวกเราทั้งหลายนั่นก็ขอนิมนต์นะครับก็คงจะไม่หลับหรอกกลับไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสนทนาธรรมกันถามไถ่กันว่าท่านมาจากไหนมาจากจังหวัดอะไรเนี่ยเขาบอกว่า
ที่อยู่อาศัยเวทมนต์คาถาของดีในย่ามใครถามห้ามบอกเขาว่างั้นแต่ที่จริงแล้วเวลาถามไถ่กันเราก็ต้องบอกกันเผื่อว่ามีโอกาสจะได้ไปผ่านไปก็ไปแวะทักทายกันพักผ่อนกันนิมนต์นะครับเรียกกันมาด้วยนะเรียกกันมาทุกปีนั้นเวลาออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยก็จะแบ่งเป็นช่วงนะปกติแล้วจะนั่งแถวละ40 รูปปีนี้แถวละ30นะก็จะออกไปรับบาตรจริงๆก็ไม่ถึงทั้งหมดหรอกนะก็ประมาณ4 แถว4 แถวก็16นะประมาณ100 กว่ารูปประมาณ100 กว่ารูปตอนนี้ก็ประมาณออกประมาณสัก4 แถวนะประมาณนั้นนะเพราะว่าถ้าออกไปมากก็รับบาตรนานอาจารย์หัดอยู่ที่ไหนเอ่ยภาษาใต้ก็บอกเจ้าหัดอยู่ไหนเอ่ยที่มาจากพังงานะครับนิมนต์ไปช่วยกันจัดสถานที่ที่โรงอาหารโรงที่ตั้งอาหารนิมนต์นะครับชวนเพื่อนไปด้วยไปสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นตรงนั้นให้ได้ ไปช่วยกันเป็นบุญทั้งนั้นแหละครับ แม้กระทั่งพวกเราทั้งหลายพระปริวาสิกะนะเวลาเราเดินเหินไปเนี่ยกลับไปที่ซุ้มของเราเจอเศษกระดาษเศษใบไม้อะไรต่างๆเก็บเป็นบุญแล้วนะเป็นบุญเรามานี่เรามาช่วยกันเพื่อเอาบุญด้วยทำงานเพื่อพระศาสนาด้วยขอให้เราคิดอย่างเดียวว่าเราทำเพื่อพระศาสนาประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับพระศาสนาและยิ่งใหญ่นักแลทำเพื่อวัดก็ยังเป็นวัดเล็กๆเนี่ยไม่ทั่วไปแต่ถ้าเพื่อพระศาสนาแล้วก็นู่นยันต่างประเทศนู่นประเทศไหนก็ตามที่นับถือพระพุทธศาสนาแล้วประเทศนั้นก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยปัจจุบันนี้ไปกระจายอยู่ทางยุโรปมากฮะศาสนาพุทธเราเนี่ยกระจายไปทางยุโรปมากมายพอสมควรที่สหรัฐอเมริกาก็มีวัดอยู่ในสหรัฐอเมริกานี่140 กว่าวัดปัจจุบันเนี้ย140 กว่าวัดนิมนต์เจ้าข้าได้เวลาแล้วนุ่งห่มผ้าให้เรียบร้อยนะครับแบบที่บอกนะครับนุ่งให้เป็นปริมณฑลนั่นคือการนุ่งสบงนี่นุ่งให้เป็นปริมณฑลนี่นุ่งอย่างไรจริงๆนะมีคำถามงั้นจริง นุ่งให้เป็นปริมณฑลก็คือข้างบนปิดสะดือนะนุ่งสบงเนี่ยข้างบนปิดสะดือข้างล่างลงไปครึ่งหน้าแข้งนะครับลงจากคุมไปครึ่งหน้าแข้งนะครับแข้งของเราเนี่ยยาวเท่าไหร่เราก็วัดครึ่งเอานี่เรียกว่านุ่งให้เป็นปริมณฑลนะห่มให้เป็นปริมณฑลเอาห่มยังไงอ่ะห่มให้เป็นปริมณฑลก็คือเวลาเราอยู่ในวัดเราจะห่มดองจีบก็ได้จะดองลูกบวบก็ได้ข้างหนึ่งข้างซ้ายนี่จีวรคุมข้อแขนข้างขวานี่เปิดไหล่ข้างหนึ่ง
ข้างล่างก็คุมลงไปครึ่งแข้งนี่เรียกว่าห่มเป็นปริมณฑลนะแต่ถ้าออกนอกวัดไปบ้าน คุมหลุมไหล่สองข้างนะหลุมไหล่สองข้าง พูดง่ายๆว่าห่มคลุมนั่นแหละแล้วก็คุมข้อมือสองข้างนะข้างล่างก็คุมไปยันหัวครึ่งหน้าแข้งเรียกว่าห่มเป็นปริมณฑลไม่ต้องไปห่มที่พุทธมณฑล มีนะครับนั่นเข้าใจอย่างนั้นก็มี ผมมีพระเพื่อนกันอยู่รูปหนึ่งทำงานร่วมกันมาเกี่ยวกับเรื่องการเผยแผ่นี่แหละสมัยนั้นตอนที่ไปอยู่ที่จิตภาวันวิทยาลัยพระเพื่อนกันเนี่ยอย่าไปเอ่ยชื่อจังหวัดเขาเลยนะเดี๋ยวจังหวัดเขาจะเสียนะเดี๋ยวจะไปเสียชื่อจังหวัดเขานะมาทำงานด้วยกันที่ตอนสมัยที่อยู่จิตภาวันไปเผยแผ่ด้วยกันทำงานเผยแผ่กันเอาเครื่องขยายใส่รถเข็นนะรถลุนนั่นแหละรถลุนรถเข็นรถสาลี่อะไรก็แล้วแต่ว่าใครจะเรียกยังไงเอาเครื่องขยายใส่ไปเอาตู้ลำโพงใส่ไปแล้วเข็นไปตามห้วยตามท่ารถไม่มีเลยรถยนต์ไม่มีไปถึงก็เอาลำโพงไปตั้งเอาเครื่องขยายไปตั้งติดลำโพงให้ดีแล้วก็ประชาสัมพันธ์แจ้งให้ญาติโยมมาฟังธรรมะกันฝนตกก็ช่างแดดออกก็ช่างสนุกครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องพระศาสนาเนี่ยมันสนุกมันลื่นเริงดีแล้วก็แบ่งชุดกันคนนั้นทำหน้าที่นั้นคนนั้นทำหน้าที่นี้คนนี้ทำหน้าที่นี้นั่นแบ่งประเภทกันไปด้วยกันทั้งหมด10 กว่าปัจจุบันนี้เหลือผมองค์เดียวนอกนั้นมรณภาพหมดแล้วพูดผิดยังเหลืออีกองค์หนึ่งองค์ที่ว่านี่แหละที่เอ่ยชื่อนี่แหละเพื่อนกันนี่แหละเนี่ยอย่าไปเอ่ยชื่อจังหวัดเขาคือคนไม่รู้นี่ไม่รู้จริงๆนะที่แกไม่รู้เนี่ยแกไม่รู้จักมังคุดใครมั่งในนี้มีไม่รู้จักมังคุดมั่งในนี้มีใครไหมไม่รู้จักมังคุดท่านถามผมบอกอาจารย์ไอเนี่ยมันลูกอะไรมันลูกอะไรผมก็บอกว่าท่านรู้จักกระท้อนไหมผมถามท่านว่าท่านรู้จักกระท้อนไหมท่านบอกรู้จักนั่นแหละเหมือนกระท้อนเลยยังพูดไม่จบนะนั่นแหละมันเหมือนกระท้อนน่ะกำลังจะพูดว่าข้างในมันเหมือนลูกกระท้อนนั่นแหละท่านก็ฟ้าใส่ปากกัดกวบเลยงั้นพอเราพูดบอกเหมือนกระท้อนก็ใส่ปากกัดกวบเลยป้าอาจารย์หลอกผมว่ะ มันฝาดหาว่าเราหลอกกันอีกเราก็บอกว่าผมยังบอกไม่จบที่ว่าเหมือนกระท้อนน่ะมันเป็นกลีบเป็นกีบเป็นเม็ดเหมือนกับลูกกระท้อนนั่นแหละนะแต่เวลาจะกินนะก็ให้แกะเปลือกแล้วก็กินเนื้อมันไม่ใช่กินทั้งเปลือกอย่างนี้เพราะแกอยู่บ้านแกกินกระท้อนแกก็กัดเหมือนกันนั่นแกรู้จักแต่กระท้อนโอ้นี่อดีตเธอเป็นเจ้าวาดนะเนี่ย เมื่อคืนมันเล่นเละเลยเมื่อเช้านี่ผมมาเล่นเละเลยท่านอาจารย์ปล่อยมันอย่าไปว่ามันทางนี้พร้อมนะครับนิมนต์ทางนั้นพร้อมยังส่วนใหญ่ก็จะพร้อมแล้วนะเราก็จะสมทานกรรมฐานกันเดี๋ยวทางนู้นจะได้ทำหน้าที่ทำหน้าที่ต่อไปมนต์ครับนิมนต์ศรัทธาครูบาอาจารย์ไปอย่าไหว้พระทางพุ่นก่อนเนอะพอครับทีหลังตอนเดินโดยพระอาจารย์ทีหลังนิมนต์กราบ
อิมินาสการเรนาว่าพร้อมกันเลยนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนาธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิโสปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิหันธรรมยังบุตสสะภควโตปุปภาคณมการังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาทัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าขอสมาทานเอาซึ่งพระกรรมฐานขอคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิและวิปัสสนาญาณขอจงบังเกิดขึ้นในขันธสันดานของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้3 หนและ7 หน100 หนและ1,000 หนด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกราบ บัดนี้พระสงฆ์ได้ขึ้นกรรมฐานปฏิบัติธรรมเป็นเวลาที่เฮาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะได้ประกอบศาสนาพิธีไหว้พระสมทานศีลโอกาสเข้าพระพุทธแล้วก็โอกาสเข้าบาตรฟังเทศน์ในตามลำดับต่อไปขอเจริญพรเชิญเจ้าภาพพระทหารในวันนี้เจริญพรคุณนิวัฒน์คุณดารุณีวีสเกตได้จุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่ปูจาเจิญศรัทธาเฮาทั้งหลายประนมมืออนุโมทนากับเจ้าภาพพร้อมกันหลังจากคนนิวัฒน์คนดารณีวิสเกตได้จุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่ปูจาเรียบร้อยแล้วขอเจริญพรเชิญคนนิวัฒน์คนดารณีวิสเกตได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่1พร้อมกันขอเจริญพรเชิญญาติโยมคณะศรัทธาที่แจ้งเจตนาเป็นเจ้าภาพในวันต่อไปได้จุดเทียนร่วมกับเจ้าภาพในวันนี้ขอเจริญพรพระครูยุทธศักดิ์เรามาสุวพันธ์ป้อสีเทาวังใหม่นางจันทาทรตัน
แม่บัวพินใจวงแก้วแล้วก็แม่สุรีมณีโตขอเจริญพรได้จุดเทียนสัตพันธ์จำนวน7 ท่านด้วยกันขอเจริญพรเชิญคุณนิวัฒน์คนดารณีวิสเกตได้รับของที่ระลึกจากหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีขอเจริญพรหลังจากรับของที่ระลึกเรียบร้อยแล้วเชิญไปนั่งที่รับรองเดิมชั้นลุ่มบุญญาติโยมที่จุดเทียนเรียบร้อยก็ขอเจริญพรได้ไปนั่งจันลุ่มต่อไปขอเจริญพรเชิญคนทันระดีตาบุรีได้ประเคนขันศีลที่ท่านพระครูโพธิรัตนโชติเชิญคุณน้ำเพชรและคุณสุวิตราชัยเสนได้จุดเทียนส่องธรรมขอเจริญพรทั้งสองท่านเมื่อจุดเทียนประเคนขันศีลเรียบร้อยก็ไปนั่งที่รับรองเดิมวันนี้อนุโมทนากับเจ้าภาพคุณนิวัฒน์คนดารณีวิสเกตได้แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารประจำวันนี้วันที่14 ธันวาคมญาติโยมจะร่วมบุญในปีหน้าก็แจ้งความประสงค์ได้ที่ท่านอาจารย์เชื้อหรือว่าท่านพงศกรธรรมธีโปหรือว่าพระอาจารย์นันเหลิมมันมีกำลังเป็นวันก็ร่วมกันญาติโยมวันละหลายๆท่านก็ย่อมได้ครอบครัวตั้งเจตนาร่วมกันก็อนุโมทนาตอนนี้ไปเชิญทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจไหว้พระสมทานศีลพร้อมกันณบัดนี้ครับสถานเฮาพนมมือกังกุคนนะครับเด้อพนมมือกังกุคนเมื่อพนมมือแล้วก็ขอเรียนเชิญกราบ1กราบ2กราบ3อิมินาสกเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเอาขึ้นกรรมฐาน5กูทักนะครับเด้อป้นน้อยป้นหนานถือขันดอกตัวสาธุนามามิพุทธังกุณาสาการันตังนิพพานามกุเตสะกังอาจายุโนพันเตอาจังคัมมายะถาปัลเลยะถามุระหิยะถาอากุ
ยังพุทธาธัมมาสังฆกัมมัฏฐานังกัมมัฏฐานาตายากาจาริยาสังฆาติสุปัญจลัตตานิสุอาติเตวะปัญจุวาอาวิวายาธิวาระโหวากายเยนาวาวาจายาวามานัสสาวาปัมมาตังวาอากาละวังวาอากาสิมหาติสวาปฏิกาโลมาเตสังโนพันเตพุทธาติราตนาปัญจกังอนุกัมปังอุปาตายะอาจยังอาจยะตุปฏิการหาตุขามันตุโตสังขามันตุโนสาธุมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตุติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศียาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ตุสรณังกัจฉามิ ตติยัมคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ สารณะขะมนังนิธิตัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินาตันเวรมณีสิกขาปะตัง สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ ราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีส
สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทาเย สาธุสาธุสาธุผมมูเลยอันว่าพระศาสดาตนยศยิ่งหูแจ้งสิ่งในยธรรมบุพกรรมมีมากสั่งวิภาคนานาทำอันใดอันตัดอันสอนเป็นกองแห่งนักปราชญ์ศรัทธาผู้ฆ่าทั้งหลายก็ขออันราธนาฟังสาธุอนุกรรมปิมังปะชังอันราธนังกะโลมา ขออนุญาตท่านพระครูคือแม่ธรรมเทวีนะสานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุโขปุญญัสสะอุตตโยเตเตโอกาสปัจนี้เป็นวันธรรมโจสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาได้มาถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อจะได้แบ่งกันละนาผลไปให้แก่ญาติของเราที่วายชนไปแล้ววันนี้ถือว่าการที่เราได้สร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นบุญก็เกิดขึ้นได้3 ทางว่าโดยย่อๆเอามือลงก็ได้เขาเรียกว่าทานนามัยบุญสำเร็จจากการให้สิ่งของที่เกิดประโยชน์ศีลไมยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลรักษากายวาจาของเราภาวนาไมยบุญสำเร็จจากการเจริญภาวนาเนี่ยเราได้ทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเพื่อจะได้ให้เกิดคุณประโยชน์แก่เราทั้งภพนี้และภพหน้าเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องอาศัยเกิดมาด้วยบุญเหมือนกันคนในโลกเนี่ยเกิดมาก็ต้องอาศัยบุญยังมีบุญอยู่มีอายุยืน100 ปี50 ปี30 ปีก็ต้องอาศัยบุญกุศลทำไมคนเราต้องเกิดมาเพื่อจะได้สร้างคุณงามความดีเป็นกรรมอันหนึ่งกรรมที่เป็นมีผลให้เกิดความสุขความเจริญทั้งในภพนี้และภพหน้าการให้ทานถือว่าให้วัตถุทานคือให้อาหารแก่พระภิกษุสงฆ์เนี่ยหรือว่าสัตว์โลกในทุกวันนี้ก็จะอยู่ได้ก็โดยอาศัยอาหารเพื่อจะได้บรรเทาให้ชีวิตตั้งอยู่ได้เพื่อจะได้สร้างคุณงามความดีต่อไปเนี่ยถือว่าเป็นการเสียสละต้องต่อสู้กับข้าศึกตัวของเราเองต่อความตนีทีเหนียวยอมเสียสละทรัพย์ส่วนหนึ่งมาทำประโยชน์ให้แก่คณะสงฆ์เนี่ยคนถึงนิยมถวายสังฆทานมากเพราะว่ามีอานิสงส์มากไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะพระภิกษุสามเณรแล้วก็คนที่มีศีลมีธรรมได้บริโภคใช้สอยมีชีวิตดำรงให้เกิดประโยชน์ได้ศาสนาพุทธเนี่ยก็อาศัยการให้ของญาติโยมเนี่ยทำให้พระสามารถยังอัตภาพได้ไม่อย่างนั้นพระก็ต้องไปทำมาหากินทำอาชีพต่างๆมันก็ผิดวิสัยเนี่ยทำให้พระเราได้ดำรงคงสืบทอดศาสนาต่อไปศาสนาของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ก็กำหนดว่า 5,000 ปีตอนนี้ศาสนาก็ล่วงไปถึง 2,566 ปีอีกถ้าครบ 5,000 ปีศาสนาก็จะหมดไปไม่เจอพระนุ่งห่มผ้า3 ผืนไม่มีสัญลักษณ์ความเป็นภิกษุเนี่ยก็หาที่ทำบุญยากก็มีแต่สมมุติเอาญาติโยมคนที่ถือศีลเนี่ยก็ต้องมาหากินธรรมดา
เอามารับสังฆทานเป็นตัวแทนของสงฆ์ก็ยังมีอานิสงส์อยู่เนี่ยเราถือว่าทุกวันนี้อะไรมันก็ลำบากทุกอย่างข้าวของก็แพงขึ้นค่าแรงก็ไม่ค่อยจะได้คนหาเช้ากินค่ำหาวันใช้วันเนี่ยบางทีไม่พอจะใช้เป็นหนี้เป็นสินมากมายจนรัฐบาลต้องจะมาช่วยคนที่เป็นหนี้เป็นสินไปจดทะเบียนทำการบันทึกแล้วจะได้ทำเป็นคนจัดการกับรายจ่ายของญาติโยมที่เป็นหนี้เป็นสินต้องไปส่งเสียดอกเกินต้นซื้อมายืมมา20,000ใช้ไป200,000ยังไม่หมดเลยรัฐบาลก็เลยออกกฎขึ้นมาทุกวันนี้เราต้องต่อสู้ต้องหาเช้ากินค่ำหาไปใช้ไปก็ต้องอาศัยทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเพื่อจะมาทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยเราถือว่าผู้ที่เป็นเจ้าภาพในวันนี้ถือว่าเป็นผู้มีบุญกุศลที่เราได้กระทำไว้แล้วในแต่ชาติก่อนจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาได้สร้างกุศลคุณงามความดีของเราเพื่อจะได้เป็นแบบอย่างหากศาสนาเนี่ยมีแต่พระไม่มีคนมาบริจาคก็อยู่ยากก็ต้องไปทำมาหากินเหมือนกโยมนี่แหละอย่างนี้ทำให้พระเราระวังอยู่ได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยถึงจะปรินิพพานนานมาแล้ว 2,566 ปีแต่ก็ยังมีคนที่นับถืออยู่เนี่ยไปอินเดียคนเนี่ยเยอะมากแต่คนไม่นับถือศาสนาแต่ว่าไปหาคนที่เป็นชาวพุทธที่ไปเที่ยวอินเดียไปขอบริจาคทานบริจาคสิ่งของอะไรต่างๆเราถือว่าเป็นประเทศที่ศาสนานี้ตั้งมั่นมาทุกวันนี้ก็โอวาททำตามข้อที่ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุที่สี่ในศาสนาเพื่อจะได้เป็นบุญกุศลจะได้ดำรงศาสนาสืบทอดให้คนมีศรัทธาเลื่อมใสเนี่ยถือว่าเราได้ทำสิ่งที่ได้ยากก็ให้เกิดประโยชน์ขึ้นเนี่ยการบุญในข้อที่2เนี่ยบุญจากการรักษาศีลคือรักษากายวาจาใจของเราให้เรียบร้อยไม่ไปเบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ไปเบียดเบียนสิ่งของผู้อื่นไม่ไปประพฤติผิดในกามเมสุมิจฉาจารเนี่ยคือประพฤติผิดในครอบครัวของผู้อื่นแล้วก็มุสาวาทเว้นจากข้อคำพูดที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเนี่ยแล้วก็เว้นจากสุราและเมลัยเนี่ยเป็นเครื่องดองของเมาทำให้คนเรานี่ชีวิตมีตอนประมาททุกวันนี้คนเราเนี่ยจากโลกนี้ไปก็เยอะหลายคนแล้วก็ต่อไปก็จะต้องถึงคิวเราเนี่ยเราต้องสร้างกุศลคุณงามความดีเพื่อจะได้เป็นเสบียงติดตามเราไปในภพภูมิข้างหน้าไปเกิดที่ก็จะได้ไปเสวยความสุขกับของที่เราได้บริจาคของนี้ก็จะไปรอเราให้เราได้ใช้บริโภคใช้สอยเนี่ยถึงคนเราถึงต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นให้เกิดประโยชน์เนี่ยเพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยพระพุทธเจ้าว่าน้อยนักอายุ100 ปีก็น้อยที่สุดแล้วแต่เราบางทียังอยู่ในวัย30-40ไม่เคยคิดเรื่องนี้ก็เลยสร้างกุศลไม่ได้สร้างคุณงามความดีทุกวันนี้คนก็อายุมากก็ตายขึ้นไปเยอะเนี่ยตาย16 บาทเจ็บเต็มหมดเลยรถไปประมาทไงมันตกลงที่ประจวบคีรีขันธ์ตายต้องเยอะมีพระอยู่องค์ก็มรณภาพเลยนี่เพราะว่าความตายเนี่ยบางทีถึงเราจะไม่นั่งรถไปถึงข่าวตายนอนอยู่ในบ้านรถมันก็มาชนได้เนี่ยถึงเราไม่พระพุทธเจ้าสอนให้เราไม่ประมาทสร้างกุศลคุณงามความดีของเราอย่าไปรอหวังว่าเดี๋ยวลูกหลานจะทำบุญไปให้เนี่ยขนาดตอนเป็นยังเรายังไม่สนใจเมื่อตายไปแล้วมันก็ยากที่จะรับได้เนี่ยถึงให้เราได้สร้างเป็นของเราเองเพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองและประโยชน์
ครอบครัวเนี่ยทุกวันนี้เราก็ต้องสร้างทำความงามความดีไปได้เป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ยดูข่าวมากมายของภาคอีสานโอ้ยลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่เห็นพ่อแม่ไม่มีความหมายไปขอเงินไม่ให้ไปซื้อยาบ้าฆ่าฟันพ่อแม่เป็นบ้าเป็นหลังถือมีดไล่ฟันคนเนี่ยตำรวจก็จับไปลงโทษจริงถ้าไม่จับไปมันก็ทำร้ายคนเนี่ยถ้าไม่รู้จักคุณของพ่อแม่เนี่ยทำมาหากินก็ไม่เจริญหาความสุขความมีแต่ความทุกข์ให้เกิดขึ้นเนี่ยเราถือว่าเนี่ยเกิดในครอบครัวอันดีไม่มีลูกหลานที่ประพฤติตนไม่ดีไม่งามให้เกิดความลำบากยากแก่พี่น้องเนี่ยถือว่าเราเกิดในครอบครัวอันดีเกิดพ่อแม่ที่นับถือพระพุทธศาสนาให้ทานตักบาตรหยาดน้ำสร้างคุณงามความดีมีศีลธรรม5 ประการรู้จักเจริญภาวนาเนี่ยพิจารณาตัวเองชีวิตของเราเนี่ยมันน้อยนักเวลาก็ผ่านไปเนี่ยยึดย้อนหลังกลับไปเนี่ย50-60 ปีเนี่ยโอ้แป๊บเดียวเนี่ยแต่เวลาข้างหน้าไม่รู้อีกกี่ปีคนเราจะว่ารู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายจริงๆวันเกิดก็ไม่รู้หรอกแล้วเขาไม่จดไว้ให้เนี่ยถึงไม่ให้ประมาทสร้างกุศลคุณงามความดีเมื่อความตายมาถึงจะให้หมอเนี่ยทั้งโรงพยาบาลก็ให้สามารถคุ้มครองรักษาให้เรารอดพ้นจากมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่เป็นอันมากได้เราก็ต้องสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นเท่าที่เราจะพอทำได้เว้นจากสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมมันเจริญภาวนาพิจารณาสร้างบุญกุศลเป็นเสบียง
ารดาเป็นต้นและตลอดถึงญาติทั้งหลายที่ไม่ได้เอ่ยนาม
ในพี่น้องไต่นะพี่น้องไต่ นายปุ้นนางจิงบุญชัยพี่น้องไต่ร่วมทำบุญกับน้ำกับไฟจำนวน100 บาทเนอะยินดีนักๆแล้วก็มีอันนี้หลวงพ่อโสภานะพระคุณเจ้าหลวงพ่อโสภาอรุโนกาฟ้าสินโนกาฟ้าสินโนกาฟ้าสินแต่ว่านี่เพิ่นเป็นเก้าเป็นประธาน รับเป็นเจ้าภาพกันเทศแต่ว่านะแม่มะลิบัวสังเพิ่นมาปฏิบัติธรรมโดยการน้ำกาแฟจำนวน100 บาทนะแล้วก็มีนางจำลองตาลังสีอันนี้อุทิศบุญกุศลตานไปหาเทวบุตรเทวดาตานไปหาคุณพ่อวงคุณพ่อวงพ่อในนั้นลงตาลังสีแล้วก็เจ้ากรรมในเวรเพราะเกิดไม่เกิดจำนวนปัจจัย550 บาทเด้อสาธุสาธุตุลุงโหแทรกคำเดียว ครับผมเอาเลยฮะ ครับสถานหมู่เฮาทั้งหลายนะครับเนาะวันพุธนี้ก็เป็นวันที่15 ธันวาคม 2566นะครับครับซึ่งวันพุธนี้ตั้งเจ้าภาพถวายพระทหารเพลเจ้าภาพหลักนะครับน้องพุธนี้ก็คือแม่เลี้ยงจันทาทรตันนายอุดนางบัวเงินใจชุ่มใจแม่บูนที่เรือนแก้วนายหวันนางบัวตองปัญญาชัยนางสุกัญญาแก้วสุยะนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพพระทหารวันพุธนี้ 40,000 บาทนะครับน้องอันนี้ปัจจัยนี่ก็ได้ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปแล้วนะครับอันนี้ก็เลยแจ้งบอกกับหลวงพี่หลวงพ่อกับพระคุณเจ้าและสถานเอาตัวบ้างพวกนี้ไม่เลี้ยงจันทาทรตันนะครับพร้อมคณะนะครับเป็นเจ้าภาพในวันพวกนี้นะครับครับนิมนต์ตุลุงต่อเลยครับนิมนต์ครับขอบคุณเจ๊เปิ้นจะเป็นเจ้าภาพเจ๊กัญญาทรตันเป็นเจ้าภาพในวันพรุ่งนี้ตัวก็เอี้ยนอสดาเนาะได้บำรุงทำนุบำรุงได้เป็นเจ้าภาพนำปานากาพัฒหารเจ้าเพนตลอดถึงเป็นเจ้าภาพการเทศการธรรมประคับประคองไปในงานเข้าปริวัติกรรมของคณะสงฆ์แล้วก็ที่มาจากทิศทั้งสี่ที่เปิ้นได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในวันนี้อนุโมทนากับพี่น้องต่างบ้านต่างจองโดยเนอแล้วก็พี่น้องต่างวังคำป้อมนี่เปิ้นมาเอามือกัน ก็หลงสมบูรณ์ใจอาลีเขาให้ซักเขาในปีล่าเขาเนี่ยเปิ้นก็มาทำบุญกันแล้วก็ต่างบ้านต่างจองก็หลายที่หลายต่างเนี่ยงานของเราจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีต้องอาศัยความพร้อมเพรียงความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันเปิ้นก็ถึงว่าศรัทธาบุญบาปบ่มีไผจับใส่มือเฮาได้ มีแต่เฮานั้นต้องอ่านที่จะกระทำขึ้นมาเองไผทำบุญก็ได้บุญนะญาติโยมทั้งหลายบุญห่มหันมามากบาปก็บ่หันมามงสิ่งที่คนอื่นทำกับเฮานั้นก็คือกรรมเฮาก็อดทนดังที่ดังก้อนหินติดดินให้ได้ดังต้นหญ้าเข้มแข็งให้ได้ดังเล็กกล้าอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอดังทาราอันนี้เป็นข้อคิดข้อธรรมเนอะหาตัวให้พบคบตัวเองให้ได้ใจตัวเองให้คุมตัวเองให้อยู่หูตัวเองให้จริงอันนี้นะชีวิตก็เหมือนดังเทียนเนอะเทียนที่ถูกจุดขึ้นมาเพื่อรอวันดับชีวิตเราเกิดมาคนเดียวก็ไป
ไปคนเดียว อย่าคาดหวังอะไรยังจากไผสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ตัวเฮาเอง อยู่ที่การดำเนินชีวิตเฮาบัดต้องแก้บัดต้องแก้ดวงแก้กรรมหรอกคือเฮาแก้พฤติกรรมของเฮาเองก็พอ เปิ้นว่าเพชรดีนั้นให้ดูที่เหลี่ยมผ้าดีนั้นให้ดูที่ลายดอกไม้ดีให้ดูที่สีคนดีนั้นดูที่การกระทำนึกนะการกระทำของคนเฮานะดูคนดีดูที่การกระทำถ้าจะดูผู้นำดูที่การเสียสละถ้าจะดูพระนี่นะเปิ้นว่าดูที่ข้อวัดปฏิบัติ ถ้าจะดูวัดนั้นดูที่การพัฒนาถ้าจะดูศรัทธาดูที่ความสามัคคีนะฮักกันแบ่งกันฮักกันแปลว่าฮักกันไว้ถ้าเกิดความฮักกันที่ไหนจะเจริญรุ่งเรืองถ้าหากจังกันที่ไหนเกิดสงครามแน่นอนโยมคือฮักกันแบ่งกันเนี่ยตอนนี้ครูบาอาจารย์ได้ภิกขาจารย์รับบิณฑบาตการไปเสร็จสับเรียบร้อยนะแม่ทิศจะไปลืมเนอะขันเข้ามันจะวานะกัน ฉะนั้นคณะศรัทธากำเดียวก็ไปกินข้าวกันนะโยมเนอะครูบาอาจารย์เพิ่นเสกแล้วนะอาจจะมายาเรียบร้อยนะขอให้ศรัทธาเอาไปกินวันนี้มันมีบาปเนอะเพิ่นอัปโลกเรียบร้อยตั้งแต่พระมหาเถระอนุเถระมัชฌิมเถระปภิสุสัมมาเนรจนมาถึงอุบาสกอุบาสิกาแผ่วสัตว์สิ่งหิ่งห้อยพุ่นนึนะกินวันนี้ไม่มีบาปเปิ้นเสกแล้วนะท่านอาจารย์พระครูสุเมธว่าเปิ้นเสกเรียบร้อยนะกินแล้วได้บุญนะโยมนึถ้าหากว่าจะเอาไปให้คนทางบ้านติดไม้ติดมือไปเขาก็ย่อมได้อยู่นะโยมนะย่อมได้อยู่จากนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนนักศีลนักบุญทั้งหลายได้ร่วมทำบุญในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับพี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมในด้านบริจาคปัจจัยเป็นเงินเป็นทองก็แล้วแต่เจตนาศรัทธาได้นักได้น้อยก็ว่ากันอย่างนี้เนาะเขามีเจ้าภาพหลักอย่างวันแรกก็อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็ดีท่านพระมหาสมชาติพร้อมด้วยญาติโยมในวันแรกก็เรียบร้อยไปขึ้นสีขาวจากวานี้ก็ท่านพระอาจารย์เชื้อพงศกรพงศกรธรรมติโปพร้อมกับอาจารย์ท่านพระมหาด็อกเตอร์ญาติโยมเป็นเจ้าภาพวันนี้ก็แถมเนาะวันแรกแม่อำพรหล่อทานเลยเนาะแต่ว่าวันซืนนี่นะพี่น้องทั้งหลายปิงก็เป็นเจ้าภาพแสดงว่ามีเจ้าภาพลักแล้วเนาะตังบริจาคนี่ก็พอให้พอดีเป็นก้าน้ำก้าไฟไปอย่างที่แม่อุทิศแม่ทิศก็นี่เพิ่นแปลงพร้อมด้วยคณะเพิ่นแปลงงานเนี่ยนะใบสีเนี่ยจัดงามเปิ้นมีทีมงานของเปิ้นมาแปลงนะงามเด้อศรัทธาเด้อมีแผ่วพระคุณเจ้าพุ่นนะเปิ้นปูจาไปไหว้สักการะปูจาหลวงพ่อทันใจพร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมเนาะที่ได้ร่วมทำบุญทำกุศลกันไปก็ต้องขออนุโมทนากับจิตอาสาไปเนอะคณะญาติโยมที่เพิ่นมาแปลงที่ใบสีเนี่ยเป็นดีเป็นงามเนาะอันเนี้ยเพิ่นว่ามีความสามัคคีกันปองดองรักใคร่ปองดอง
เปิ้นมีจิตอาสามากันถึงวันบางคนนั้นก็มีหิมกิ่มใกล้ก็มาถึงวันมาซาเขากำมาหันสาธุเจ้ามาหันท่านครูบาอาจารย์นักม่วนตาอีว่าเพิ่นว่านะเอามาหันพระคุณเจ้ามากันนักม่วนอกม่วนใจม่วนตาปลื้มปีติในบุญยามมาเมื่อเจ้าบาหันด้วยกำเดียวป้นตีละกังเตียวกันขึ้นมาดำผืด อาจารย์เชิญนิมนต์หน่อยครับเด้อเดี๋ยวกับอาจารย์เชื่อว่าใจจนคุ้มไม่หวัง หลวงพ่อทำหลวงพ่อจะเอาอะไรนะถามครับเดี๋ยวเอาซองเดี๋ยวหลวงพ่อจากจังหวัดอะไรนี่สาวงามพิจิตรเมืองชาละวันมาแล้วหลวงพ่อมาจากจังหวัดพิจิตรชำระหนี้สงค่าน้ำ100ค่าไฟ100ในนามหลวงพ่อท่านพระครูพระอาจารย์จำนงเนาะหลวงพ่อจำนงรวมเป็นปัจจัยจำนวน200 บาท ค่าน้ำ100ค่าไฟ100เอาครับนั่นหลวงพ่อจากจังหวัดพิจิตรมาแล้วฉายาอะไรเอาสาธุเนอโมทนาสาธุกันมาณโอกาสที่นี้ด้วยไว้ห้านะกะมีหลวงพ่อไปกรรมกะเขียนแล้วเนี่ยพอเขียนแล้วไม่ต้องการหลวงพ่อจำองค์สิริมังคะโลเนี่ยนิจิตนี่เนาะมาจากจังหวัดพิจิตรร่วมตามบุญค่าน้ำค่าไฟ100 บาทชำระหนี้สงฆ์อีก100 บาทจ้ะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการมาณโอกาสที่นี้ด้วยที่ได้ร่วมด้วยกันเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าศรัทธาหลวงพ่อบอกว่ามาทุกปีปีนี้ก็มาเดี๋ยวฉันด้วยกันเนี่ยลุงเชื้ออู้ไปก่อนเอาฝามาควบก่อนไม่เอาฝาจีมาควบก่อนแมงวันนักเว้ย แม่ทิศมาเดี๋ยวศรัทธาญาติโยมเดี๋ยวเอาฝามาควบก่อนญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองเนาะยามเมื่อเจ้านี่เราก็จะได้ฟังเสียงจากครูบาอาจารย์ออกรายการอย่างตอนเจ้านี่ก็ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเพิ่นก่อนมาออกรายการก่อนที่ครูบาอาจารย์จะได้สวดมนต์ทำวัดเนี่ยวันพวกนี้จะเป็นอาจารย์เชื้อกับผู้ใดก็จะมาออกรายการแต่ก่อนที่ครูบาอาจารย์เพิ่นจะได้สวดมนต์ญาติโยมก็ถือโอกาสอยู่บ้านสวดมนต์ตัวเองก็ได้เนอะโยมเนอะเพิ่นสวดสั่งโยกนาม่วนอย่างอาจารย์ท่านหลวงพ่อพระครูโพธิเป็นประธานในการสวดมนต์อาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีสวดธรรมจักรปวัตนสูตรม่วนเข้ากันดีแล้วก็มีหลายสวดด้วยบทสวดนี่โยมก็เปิดไว้ที่บ้านเนาะเหมือนกับเราสืบจัตตาไปในตั๋ว เหมือนกับเราสืบจัตตาไปในตั๋วสืบจัตตาบ้านจัตตาหอเฮือนเฮาเปิ้นว่ากรรมสวดกรรมโยนี่เหมือนกับเสียงสวรรค์ขจัดปัดเป่าโพยภัยเสนียดจังไรของคืดของจาหนีหายไก่แสนโยแสนวาเนี่ยเหมือนกับสืบจัตตาบ้านจองหอเฮือนเอาไปในตั๋วเนาะแต่ว่าเปิ้นสวดมนต์เฮาตื่นเช้าเฮาจุดธูปจุดเทียนเนี่ยก็ได้
หรือบ้านก็เขาจะสวดมนต์โดยเปิ้นในห้องพระที่บ้านเฮาหรือบ่อันนี่เขาเปิดวิทยุไว้นะโยมนะครูบาอาจารย์ทั้งนั้นจำนวน200-300สวดมนต์นี่เหมือนกับเปิ้นสังฆะปาปึกเฮือเฮาอยู่เย็นเป็นสุขนำปาเฮือเฮานั้นได้วุฒิจำเริญไปเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์ได้ฉันแล้วรับภัตตาหารไปเป็นที่เรียบร้อยเจิญไขโยมเนาะเจิญพี่น้องศรัทธาเป็นไขโยมไปมาฮับภัตตาหารที่อันหงฉันพุ่นนะที่พุ่นนะโดยกันเด้อเพราะนั้นก็ศรัทธาสาธุชนวันนี้ว่าไผ่ที่ได้ร่วมทำบุญแล้วก็กินตัวยตาลตัวยเอกนะเปิ้นว่ามีถึงกินถึงตาลลูกกินลูกตาลก็ขอบุญญาบารมีที่เฮาท่านทั้งหลายได้มากันถึงมื้อถึงวันได้ฟังกันถึงวันได้ฟังสวดตัวยได้ฟังเปิ้นเทศน้ำเทศธรรมการตัวยก็ขอเป็นบุญบารมีปกปักรักษาให้มูลศรัทธาทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อประสบแต่ความสุขกายสบายใจมีความสุขมีความเจริญวุฒิจำเริญไปเตื้อหน้าบ่มีที่ไหนเด้อถึง10 วัน 10 คืนฟังสวดฟังเทศกันถึงวันเฮาต้องมาก็ได้เฮาอยู่ทางบ้านพ่อก็หันนี่นะฟังก็ถึงได้ยินพ่อก็ถึงหันจากทีมงานวัดฝ่ายหินโดยตุพี่ตะวันนี่เปิ้นก็ประจำอยู่นี่แล้วนะลูกมาเมื่อเจ้าเพราะว่าลูกเจ้าเหลือเปิ้นนอนดึกเหลือเปิ้นตัดสัญญาณก่อนอันนี้เหลือแต่10 นาทีไปก็จะได้ตัดสัญญาณคืนเวลาให้กับทางสถานีเนาะแล้วก็แต่มืดเมื่อแรงตั้งแต่5 โมงก็มาฟังการสวดมนต์ครูบาอาจารย์แดมจนถึงพวก4 ทุ่มวะนะสดาเมื่อเจ้าก็ตั้งแต่ตี 3นะตี 3ก็มาฟังพระธรรมเทศนาหรือว่าการบรรยายการเข้ารายการเมื่อเจ้านี้ก็ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเนี่ยก็มาเข้ารายการแต่ว่านี่ก็สลับซับเปลี่ยนกันไปดูเอาตังลำปางออกพ่องเอาตังไปออกพ่องสลับซับเปลี่ยนกันไปตังลำปางนั้นก็ในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีก็เอาสัญญาณมาออกตอนนี้โดยเวลาว่าเปิ้นจบรายการก็เอาสัญญาณตอนนี้ออกทางลำปางกันสลับซับเปลี่ยนกันไปเนาะก็หลากหลายเพราะนั้นก็ขอบคุณทางพี่นันเหลิมมัคคนายกโดยเปิ้นเป็นสารถีขับรถมารับส่งตุลุงเขานะวันเวลาเจ้าก็มารับตุลุงกับท่านพระครูเอกเวลากำเดียวก็จะไปส่งนั่นนะปิกวัดปิกวาก็เนาะเฉลิมฉลองสนองกันไปเอาว่าลูกนี่ไปวัดพระธาตุดอยน้อยไปวัดปากทางเจริญก่อนดื่มเจ๊กไก่เป็นคนต่างดีจนเนอศรัทธาญาติโยมจะกินข้าวกินน้ำเนาะยังแถม10 นาทีตุปี้ตะวันก็จะตัดสัญญาณคืนเวลาให้กับทางสถานีวัดฝ่ายหินก็ขอบคุณทางเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจได้ถ่ายทอดเสียงให้พี่น้องศรัทธาฟังตั้งแต่เมืองฝางกาไปทางเมืองฝางไปทางลำปางไปทางเมืองลี้พดไปทางแม่แจ่มไปทางเวียงป่าเป้าเลยนะได้ฟังกันทั่วถึงกันทุกเจ้าทุกเย็นก็เป็นการที่ว่าเรามาบริจาคค่าน้ำค่าไฟสถานีก็ดีถือว่าเราได้เฮ้อเปิ้นได้ฟังตาลเสียงเนาะถ้ามีเสียงก็ดักปิ้งเด้อ
ก้าไฟฟ้าก้าอินเทอร์เน็ตกาที่ครูบาอาจารย์ได้มาออกรายการ แล้วก็ก้าน้ำเลียงเสียงปากอย่างที่ว่าวันถึงวันเนี่ยฟังเพิ่นสวดเสียงเพิ่นป้อยดีชัดเจนดีก็ย้อนว่าสถานีเปิ้นเขาตี้เขาต่าง ใหม่ๆนี่ก็เอาน้อยเนาะใหม่ๆนี่แต่ก็เสียงหายพ่องเดี๋ยวนี้หูจุดมาไล่น่ะหลวงพี่ตะวันก่อนนี่เปิ้นหูจุดแล้วก็คำนี้ไปนี่ก็จะชัดแจ่มชัดเจนกันต่อไปนะและในโอกาสตอนนี้ก็สมควรแก่กาลเวลาเอาถ่ายทอดเสียงมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตั้งแต่ตี3มาแล้วตอนนี้ก็จะคืนเวลาให้กับทางสถานีเปิ้นจะรายการอื่นจะเข้าต่อปักกันแห่งกรรมเมื่อแรงบึดนึกตั้งแต่5 โมงเป็นต้นไปเนาะทุลุงก็ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านนะที่ฟังกันทางบ้านทางจองให้ได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจให้ได้เจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภาละนั้นจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีแด่เทินสัพปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตานสีลิสนิจังวุตตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง